players, their trajectory is gone. The beginning of this tournament for something honestly felt a little bit like how Demon One looked at Tokyo, and we thought, is he gonna arrive? Honestly, I feel like at the beginning of every match, I feel like first quarter something is not hitting. Like the nerves, he's talked about it in the press conferences. He gets a bit nervous. This big stage is another big test. Yeah, it most definitely is. And look, we can continue to talk about the matchups, the individual matchups as well, but we got to get into what we're going to be seeing here broadly with PRX as well as EG. Now the winner is going to be moving on to Saturday's grand final, which is important for both teams because here's the thing, neither has been able to walk away with an international trophy. But if you manage to get to that grand final from this pathway, you have a pivotal advantage. We've seen how this has played out time and time before. It doesn't bode well for the person who's coming from the lower bracket. It will be an arduous climb for whoever's in that situation. Yeah, and I think that's why you see so many teams throughout the year try to focus on having a 7-map pool. So that if you're caught in situations like this, you have some depth, because it is outrageously suffocating to know you're not going to be able to ban out your perma. You know they're going to target you with the second ban or get rid of something else that is really good for you, and you just find yourself down at the very beginning of the series. Going through this from the uppers is outrageously important. I would agree. I think that both of these teams, though, have good map pools overall, and so it's not going to be as large of a disadvantage for one of the teams, but it's just a great position to be in, finding yourself in the grand final with a Vtuber advantage. Yeah, you deserve to be there. Couldn't agree more. I think especially if you end up playing against a Fnatic who's had a perma ban the entire tournament, who's also fraudulent perma, by the way. They're bringing out Pearl at some point. You have seen it. I mean, they're going to have to. They're going to have it. I mean, they'll have to if they make it to the finals either way. There's no way they're going to have that advantage. They're going to do it today. You think today? It's just Pearl time? It's happening at some point. This man is losing his mind. If he doesn't see Pearl, I don't know what's going to happen in this place. But, what's also exciting about this, though, is that these two teams did meet one another at Masters Tokyo, lower final. And what's wild to think is that PRX nearly ended EG's incredible run, Doug, and it was with a substitute CGRS coming in, so it goes to show the firepower this team has. Yeah, I mean, we can have so much discussion around how good are PRX because they were able to get that far with the sub, who was like a Gecko one trick, I think was initially the play leading into the tournament. Well, but he's a streamer. He's a Gecko player. Like, and he did fine, but you're right, for them to get as far as they did. Okay, Fine was strong. I get it. I apologize. Fine was strong. I want to pitch you on something. Yeah. Well, it was fraudulently close. You can't call everything fraudulent. No. Okay. Let me explain. Has a tinfoil hat on. We haven't even started the match, and you're already in conspiracy theories. The maps where Evil Geniuses won were dominant. The maps where PRX won with their sub were close. So even though the overall scoreline was 3-2, I think the idea that you just plug in something and you're so much better and you dominate that series, I think is faulty logic. I don't think you can just crack 1-1 like that. But also, that's just been the way EG plays their games. In so many of their series, when they've dropped a map, it's always been super close, overtime affair, something slips away from them. And when they're winning maps, it's been so dominant. I mean, EG has had, honestly, probably a pretty easy run through this tournament thus far. They've only had one series where they dropped the map. They've been dominating everyone, and that's not to say the teams that are bad. It's just that they're right now, where I don't think they've been fully tested. Yeah. Also, are you suggesting รอแล้วกันอ่านเสร็จเมื่อไหร่บอกเลย something is not a substantial รับ upgrade? รอแล้วกันอ่านเสร็จเมื่อไหร่ In บอ that ก series, what you alluded to was, if that's what happens, it's not a massive like one-for-one upgrade. I think actually, maybe even more important than that is just getting rid of fracture. I mean, a really good way to skirt around the politician. หลับตาช่วยดู Guys, media train. จริงๆลินเพิ่งได้แต่หนังสือในการอ่านหนังสือวันเนี้ยช่วงดึกๆงานลินเนี่ยก็ดึกนี้ก็แข่งอุ้ยต้องกินกับพี่ก้าอยู่ด้วยกันอีกแล้ว So EG have said that their biggest secret and why they're so successful is that they're having more fun than everybody else. You're the guy who said that controlling the bombs for the players. Do you think that's true? Or is PRX going to have more fun today? ต่างชาติ I hope we have more fun. I think it's ตั้งแต่ definitely ชาติ true. เพราะว่าช่องไทยเขา Maybe เขา similar, I เหมือน guess. กำลังวิเคราะห์อะไรสักอย่าง ใช่เขา So ยัง it's ไม่ pressure, อะไร depends. Makes it a bit difficult to play. All right, happy go lucky. I think that's the best way to มั put น it. มี Thank แต้ you มให้ very โหว much, ตแล้ว my อ่ะ friend. โหวต Good ครั้ง luck ที่แล้ว today. ไปหมดแล้ว เหลือคุณพายหมดเท่าไหร่กันแน่ มีเท่าไหร่โหวตหมดเลย โอ้โห Today, but when you look at the ไม่ bracket ไม่ and เผื่อ where เล we ย are นะ right now, oh boy, a lot of people weren't having fun on the road to the top four. PRX, EG, Fnatic, Loud.
แต่คนรักเปเปอร์เล็กเยอะจริงนะเนี่ย แต่ EG ก็เก่งนะ ใช่ เป็นในติกลาวอีกแล้วก็อยากดูเลย แต่ลินมาเชียร์ก็คือทีมแรกเท่านั้นนะเนี่ยแข่งลาวลินไม่ไหว ใช่ก็ไปดูทีมสอง ทีม2อาจจะนอนดูอะแต่นอนฟังไม่ไหว หลับดูจะขอไปดูย้อนหลังแล้วกันนะทีมสองเนี่ย ไม่ไหวจริงทีมนี้ดูเดือดนะเอาจริงๆแล้วทีมรองใช่เป็นทีมที่แบบ กัน2 รอบแล้วอะ ใช่ไหม เจอกัน2 รอบแล้วอะเขาน่าจะรู้แผนกัน เฟนติกจะแก้แค้นได้หรือเปล่าเรายังคงสติตัวเองได้ไหมต้องมาดู ถ้าแก้แค้นไม่ได้ก็แค่แพ้2 รอบในแมตช์เดียวเองไม่เป็นไรหรอกทัวร์นาเมนต์เดียว เดี๋ยวอันนี้มันแชมป์แล้วนะมันต้องรอปีหน้าเลยนะแต่ว่าได้ข่าวว่า วาโลแรนต์แชมป์อันนี้มันลอสแอนเจลิสไงต่อไปอะไรจำไม่ได้ นี่แหละแชมเปี้ยนว่ะ ใช่โทษเมาทัวร์นาเมนต์เมาอ่ะ where they are in the tournament is just mad. You also have the whimsical upper แต่ได้ bracket ยิน and the serious lower bracket. I really เอ feel อ like ปีหน้า that น้อง is ทีม yeah, ไม่ได้แข่ง ใช่ไม่มีในรายชื่อ เพราะน้องจีจะไปเกณฑ์ทหารนะทุกคน เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะ มันเป็นของเด็กหนุ่มที่กำลังเจริญเติบโต ใช่หรอ He's deciding to die to a turret. Guys, it's gonna be up to all the controls. At least all of it. No, they're just silly, and that's part of the reason EG is so good because they've managed, despite the added pressures of for their first time ever here at Champions, not being an underdog. They're still out here having fun, being goofy in the ไม่น่า server, กลัวทุก which ทีม is นะ really เรียนว่า important to keep the ประมาท energy ไม่ได้ that they ประ had มาท at ไม่ได้ Tokyo. The silliest thing about Calm dying to that turret was apparently the แล้ว team คุณ was ชาย telling him เป็น to อะไร die to เนี่ the ยมา turret. Calm's like, no. ยืนอะไรตรงนี้ And they're like, บัง no, จอ no, นี่ go die to the turret. Finally commits, and it's just a My classic man, think moment. about his stats, you know. Yeah, and everyone's like, dude, do it for the memes. He doesn't want to have ไอ้ that เหยีย in บ the ชิ back ม end. อ I ด totally โอ้ understand it. But for ย now, let's actually go ahead and send it back over to Achilles, who has a quick word from EG's coach, Potter. All right, I'm back here at the walk-ins. I'm going to go ahead and grab Coach Potter ตอ as นแรก well. กำลั Get ง a คิด quick อยู่ word ว่า in. แบบ Potter, thank you for joining me. ค่อยมาดูย้อนหลังดีไหมนะ Last time you guys played against PRX, it went the distance. That was back at Tokyo. You went all the way to 5 maps. That was when CGRS was in the roster. ดึง I'm มาเอง curious, have you made the proper adjustments? มาดูเขาก่อน Very solid read on this ไม่ team. หรอกมัน They ก็อยาก have ดู something แบบ playing. แข่งเลยก็ใช่แล้วแหละ I think แต่ก็ PRX ขี้ is เกียจ Cigars. You know, Cigars is an older player. He uses his brain a little bit more. my With something, we're gonna turn off our brains a little bit. We're gonna turn off our brains. ไอจีที่ลิน just ลิน fight. ชอบ I ที่ think สุด that's ก็ what น่าจะเป็น something likes, so we're gonna bring it to him. โค้ด I นี่แหละ think that's what the entire team likes, and I think that we are in for a very big clash. So thank you very Yes. much, Potter. Best of luck out there. Back to you ช guys. อบแกลักษณะใช่ลักษณะของแก Turn off your brains, though. This is the perfect match. ชอบความสูงชอบทุกอย่างของแก I'm so down. This is gonna be incredible. แกแบบสูงนำทีมเลยนะคุณพาย Anti-stratting, right? And being very grab heavy and thinking through what's going to be on the other They side. have For the this to be Vtuber. how they approach this ตึ stage ก is สมา amazing. คมตึกใช่แล้วสมาคม ทุกคนยังไม่นอน You think it's fraudulent? In the words of Josh, it's fraudulent. Potter would not lie to me.ไม่นอน She don't lie แหม If this is what breaches your เดี๋ยว innocence, Josh, คุณลินไม่ได้มาดูนานเลยเอ้ยไม่เป็นไรค่ะมาดูแข่ง if ด้วย you กันไหม play into PRX's style, มา that's นอ how น they ดึก get ไป the ด้วยกัน better of you. This team thrives in the chaos. If you lean into that, I don't แล้ว think เขา you จะ will แข่ง have แบ a บ great chance of winning. ห้า If แม they ป lean into วัน the ไหน counter strategy, the preparation, the ท็อป fantastic 3 แช ปะ มป์ that has gotten ลอง them here, that made the miracle run in Tokyo happen. อันนี้ก็ท็อปไม่ใช่เหรอ ท็อป สาม อันนี้ท็อป 4 อันนี้ท็อป 4 Yeah, ยังไม่ ครั้งที่แล้วท็อป 4 ก็แข่ง Think 5 แมตช์ about ไม่ใช่เหรอ how ไม่ much more of อันเนี้ย Philly กำลัง would be, though, ชิงว่า if ใคร they were จะได้ able to ท็อป take down 4 PRX in that style. ไม่ใช่ Ridiculous. ไม่ก็ตอนนี้มันเหลือ4 ทีมไม่ใช่เหรอ And there you have it. Look แข่ง at that. You see, but sometimes you just have to turn off But we your can't brain. shake เอ it. อ We ใช่ gotta ใช่ run ใช่ it. ใช่ใช่ My whole life, มึง guys. งงอะไร I turn อ่ะ off my brain every single Ngงเลย time that งง camera เลย turns on. Here, look, check this out. I'm gonna read this. Ahead of today's matchup, Insu จ sat ริง down ๆ with ติด EG's มังงะ counter ด้วยวัน PRX เนี้ย as well as mine ทั้งอยาก reading. Look อ่าน at มัง that. งะ Didn't even ทั้ง get that right. For a quick chat, let's go ahead and check it out. ทั้ง Take it แบบ easy.
ก็อ่านมังไปด้วยดูอันนี้ไปด้วย I'm now joined by แน่นอน Karma from EG and Mind Freak from PRX. Welcome back, you guys. เอ้ย Now, My it's been a Freak pleasure to get to know both of you over the last few years, but I want to know what you guys think about each other. อยา Okay, ก I'm รู้ going to อ่ะ start the สร้อย pod a อ่ะ little bit here. สร้อยของ My What do Freak you เป็น think ลักษณะ is each other's biggest weakness? If you had to pick a bit of a weakness in the other person's team? Weakness is, ทำไมหมุนเว้ย I guess, อ๋อ like ฉัน overheat. โหลดเกม ก็ว่าทำไมมันหมุน เบื่อ Just hold in man advantages. พี่ Maybe you'll จ๋า get a free one. โหลดเกมไว้นะ Is that fair? Yeah, that's fair enough. That's fair. Okay, that's fair. เฮ้ย I feel ป like ก you ติ gotta give him a freebie My now. Freak ยิ้มแบบนี้เหรอ ตอนแข่งไม่ค่อยยิ้ม What about you guys? Give me one. Weakness. Boosty over peaking. เป็นโน้ Boosie is off camera right now. Is that true? You agree with that one? All right, he said it's 100% true. All right, that's พอ a fair พอ weakness. พอ My Freak ยิ้มแล้วแปลก แปลกหน้าเลยอ่ะ Obviously, you're จริงๆตอนเล่นเขาก็ยิ้มอยู่นะแต่แค่กล้องไม่ค่อยจับ Do you guys เขา want to เท่าไห take ร่ a guess as รี to แอค what เขาไม่ the ค่อย other สูง person ครั have named themselves กล้อง as? Like, what's the reference? กล้อง What do จะ you think? จับคนรีแอคสูง I'll นะ go ทุก with คน him. Because he พี่ plays กาไง Astral ลูก Ally รัก as ตะกล้อง well. He's like เออ he's all up in เพราะ the ว่า air พี่ like กล้า Mind ยิ้ม Freak, บ่อย you แพ้ know, ก็ going ยิ้มช crazy นะ on ก็ the ยิ้ม stars คน and ไทย stuff. เนาะ So that's my guess ทำอะไร right มัน now. ก็ Like freaking มัน your มัน mind ก็ดู out, มี right? รีแอคไปหมดแล้ว Crazy in the mental, you know. แล้วเป็นแกด้วยไม่ใช่แค่คนไทยหรอกนิสัยแกด้วย So basically, when I was a kid, ที่ my หมาย dad พี่ used เขาก็ to watch a มี lot รี of แอคอยู่นะ Chris แต่เหมือน Angel กล้องไม่จับเขา animation. So like every time รี I แอค was มันไม่แบบ this year, มันไม่ I ได้ heard เวอ like ร์ the ข song นาด like นั้น every นะ single ส time. บายดี So after that, รี I แอคเขาแบบ played CS 1.6, เอ๊ะ then I แล้ว just ก็ like put the name Mind Freak. That's it. Oh, it's a good one. คุณ It's ต้ a อง good การ one. อะไร What มาก about มาย Calm? แค่ดีใจก็พอแล้วป่ะ นี่ไงอเล็กทุบโต๊ะไง Something เขาอยากได้แบบ related to นั้น your อะ name, maybe. จริงๆก็ทุกตัวทุกซีซั่นนะ แต่เขากล้องไม่จับเหมือนกัน I first got into gaming back in Yeah. Counter เพิ่งมาจับซีซั่นนี้ I took up the name, or my first name is Corbin, obviously. And ช้ากว่าลิน I looked up all the เดี๋ยวรอเว synonyms ลา for นั my บเดี๋ยว first ค่อย name, ถาม and อีก Call Me ที Out แล้ว was กัน the first one ไม่ that came เดี๋ยวรอ out. เวลานับ I เดี๋ยวค่อย had ถาม Call อี Me ก Out ที for a แล้ว little bit, and I was like, I saw แต่แมว give ผม credit to ปี one of my ปีนเป็นลิง best เลย friends, but Flom, เอ้ย he had a แต่ zero in his name. ตั้งแต่การ It was แข่ง like แชม nice เปี้ยน and เนี่ย short คือ and looked ดู cool, so I just อี shortened ห my มายถึง name ว่า to Calm with a zero. ดูผ่านๆเลยอะไม่ได้ดูแบบว่าเขาเล่น And ยั very งไง quickly, เขา of เป็น course, ยั you งไง guys are บ้า going to ง be going เนี่ย up against each other in the rematch. Predictions. ก็น่าจะโหดเหมือน What เดิ do you ม think is going to happen? ปกติ I'll นะ say ลิง 2-0, เขาว่าเขาผมอยู่ดี 13-4, 13-6. Oh, you're going to take that, Aaron? Come on, throw it back. Throw it back. Come on now. 13 what? 13-4, 13-6. I would say 0-2 for them. What? The buffering is crazy. Okay. All right. Fair enough. Fair enough. All right. Thank ทุก you คน very much. ถ้าลินหาง Aaron. Thank you บ่อย very ๆก็ไม่ much. ต้อง Come, แปล we'll ก see ใจ if your นะ predictions will อ่ะ come true. มังงะอยู่ That was awesome as always, but here's เฮ้ย your Mastercard อันนี้คืออะไร fan ball. Look at that Fnatic one. What You a guys were all surprise. wrong. Guys, someone needed to tell the loud fans. You guys Oh, are Fnatic. predicting these things, and Doug is just judging. Yeah, well, okay. ก็ไม่แปลกใจนะ They've got one of the toughest routes to be able to make it through anyway. Plus, What you were again, just talking about turning off your brain? You're thinking about this too much. You're using too much of the brain. Too much brain. All right, speaking of too much brain, real quick, one word. Who's winning? Fnatic. Fnatic. Well, no, who's winning today? This match. Oh, EG. EG. paper. Paper. Oh yeah, that was one word. Oh, I 3 used- letters, actually 5. Oh, no. USA and EG. Wow. Look at this. All right, guys. Well, here we go. We started with 16 teams, and we're now down Ma. to the final 4. Anything can happen. PaperX versus EG. Fnatic versus Loud. Day 14 of Valorant Champions starts right now. ผู้ชายมองอะไรโอ้ยแสบตา โอ้ แส ย บตาแต่ลดเสียงงงตัวเอง เอ้าไม่ลดแสง เสียง แสบตาแล้วแต่ลดเสียงงง ไม่จะ ทำ ขึ้น อะไรกดผิดอัน ไหนแวะลดแสง อย่างเมาเลย เลยจะชื่อ แสงอยู่ไหนไว้ย ทุกคนคิดว่าแชมป์ตอนเนี้ยลินรู้สึกว่า
เพนติอาจจะเป็นกลับมท็อปฟอร์มก็ได้อะอาจจะจริงปะ ไม่ถึงจากสายล่างอะเหรอ ใช่อาจจะขึ้นมาเป็นท็อปฟอร์มก็ได้เพราะรู้สึกว่าช่วงนี้เขาเล่นไม่ค่อยจับเฉยๆอะแต่ถ้าพอเขาจะ แชมเปี้ยนนี้หรือเปล่า ใช่แต่ถ้าเขายังฟอร์มมันแบบนี้อยู่โอกาสก็น้อยลงนะฟอร์มที่ผ่านมาลินรู้สึกว่าเขายังไม่เป๊ะแบบเหมือนแต่ก่อนอะอาจจะเพราะเขาเอาเล่นแบบเดิมๆนะทุกคนแล้วฝั่งตรงข้ามเขาก็ศึกษาแผนมาดีไงมันก็เลยแก้ทางได้ประมาณนั้นนะจามหาไปเน็ตไม่เจอแสบตาจอตาสว่างไม่ใช่อะไรนะ จอสว่างเกินตาจะบอด เรียนเนี่ยปรับแสงไม่ได้ ทั้งสองจอเลยปรับไม่ได้เลยไม่รู้ปรับ ปรับ ไง ที่ตัวจอดิลองปรับที่ตัวจอถ้าปรับในเครื่องไม่ได้ ตัวจอที่ตรงไหน ได้ตัวจอมันน่าจะมีปุ่มอยู่นะ ลองหาดูดี เห็นแต่ปุ่มอะดิปุ่มปิดเปิดเนี่ย ๆไม่มีเหรอ งั้นเดี๋ยวพายจะปรับจอเผื่อแล้วกัน เบร ถ้าหายเล่นจอมืดมากเลย เรียนเนี่ยสว่างมากเรียนต้องใส่แว่นตลอดเวลาไม่งั้นคือแบบ แว่นกันแดดเหรอ ไม่แว่นกันแสงเฉยๆนั่นแหละมันช่วยได้อยู่ นึกว่าลินใส่แว่นกันแดด พี่จ๋าอย่าให้หนูขนาดนั้นเลยนะ มือเกินนะ เอาไม่รู้ไงก็ว่าทำไมไม่ได้ยินเสียง ปิดเสียง ใช่ bro No doubt in my mind ever. I'm super excited to rematch PRX. Last time, PRX, they managed to take EG all the way, go the distance to the last map with a stand-in. I want to get revenge to EG because they beat us on Tokyo. Their playstyle was kind of similar to ours. They swing, we swing. They do random stuff, we do random stuff. This time, I can't wait to play something. Something is still above Demon 1. ภาพมันไม่ชัดหรือ อ๋อไม่มันชัด เขาทำให้เหมือนการย้อนอะ อ๋อคือว่าภาพไม่ชัด คือถ่ายอยู่หรอ เมาหัวไปหมดแหละ วันนี้บึนๆแล้วเราอะ นักกินน้ำไม่ค่อยพอดิ เฮ้ยทำไมเขาไม่จับพิก้าด้วยอะทำไมมีแค่5 คนล่ะ แล้วก็ทัวร์นาเมนต์นี้แข่งกัน5 คน อุ้ย ถ้าพิการลุงก็จะได้จับ เดือนเรามี6นะนี่คนไม่ตอนนั่งรถอะควรจับพิก้าด้วยไงแต่อื่นไม่เห็นไม่เป็นไรแต่นั่งรถน่ะมี5 คนก็แปลกๆนะแกเนี่ยเห็นป่ะโค้ดฝั่ง EG อะอย่างสูงเลยทุกคนอย่างชอบ นี่มันเดมอนวัน ชอบอะส่วนสูงเขาแบบว้าว เขาน่าจะเคยเป็นนักไม่รู้อะรู้แต่ว่าเขาสูงจังเลย อาจจะเป็นนักกีฬามาก่อนก็ได้นะ ไม่รู้ประวัติสูงขนาดเนี้ยหรือไม่ก็ส่วนสูงตามปกติของชาติเขานั่นแหละแต่เพิ่นก็สูงกว่าผู้ชายมากเลยนะสูงกว่าอเล็กอีกอะ โอ้มีคนเล่นวาโลรีแล้วก็อยากเล่น คุณฮาย เออฮะไม่เพลหรอพี่จ๋า เอ้ย ปกติเอเซนจะโดนแบนด่านแรกๆตลอดเลยนี่ โอ้
นี่เขาทำเป็นปรึกษากันแต่จริงๆแล้วเขาอะเลือกมาแล้วเขาปรึกษากัน ไม่หรอกเนี่ยทะเลทรายอะเขาคงไม่คิดว่าอีกแล้วเหรอเอสเซนกับบรายเอสเซนยังพอเข้าใจได้แล้วบรายนี่นี่แหละ สนใจ เขา ทีพิกมาไม่เขาเห็นคอมก่อนเอ้ยเปเปอร์เล็กคุณพายลิ้นก็เลยลิ้นขาก็เลยเมื่อกี้อ่านผิดทำไมเขาต้องทำให้มันดูยากด้วยเนี่ยนั่นแหละ EG ก็เลยแปลกใจก็เลยปรึกษากันนานนะเมื่อกี้ลินว่าเขาน่าจะแปลกใจปกติเขาจะเอาโลตัสเล่นบายกันบ่อยไหมไม่บ่อยไม่ได้บ่อยดิหรือเพราะมันโดนแบนตั้งแต่แรกๆหรือเปล่าไม่มั่นใจไม่ค่อยได้เล่นเลยมั้งได้เล่นอีกได้เล่นอ่ะบ่อยๆนะคือตอนโตเกียวแต่ก็ไม่ได้ไม่รู้อ่ะก็ไม่ได้แบบแต่เท่าที่เห็นก็เล่นดีอยู่นะด่านบายเป็นเล็กใช่เช็คของกันดีนะหมายถึงตอนที่มีเก็กโขใช่เห็นพี่ก้าปล่อยคลองมาแล้วไม่ต้องเดินเลยละกันใช่ก็เลยไม่รู้ทำไมอ่ะซัมติงจะเล่นเก็กโขหรอเฮ้ยเดี๋ยวเลยไม่น่าจะใช่น่าจะบุก2มากกว่าไม่น่ามีคนเล่นหรอกฉันว่าไม่เล่นหรอกไม่มีทางนอกจากพี่ก้าก็ไม่มีใครกล้าจับมาเล่นแล้วแหละไม่เห็นคนอื่นจับเลยนะเก็กโขแต่มีทีมหนึ่งป่ะมีคนจับเก็กโขในทัวร์นาเมนต์เนี่ยด่านเฮเว่นนะคุณพายแต่จำทีมไม่ได้ว่าทีมไหนจับมาโอ้แล้วด่านเฮเว่นทีมไหนไม่แข่งเฮเว่นต้องไปหาอีกโอ้หาเรื่องให้หาอีกโอ้โหไม่ได้ตั้งใจนะแต่มีคนเล่นนะมีคนเล่นNeither of these teams has ever lifted a global trophy. Both have had an opportunity, ended in second place. But for both these teams, this is the match. นี่ไงเชียร์แบบพี่ก้าตอนนั้นอะที่คำวันนั้นอะหอหีบนะคุณพายสัตว์ชนิดหนึ่งของประเทศไทยอะคุณพายได้ยินเต็ม2 หูเลยถือว่าเชียร์เชียร์ใครด่าใครก่อนคอนเทนต์จะจัดเชียร์ฝั่งเราโอ้โห and a lot of the times I disagree with that. But in this map pool, I think we get to see both of these teams' most creative comps. We start on Ascent. We get to see that Rinna Harbor. เขาทำทุกอย่างแล้วจริงๆนะเนี่ย And as we get deeper, we get the Yoru for EG. I think it's truly a showcase of both the unique ideas that these teams have cooked up. อย่างชอบไปทำบ้างดิเรื่องอยากยอมสีม่วงข้างในนะไม่ยอมแค่ข้างในเฉดแดงหรือเฉดม่วงเข้มเลยแต่เข้มไม่ใช่เข้มจนกุกไปกับผมนะเข้มสว่างเรียนคุณพายเข้าใจบ่เนาะไม่I think there are a few things to consider here, though. Number one, I think PRX's roster is built in a way to where something doesn't have to have time, very true, right? And then number two, you were talking about how he seems like he's nervous and a little slow. I think he's warmed up throughout the tournament in a tremendous way. So yeah, maybe a little bit more of that towards the beginning, but I think this is something that we've been expecting. But it's still a new venue, a bigger crowd. ไม่ใช่ม่วงอ่อนนะ You're into this top 4. You watched your team get here before without you. This is your chance to win a trophy with PRX, to push into that grand finals. So the pressure is definitely on. But I think both these teams' approaches to the game help them to dissipate that. They both talked so much about having fun, being เขาเรียกว่าม่วงอะไรอ่ะ that they had shown earlier in the tournament. น้องจินจะไปแล้วไม่นะก่อนไปต้องได้แชมป์แล้วมาอย่าชงเยอะเดี๋ยวหลุดอย่าชงเยอะเราต้องนิ่งๆไว้อย่าชงเยอะเราต้องนิ่งๆไว้ทำเหมือนแบบเฮ้ยก็ไม่ได้อยากได้หรอกอะไรอย่างนั้นอะจริง
ชงเยอะเดี๋ยวหลุดมือเดี๋ยวมือลื่น ประมาณนั้นแหละ อ๋อม่วงเฉดแดงโอเค มันเฉดแดงใช่ไหมไม่รู้อ่ะ สีแดงลองมองดีมันดูถ้าเทียบกับสีน้ำเงินมันดูเป็นสีแดงมากกว่าที่จะเป็นโทนน้ำเงิน แต่ไม่ใช่ม่วงขนาดนี้หรอกแต่หาโทนที่อยากได้ไม่เจอ ค่อยๆหาก็ได้ลิ้นไม่ก็ลองไปหาในเฉดสีที่ในเว็บคัลเลอร์พิกอะหรือเปล่าไม่รู้จำชื่อเว็บไม่ได้นะที่มันเป็นเฉดคัลเลอร์แบบโคตรเยอะหนึ่งก็น่าจะย้อมนั่นแหละจบก่อนขี้เกียจย้อมกับตอนไปสอบหรือไม่ก็ปล่อยผมไงไม่มีใครรู้ว่าย้อมมาอ๋อลินย้อมไม่ได้ใช่ไหมย้อมได้แต่บางทีบางทีอาจารย์ก็เรื่องมากแทนที่เราปล่อยนะฉันนี่ไม่สนใจเลยจ้าไม่ว่าจะห้ามหรือยังไงก็หัวหนูสอบหนูก็สอบผ่านพี่ข้าต้องให้พรและจะได้ไม่ติดทหารขอให้เป็นอย่างนั้นนะเขาต้องจับก่อนติดทหารด้วยเหรอประเทศเราจับอะแต่ประเทศอื่นไม่แน่ใจนะสิงคโปร์ประเทศอื่นไม่น่าจับคิดว่าน่าจะเป็นความสมัครใจซะมากกว่าน่าจะหรือไม่ก็เรียกไปเลยอะเหมือนเกาหลีปะไม่รู้ครับไม่เคยอยู่เกาหลีไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้กฎเกณฑ์ของเขาว่ามันต้องจับไหมบางประเทศไม่ได้จับนะบางประเทศให้ไปเลยบางประเทศเขาเป็นกฎหมายแบบกฎหมายเลยนะต้องแบบไปเวลาเท่านี้แล้วก็ค่อยออกมาแต่เรา37 36 เดี๋ยวบุกเร็วเกินบุกคุณแล้วคุณทายเขาแข่งไปแล้วคุณทายนี่แหละอย่างอยู่ช้า24เนี่ย1.23 เอ้ยฉันช้ากว่าเท่ากันอุ้ยอะไรด่ะเมื่อกี้โอ้ย18เขาเปิดประตูพอดีถูกไหมไม่ก็อย่างเร็วเลยอ่ะนี่แหละส่งมาเป็นเปิดเปล็กเห็ดเพล็กอยากกินแกงเหล็กเลยอะปลาระเบิดดีมากเลยอุ้ยโอ้หนีไม่รอดอะเอาจริงๆทุกคนที่เล่นเจ็ตในเขาเรียกอะไรในแชมเปี้ยนเนี่ยจริงๆในแชมป์อื่นก็น่าจะเป็นแหละเจ็ตแชมเปี้ยนนี้ทำไมตัวมันเล็กแดดเราดูเหมือนจะมุดไปได้ทุกที่ตั้งแต่ด่านเพลละใช่ไหมใช่เพลถูกแล้วบุกเร็วมากเลยอะแบบไม่ให้เขาตั้งรับเลยฮะโหชิคหมดไม่เหลือที่เลยดูสโมดีลินโอ้ my god เยอะเกินยังมีลิงแบบอ่ะโอ้ my god โอ้ my god โบสองเนี่ยโอ้โหปีศาจชัดๆพวกนั้นเป็นของปีศาจกลัวจะโดนคัมแบ็กใจไม่ดีเลยก็เขาปรับทามมิ่งได้แล้วเขาก็โดนส่วนนะเดี๋ยวมันก็ต้องปรับไปตามเกมแหละแต่เขาก็ปรับสภาพได้หรือว่าแต่บุกดีนะอยากทำได้แบบนี้เหมือนกันนี่ไงลิงเคยบุกแบบนี้แล้วคุณพายที่13-0นะเจอทีมน้องอะนอนโคตรสนุกเลยด่านนี้ด้วยบุกเร็วอย่างสนุกจริงๆด่านนี้มันส่วนมากบุกเร็วจะได้เปรียบกว่าแต่ส่วนมากเราบุกเร็วไม่ค่อยได้ไงด่านนี้เวลาเราเจอด่านนี้ที่อะไรก็คือแบบของฮาร์เบอร์มีประโยชน์มากเลยในการเข้าอ่ะเอาจริงฮาร์เบอร์มันปิดแบบปิดหมดเลยอ่ะ
แต่มันต้องคุมดีๆนะ โอ้โหโดนบายเต็มหน้าไม่คอดี อุ้ย โอ้ยเดมอนวันโอ้เห็นเท้าเห็นเท้าเห็นเท้าอุ้ยโอ้ my god ไม่เป็นไรเราตัดปืนได้โคตรจะเยอะตัดเยอะมาก โหฝั่งนู้นเขาไม่มีปืนเลยฝั่งเราเงินเหลือเพียบเขาซื้อมาแล้วเราตัดได้อย่างเยอะเลยอย่างคุ้มทอดกันดีจังเลยค่ะไม่รู้จะพูดอะไรเลยดีอะเนาะว่าไม่ได้อย่าเพิ่งจีบมากเราไม่มีปืนเฉยๆอเล็กซ์เราตัดปืนได้เยอะนะคุณอเล็กนะอย่าเพิ่งจีสีแต่ก็น่าเสียดายนะเอาจริงๆแล้วโฟร์เซคิงกับคอมฝั่งนู้นใช่ลูกรักมังกรอีกแล้วโอ้ยเขาไม่เห็นหมาไม่เห็นอ่ะอันนี้แมปใครนะแมปใช่แมป EG ชักดัดอย่างแม่นโอ้ยหนีขัดจะโดนดินมุมชัดๆเลยเฮ้ยเห็นขาพวกนี้ไม่เป็นไร2-1ไลอัพหรอเมื่อกี้ใช่โอ้ถ้าผมมียังไงก็โดนโอ้ยเดี๋ยวเขายังไม่รู้อีกคนสแกนสวายอีกแล้วสวยครับไม่ชอบสแกนสวายเลยอะไม่ว่าจะดูแข่งหรือว่าฉันเล่นเองฉันก็ไม่ชอบแต่ว่าสแกนมาแล้วเขาจะไว้ใจเขาจะดูสแกนก่อนแล้วเขาจะไม่โฟกัสอะไรเหมือนไมฟิกพลิกไปเมื่อกี้เขาจะรอสแกนให้หมดก่อนนะเขาค่อยพลิกไปซึ่งเราสามารถทำแบบนั้นได้นะทุกคนเอาไปลองเล่นลินเคยทำบ่อยไม่ทำสแกนโซว่าแล้วจริงแต่มันก็ต้องอยู่ในมุมที่พีคออกไปได้เหมือนกันนะทุกคนถ้าเมื่อกี้สมมติไม้ฟิกอยู่ที่อื่นอะที่ไม่ใช่ตรงนี้ก็คือศูนย์ไลท์โอเวอร์ไทม์เลยเปเปอร์เล็กทำแมตช์ได้อันนี้โอเวอร์ไทม์เหรอทำไมมันเป็นเทคนิคพอสไม่ใช่หรออาจจะมีอุปกรณ์มีปัญหาใช่เนี่ยเช็คพอสเกียร์แปลว่าอุปกรณ์การอันเนี้ยอย่างแบบเซตคอมหูฟังไมค์อันนี้อาจจะมีปัญหาเขาก็เลยพอสเสียงชอบใครเป็นคนวาดเลยน่ารักจังเลยโอ้เพเปอร์เอ็กซ์เพเปอร์เอ็กซ์เดซพอ EG มีปัญหาหูฟังมีปัญหาแน่เลยเนี่ยเขากำลังแก้เฮ้ยตาเขาสวยจังเลยอะตาเขาอาจจะตัดเสียงละมั้งอาจจะได้ยินเสียงรอบข้างเยอะป่ะใช่แบบได้ยินเสียงภาคได้ยินเสียงคนเชียร์อะไรเงี้ยเพราะในนั้นเสียงมันก็น่าจะดังอยู่นะคิดว่าคนเยอะขนาดนั้นเนาะเนี่ยอยากกินไข่ต้มจ้ะอะไรอะเป็นเพราะอะไรแต่หูฟังแหละน่าจะหูฟังคิดว่าไม่ใช่เลยไม่หลับไม่นอนลินเห็นเซตใหม่ของ VALORANT อย่างที่เป็นมังกรเขียวอะไรทั้งอย่างยังเห็นแค่มีดกับปืนพกลินก็ดอยว่าเลยลินเห็นอะ
ตอนแรกอะพายเห็นพายนึกว่าวันโรแลนมันโคกับเกนชินนึกว่ามันโคกับไอเนี่ยไอสตาร์เรียลอ๋อพอดูไปดูมาอ๋อไม่ใช่หรอออกแบบเสมือนมากเหมือนอันเนี้ยเหมือนตังเหออะอ้าวเหมือนอยู่นะ ว่าตังเหอเลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เอว่า Maybe we can reassess that later on once the light wrist technology has gotten a little bit more advanced. We get some holograms projecting off of them. That would be pretty sick. All right, well, pretty close. ซ่อมนานจังเลยอะ The countdown is coming through. Looks like พูดปุ๊บเสร็จตอบ ชอบให้บ่นเหรอ อาจจะใช้แบบเงาอย่าให้คุณพายวนเลยนะ อย่าให้บ่นดิ 8 seconds till the barriers drop, and you can see not much here in the kit for the side of EG. A lockdown available. Another sheriff going to be picked up here from Busio. เปเล็กอย่าไปอย่าไปเชียร์อยู่บนหอจังอันนี้คือคนอินโทรเวิร์ตนะก็ยังอยากไปสัมผัสเลยก็คงเป็นอารมณ์เหมือนไปคอนเสิร์ตไปดูแข่งบอลไปดูนู่นดูนี่แหละคิดว่านะแต่ลินขอโซนแบบเงียบๆนะมันจะเงียบได้ไหมเนี่ยไม่มีทางมีแน่นอนเอาจริงๆถ้าลินไปลินใส่หูฟังละเปิดเพลงแล้วก็ดูเขาเคลียร์คือไม่ชอบอะไรเสียงดังชอบแบบอยู่เงียบๆแต่ถ้าไปดูในนั้นก็คงมองไม่ค่อยชัดเลยอุ้ยเจ็บโอ้โหเยอะมากเลยเชื่อเลยโอ้โหเจ็บ1 กลุ่มมากเฮ้ยสวยเฮ้ยสวยฝั่งโน้นเขาเซฟมานี่นะใช่โดนตัดเยอะนะแล้วทำไมน้องจริงตายน้องจริงโดนปืนแป๊กตายมองไม่ทันโดนโซวายแป๊กไปเรานี้ได้ถือว่าดีมากแต่ถ้าเรานี้เสียก็คือตุกแน่นอนโอกาสเสียเยอะนะคุณพายดูอันตีฝั่งตรงข้ามเนี่ยจีอ่ะ4 อันเลยสิ่งเราเมื่อกี้แล้วก่อนหน้านี้เราที่เขาเซฟมานี่ไงคนไทยแพ้อีโก้พูดผิดน้องเฮ้ยสองโดนสวยไหวก็เลยจะชื่อโอ้ใช้สกิลพอดีโอ้ my god อันตีเดียวเก็บไป2อย่างคุ้มช็อตสวยมากเลยเมื่อกี้ยอมรับเลยอยากได้หูฟังที่แข่งในงานอะมันคือหูฟังอะไรหูฟังอินเดียหูฟังอันนั้นไงที่ลินใช้บ่อยๆหูฟังของยี่ห้ออะไรนะลืมเชื่อที่แมวไฮเปอร์เหรอใช่ของไฮเปอร์ใช่ลินก็ใช้ลินเลยบอกว่าพอใช้เฮ้ยลินบอกเลยคุณพายรับสัมผัสได้ดีมากอีกแล้วชอบใส่หูฟังอินเดียนะสิมีปัญหาไม่เป็นไรคุณพายแล้วแต่ความชอบคุณซื้อเมาส์มาดีกว่าหูฟังไว้ที่หลังได้โอ้ยหูฟังก็ต้องสีแดงดีจ้าสาวเฮ้ยสีแดงมันแจ๊สเลยเรียนว่าสไตล์เก่าเขาสวยกว่าโอ้ยทีมเราลืมเราสีแดงกลัวใจไม่ดีเลยนึกว่าเป็น EG เมื่อกี้เซฟแล้วซื้อฟองน้ำหูฟังมาเปลี่ยนด้วยดิหูฟังเริ่มจริงกระบงเลยเรียนเสียเงินเป็นพันเนี่ยใช้ยังไม่เป็นเดือนเลยไม่ได้หรอกto something who's then able to get information on what's going around ตัดปืนสักปืนเลยอย่าโผล่ไปเลยนะอย่าโผล่ไปเลยนะไม่ก็นักบอลจะบอกโอเคตามนั้นเข้าใจกันแค่นี้เรารู้เห็นกันแค่เท่านี้
ทำได้เพียงเท่านี้แต่เลือดเขาเต็มมากเลยอะเป็นรถเกาะสักนิดสักหน่อยไหม อยู่คนละฝั่งอะดิ It's the way that they're staggering their utility here. They dismiss in, they get some info. It's the cove right on the other side again to kind of use as that beach. เนี่ยมีปัญหาเฉยเลยอะ And there's nothing he can do. He's just อีดี stuck ทำเอา here. So right now, PRX is just on one. And โอ้แต่ เน็ต เปอร์ก็ เน็ตนุมีปัญหารีเครื่องเป็นหนึ่งแล้วทุกคน รีเครื่องเลยเหรอ ไม่รีทวิต อ๋อตกใจนะว่าจะรีคอม หมุนติริวเลยจ้าเน็ตมีปัญหานะคุณอ๋อหมุนติริวเลยครับ ตอนนี้ของผมเป็นอะไรมีอะไรที่แก้ไขได้บ้าง some of that hesitation and make them feel a bit more comfortable. We'll see if it works as we get ready to go into this next buy round. อะไรอะ I'd รา like ง to วัล see อะไร potentially some mollies at the entrances to either A or B. Try to get a better read or a little bit faster on which direction PRX is pushing. Use either the nano swarms or the fragment from Ethan to try to gum up the works. Buy a little bit of time. Buy some time for these ลิน rotations. เลขเท่าไหร่แล้ว Buy นับ time สิ for เลข particularly like 6 Tom to get 5 into place and 4 really 3 kind of try to disrupt these 2 retakes. That's the one time we've seen. Tile scrunch? Yeah, it looks like it could be. ไม่นับเองด้วยลินนับโอ้ยของอะไรเยอะแยะเนี่ย ลินควรนับอยู่แล้วอะลินอุ้ยอย่าได้ ตัดสองเหมือนกัน Bustio revealed the lockdown. Now going to be committed here into the Oh, fray. Theไม่ชอบ leader อันติ forward, คิวจอย something he desperately wants to try to clear this one off, and even Ui. wants to be taken down on short now. อ๋อตก Just ใจ make them exit. นึกว่าซัมติงจะวิ่งมาเจอคนแถวนี้ Away for now. A site not going to be attacked, but this does เกื leave อบ B ไปแล้วเกือบ completely ไปแล้ open. ว Yeah, and I like the ดีนะ proactive ดาวไว play at ตัด the ให้ beginning of เมื่อ the กี้ round from EG, even though it doesn't go quite their way. Something Jing low. is just really feeling it along เลือดอะไร all of กลับมา PRX. เต็ม Still able to slow down this momentum. มีแฟด at สอง least ซะด้วย temporarily, give it จ้า time to Bustio to get that lockdown in, but now he's the only one left here on A site. No utility to speak of. แต่ฝั่งนู้นก็กำลัง Try จะมี swing ผู in, กไก่ something getting a โอ้ย bit of โอ้ย damage. อุ้ย Bustio โอ้โห finds a headshot. The dog chasing forward, however, does get that stun, but they don't have any gap Oh my close. They're trying to God. get on top of him. Something again going to be spotted. They know that the buy is also rotating up. Calm still trying to make his way over, but something เฮ้ยคุณ eventually ชายคุณชาย now into a 2v1. คุณ A little bit of healing available. The back end of this plant here. สแกนอีกแล้วมุมเดิมเลยจ้า Dart goes down. Something. ตีก้นสักนิด Calm ได้ไหม gets it into a มัน 1v1. เชี่ยว The อ่ะ buy makes his presence known, spraying up through hell. ชักดาดฝั่งนู้นคือแบบเข้ามุมทุกรอบเลยอะอย่างเกลียด โอ้ย As Calm will get the 1v2 clutch. ไม่คิดว่าจะอยู่มุมซ้ายใกล้ Third round victory here for the side of EG. ใกล้เกินนะดิ ไล่ลินช้าแน่เลยอะ ทำไมอะ มันหมุนไงรอบนึงมันเลยจะช้านิดนึงทำยังไงให้มันปกติดี ลินเปิดอะไรไว้บอก ไม่มันเป็นเพราะเน็ตลินอะ อ๋อ อืม มันคงทำอะไรไม่ได้ มันหมุนทุกอย่างเลยไม่ใช่ อาจจะต้องรีเน็ตนะลินนะคิดว่า ไม่เน็ตมันแค่ตกเฉยๆปกติมันไม่เป็นแบบนี้เน็ตน่าจะตกแหละใช่โอ้สวยงามครับ ทำได้ยังไงอะไรดิอ่ะเดี๋ยวอย่างเว้ยไม่ได้สติ๊กอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหสตีแบบโคตร สงสัยจะรีบไปหน่อย เพื่อนจะบุกแล้วไงเราเป็นตัวเปิดไงตัวเปิดเหลือก็เหลือ2อ๋อ ต้องเปลี่ยนมุมวางแล้วแหละวางตรงนี้ไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าเขายิงลงตรงเนี้ยตลอดเลยโดนแน่เลยอันเดอร์ โอ้ยโอ้ย อย่างโลแล้วฝั่งนู้นยังจะรู้ดีอีกหรือจะเชื่อเลยโดนชักดัด
The other one bouncing อย่า up ด่า onto the side itself. Calm just backs away. โหแล้วฝั่งนู้นก็ถอย By sending the flash, won't get any kind of confirmation. It's still 7 seconds until he has that next guiding light available. The swing around now into heaven. Divide. เฮ้ยเดี๋ยว Does เดี๋ he ยว read this? There's the calm is out of utility. Sends another one. Nothing found. Plant now. เดี๋ยวเว Coming ลา through. He's looking เช็ to คหมด stick ทุ to ก it, but ที he's แล้ว completely unsure which direction it's gonna be, and it's calm once again. A triple kill, and ทำไมหนู now ถึง just ทำอย่างนั้นเล่า separating the two. Calm does not want to let this game get away from them. This is an unbelievable Oh my performance so far for Calm. He is God, just oh my reading God. these situations so perfectly. โอ้ Dodging ย these guiding lights, maneuvering around the angles that Devi wants to take just perfectly. จะหลง And ให้ then comes จะ through หลงให้ and catches him. Devi has no idea that he went up to heaven, and Boostio is fired up and just เฮ้ย let him เกิ know น across เกิน the ไป other เปล่า side. จิโอเกินไปเปล่า As great as ใจ this เย็น started for PRX ยังไม่ชนะซะหน่อย Calm has something to say about this match, and he is not going to go down quietly. 12, 5, and แปล 1. ก A beastly performance เขา from จับ him จังห so วะได้ far. แล้วอ่ะ ๆอืม เราไปเสีย เฮ้ย ที่ซะเยอะ After that, seems Okay. like the Pirates Keep it finally on looking to change up the playbook just a little But bit as somebody's going to Gina. be rushing forward with a judge in hand. อุ้ยหมาเขาเช็คไม่ Sunset สุด getting ready to start here on the B side. The reckoning. หมาโดนทุกอย่าง Trying to เลย catch จ้า Calm here at backside. Sends out that shock dart. Good damage cross. Divide down to 34. Boostio โอ้ย runs him โอ้ย down. Forsaken will also fall. Oh my But two piece for him to god swing onto the corner. Calm gets the transfer. Holds it down to find Mind Freak, and now suddenly EG หยาบสุด on for that Prime Gaming Yeah, flawless. It'sโคตร just something left tucked into a corner, and he will be found. It's Calm again with a triple high kill. down The by Prime the Gaming flawless Man, comes to man, man. fruition as we get tied up at 5 to 5. Yeah, again, They'll just brilliant work here by pick Calm, them. staying alive to set up Boostio to knock a couple down. ๆโหแต่ Boostio's ฝั่ง gonna นู้นนี่ find แบ the บ angle, and oh, what เขา a เขา transfer there as well. บูติโอเขาเริ่มเกิดแล้วอ่ะทุกคนบูติโอเขาเริ่มมาแล้วอ่ะมันทำอะไรหยาบอ่ะหยาบสุดๆเลย I think a big reason ช่วย why ด้วย you don't see them attacking this B site too much. The combo อะไรก็ได้ Calm ช่วย and เป็นผลิต Boostio ให้ฉัน is ที absolutely fearsome. That was intentional, right? Combo. It was. Okay. Thank you for picking up on I'll give you a little golf clap on Oh. that one. But now, I did it. timeout Oh, going to no, be the forced video. out of Paper X. Alex, Bên not họ happy with kêu what mèo he's hay been mình seeing chấm across mèo these mà. final few rounds because, yeah, I mean, Calm has Thầm thô tôi cài provided ngọn far kêu too mèo. much value for his Thế không? taste. Yeah, absolutely. I mean, I มันก็ think ได้นะ that ถ้าแมวไม่ตก PRX now นะ might be a ไม่ time to ไม่ start ตก working the middle of the map. อยู่นิ่ง Working มาก the flanks a lot. You've been trying to use แต่พอลิ เขา น เริ่มจับทาง execute heavy เขาเริ่มจับทางได้ you แล้ว know, มัน and ก็ now ไม่ might แปลก be หรอกที่ kind เขา of จะ one สวน of ได้ those มันก็ benches, one of those เป็นเรื่องปก classic ติ toxic screens. แล้วมุมที่วาง Down สไปร์มันก็เป็นมุมคลาสสิกไง use those cascades to push ใช่ towards ใช่ spawn. And who knows? I mean, like their pistol การยิง rounds, สูง last เข้า time they มัน played this ก็ map ไม่ against ได้แปล Wood, กอะไร they just อะ ran to the pistol to the defender spawn and kind of just threw แต่ foot ไม่คิดว่า off จะมา guard. ยิงโดนตอนนี้ I'm pretty เอ curious to อ see จริง exactly how Paper X ก็ wants แอ to บ set this up. ก็ The แอบ money is a เซอ little ร์ bit ไพรส์ funky อยู่ as well. นะ You've got a lot of ults. You've got the Showstopper. You've got the Viper's Pit. You've got the Seekers. So a lot to play with here to kind of make this round go. น่ากลัว I mean, it's been a complete economic shift. อุ้ยโผล่มาแบบนี้ตกใจน้องหมีอะนึกว่าผี Rounds they've been able to get Calm My punching up God. has อ่าน allowed for a couple อ่านมัง players งะอยู่ไง They've been whittled away at from the side of Paper X. Even when they were winning rounds, it was often quite bloody. But there you go. You can hear that showstopper being ตีน้อง thrown จริง out. Jogomo tucked into the corner. Tries to get in front with a shorty. Is going to be good for one, but now the rocket comes across and Jogomo will fall. It's going to be a 2 for 1, but now even up as Calm swings on the corner, finds Jing into a 3v3. The pit available. Does it get committed here? Looks like it will, but Dart connects onto him, so Mind Freak needs to be careful in this position. ไม่ Recon ฟิก as well at the กำลังจะ ready. โดนสแกน Timing. Gets sent. Something ระหว่าง swings ที่เดิ out, น takes the quick dismiss over towards short. ไม่เข็ดเลย Spike gets Ôi, planted, but sao now the à? lockdown is in. They either try to push forward, clear this out, or they have to respect it. Either way, it's going to be a bloody battle for it as Ethan looks to hold the line, but it can't quite steady the Oh aim for my a second. god อีกนิด Something เดียว with a third. เก่งกับแมวแล้วยังเอ้ยซัมติงอย่าไปซ้ำสุมเขาดิ ฝั่งนู้นเขาชี้เราก่อนอะ Confidence Jing has here to push ฝั่ง tree. นู้น He สิ gives ที่ him ต้อง two ผิดอ่ะ options. He can either clear the player ใช่ไหม at short A, or he can clear Ờ. Jogomo, Sắm which is sụp what he ends up doing. เขาไม่ได้ซ้อมเขาชี้หน้า เขาชี้หน้าเขาชี้หน้าเราก่อนอ่ะ And even เรา with ไม่ that ผิด cold ซะ there, หน่อย even though Jogomo steps in there, uses that ใช่ short ไหม to get a kill, อื the ม Rockets still pretty good. มันก็ไม่ควร Find ทำตาม in there, เขา they can นะ bring him out, get โม the โห job ไง done, โมโห and open up the site a little bit for คุ themselves. ณ And then, of course, a great reaction from Paper X, just locked down in play. And now the op for
for Demon One. Oh, they spotted Jing behind that wall. Last round of the half, and he's finally โอ้ตีแมวก็ตีไม่ได้เขาไม่ให้ตีแมวทุกคนทำยังไงในการปราบแมวคุณชายยักกระโดดแล้วก็เป่ามันเฮ้ยเดี๋ยว กลุ่มนี้มันยิงได้ด้วยเหรอเนี่ย And that is such a crucial เดี๋ยว pick. จะเชื่อเลย So much of the obfuscation now taken away from the side of โฟ PRX. กัสกับแมวอยู่ก็โดนคนตัด From เสียแล้ว Demon One. นะ The timing, pixel perfect there. Even though he gets caught by that flash, he has the confidence to stand in. ไม่เขายิงสุ่มนะว่าคิดว่าจะโผล่ตอนนี้ตอนที่เราโดนเขาเรียกว่าอะไรนะ โดนสแกน โดนแฟดโดนแฟดอ่ะใช่ลินก็สุ่มแบบนั้นนะบางทีมันก็โดนบางทีมันก็ไม่โดนมันแล้วแต่อันนั้นเลย ฝั่งนี้มันดูแบบว่า ไม่สวยฮิวสักนิดสักหน่อยไหม น้อยฮิวจากไหนอะ ไม่ฟีไม่ใช่ซัมติงมีฮิวนะ นึกว่าให้น้องจริงฮิวสโมกลง ก็เห็นน้องจินก็ไม่ได้เห็นน้องจิน สวย อะไรเนี่ยลินโฟกัสแมวนะทุกคนขอโทษที่ลินโฟกัสแมวอ่ะตอนนี้มันดื้อมาก Kind of got PRX going in the beginning where they just start pushing deep into EG space. And it's going to be Jing this time. He's so fast, so furious, even though this is just an absolutely brilliant shot from Demon One. You know, Jing's คือกระเป๋าลินห้อยอยู่ไหมกระเป๋าลินห้อยมันกระโดดไปงับกระเป๋าว่า He's got the best recoveries from Black Packs. ลินกลัวน้องตกลงมามันสูงอยู่นะไม่ใช่อะไรหรอก Unbelievable. He absolutely is. But guys, we're going to go ahead and hand this over to GB and the ดี disc ค่ะสวัสดีค่ะ Appreciate that, fellas. What a way to start off our time here at the Kia Farm. What do you guys think about that one? That was actually pretty พิม solid, เป็น right? พิษณุภาพก็ไม่ใช่ไงแมวลินเพิ่งไปฉีดมาหมดเข็มพิษณุภาพพอดีจะบ้าน The styles, the contrasting styles that we're seeing between these two teams. Yeah, for PRX, they're a team defined by having like a little idea, a util combo they can use, and then mid-rounding off of that. In this pistol round, it's this split idea they have, where they're throwing out the cove to scale through. ตอนนี้ลินไม่โฟกัสกับการแข่งเลยคุณวายฮัลโหลช่วยหนูด้วยค่ะ Where they're like, okay, we have an advantage. ฉันควรช่วยอย่างไรดี And they just decide to do a full pinch into the spawn side. หนูโฟกัสกับแมวหนูมากแมวหนูดื้อมากแมวหนูตึกมาก Expecting that level of aggression, or at least normally you aren't, but that's the PRX flavor. Yeah, I agree. I อ๋อ also แต่ think that เป the ลิกบุก Cove caused major problems. ใช้คำว่าเร็วอยู่ They นั่น weren't แหละ getting good value out of their overall flash utility. ก็ They ended up ก็ having ไม่ to แปล take ก a ใจ step นะเปเปอ backwards ร์เล็กอะ and just เนี่ย give ตอน those ตอน areas ตั้งรับ to เนี่ย PRX. ถ้า And ไม่ on บุ the ก other เนี่ย hand, for แปลก EG, ละ the rounds they were winning were around these preset plays that they're so good มา at. ดูว่า Their เขาจะบุ first กยังไง round was นะ with Calm, with the ultimate coming in to save that one with these util combos. And it seems like so much of this half for EG เห็น has EG been บุกเหมือนกัน defined by heroics, and Calm has continued to be the guy who's delivering that. I mean, ไม่ he มี is a ใคร full ทำเหมือน criminal, man. I เป think เปอ we ร์ were เล็ก at เลย one นะ point ใน they การ won ตั้ง 4 รับแล้ว rounds, บุก 3 of them had been Nah. clutches by him. Right? He's เห็นเขากินน้ำกิน he น้ำ can มาก find เลย himself in these outrageous situations, but Calm is having an unreal map right now. At the same time, Demon One wasn't able to find those opportunities, โฟกัส particularly to หนู pick ของ apart น้องจี where อ่ะ PRX are playing, because we're playing in such a big group แต่มันน่า together. รักอยู่นะ And something, there are no nerves showing there whatsoever. He's immediately coming out entering. Oh yeah, both teams are definitely bringing it here. We'll แต่ see ไม่ how ว่า this ฝั่งไหนจะ all เก่งทั้งส falls องฝั่ง apart เลย as we go into our next half. Well, thank you very much, guys, for breaking down that first half of the action. In front now, PRX. โหซื้อไซส์ถูกปะเนี่ย Very hard fought to get them to that point. EG still ถ้า fighting. ใครเขาหมุนอยู่ตรงที่เกิด something This has been หมุนไม่พักเลยจ้า in the back of Calm, อย่า and ไป who's ซูม feeling กล้อง really ซัม impressive ติง stuff ก็ from พอ EG. ขอร้องอะ With all this pressure that they're คือ facing, มาจากไหนก็ไม่รู้นะคน ถ้า นั้น อย่างอะไรก็ต้องดูทั้งหมด5กล้องเลย their นะ attacker side เวลา last ดู time, they went for a B hit. It หรือ was a ค่อย really fast ๆ ปรับไปทีละ combo คน execute. ปรับ Flash over is ปรับ gonna ไปเถอะ confirm มัน PRX kind of playing back. มันมี They're หลาย expecting กล้อง these- น่ะ again, these ของทีมงาน ว่าถ้าดู5กล้องไงก็ต้องเห็นซัมติงแน่ ชีวิตต้องมีคนเห็นซัมติงอยู่แล้วตอนเนี้ยซึ่งน่าจะปวดหัวพอตัว ๆว่าจริงๆเขาอาจจะไม่ดูกล้องอยู่แล้วไงเขาอาจจะแบบปล่อยอัดไว้เฉย ไม่ไหว ๆโอ๊ย อุ้ยไปสวยเฮ้ย สักหน่อยให้น้องจริงได้เฉิดฉายทริปเปิลคิวไป เมื่อกี้ใบสวยแต่ยิงไม่โดนนะ Everything just gets ground to a halt. อย่าไปว่าเขาสิ Confirming one, just spotting มัน something ก็ there for ต้องมี Vtuber. ไม่โดนกันบ้าง ไม่ใช่ เป็น ใบ เรื่องปกตินะ แบบสวย Don't have
เนี่ยเรียกผิดอีกแล้วแต่เลือดเขาน้อยเยอะอยู่ เอาจริงๆปะแต่เมื่อกี้อะผมเป็นนกคือผมวิ่งไปปักเสาไม่สนใจด้วยคือน่าจะตายมีคน วิ่งไม่ทันไงวิ่งไม่ทันเมื่อกี้นั่นกินไปไกล เสียดายไม่ผมฝืนมากเลยอะแบบมันต้องได้ทีดาเลยแต่แล้ววิ่งออกไปไม่หรอกแค่อยากไปฆ่าเขาแค่นั้นแหละแขนเผื่อเลยในหัวไม่มีหรอกแกเขาไปเหยียบน้ำมาเนี่ยมันจึงเลยนะอุ้ยดอกจีกันละหันอยู่เมื่อกี้เราไล่อ้ามด้วยจ้าเรียงคิวประชิดใกล้ใช่โอ้หยาบแล้วเขาโลอยู่ด้วยไงโลแต่ฆ่าได้นะคือสกิลเขาก็ตายพอทามมิ่งเนี่ยพอทามมิ่งจริงๆเมื่อกี้จริงกำลังหันเช็คซ้ายอีกคนก็โดนบังเอาอีกแล้วอ่ะเยสันก็โดนบังไงจะเซฟหรอไม่ไม่น่าจะเซฟนะน่าจะตายเหมือนเดิมตายกันเอ้ามีคนดึงไม่อ่านลายกลุ่มเอาไม่ทันนะพอตายแล้วได้ตังค์เยอะกว่าคนตายอ่ะเมื่อกี้ใช่เมื่อกี้คนตายถูกโอ๊ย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 เนี่ยช็อตเนี้ยน้องจีนเขากำลังหันไปอีกฝั่งกำลังเช็คอีกข้างหนึ่งเลยแบบกูหัวเกียร์สันก็โดนน้องกินบางอย่างมุมอาจจะไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรมุมนี้เกิดขึ้นบ่อยมุมเนี้ยใช่อุ้ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมเป็นโฟซาคินทำไมเป็นเจสันเจสันทำอะไรผิดคนข้างหลังตายก่อนเนี่ยข้างหลังตายก่อนยิงเข้าตรงกลางนี่ไงเลือกคนไม่ถูกขอยิงตรงกลางเลยละกันถ้าสัตว์ได้สักคนก็คุ้มอยู่นะเพราะฝั่งนู้นเขาซื้อบูดับกับสเปกเตอร์ถ้าเอาคุ้มดีๆคือตัดฉากใจไม่ดีเลยเฮ้ยตัดได้คนนึงโอ้โหตัดจริงๆด้วยอย่างอุตส่าห์จะโดนจัดหรือเชื่อเลยโซว่าฝั่งนู้นอะเล่นใช้ของแบบอย่างช่ำเลยอะยอมเลยอะโคตรเพอร์เฟกต์อะได้อันตีแล้วอะแป๊บเดียวเองแค่2 ตาเองได้อันตีแล้วอะโซว่าก็ He does so much for this team. Whether it just be the util usage, that's probably one of the แต่ไลน์อัพไอที่พูดถึงอะอะไรนะน้องจิงกับโฟซาคินอะไลน์อัพงั้นนะเกิดขึ้นบ่อยนะกับเรา2 คนปกติเลยบางทีเดินใกล้กันเดินใกล้กันเกินไป reinforcements there for Jing. He's just alone right now. Something has tucked himself into wine, but I think Jagamo อยากมีขนมกินด้วยจังแต่ดึกแล้วอ่ะไม่น่าจะมีขนมให้กินมีเขาต้องเรียกว่ามีเซเว่นอีเลฟเว่นอุ้ยโหสวยอุ้ยโหสวยจิ้มผมเจ็บให้ขาช้ากว่าพายเลยไม่ผมกำลังก้มหน้าก้มตาอยู่อุ้ยโฟซาเคนแต่ว่าโฟซาเคนจะหัวบวมตกใจเลยสวยครับ3โอ้ยที่สเปมมาโดนจริงฉันบ้าแต่ไว้แกมเป็นซาลาเปายิ้มแก้มเป็นซาลาเปาเลยครับน่ารักมากครับอีเต้แข่งเปเปอร์เล็กไปแข่งทุกรอบเลยเหรอเหมือนมากนะไอ้จริงอ่ะดาวไว้อ่ะดาวไว้เหมือนพี่เต้มากตัวจริงเหมือนพี่น้องกันเลย
out to try to check in towards mid. Calm already going to be tucked up right into the corner. เอาจริงๆนะพายไม่เคยโดดทิกนี้ได้เลยโดดแบบที่คนแข่งเขาโดดกันโดดไม่ได้ถ้าโดดน่าตายแน่ๆไม่น่ารอดโหช็อกดัดไล่ที่คนดีนะบูจิโอโดนอีกคนปะเนี่ยโอ้โหแต่น้องจริงเกือบตายนึกว่าจะตายแล้วโดนยิงเต็มขาเต็มตัวเต็มหัวไปหมดเลยจ้าไม่เป็นไรเรายังมีดาไว้เคยฮิวอยู่ปืนโผล่ไหมไม่โผล่เลือดเต็มMan advantage now here from the side of EG as the plank gets ready to come through and Demon 1. ADS in, finds one. Something receiving the overhealing, the double swing. It looked like they were going to line up for a brief little moment, but they still come away with that kill. And now it's all on Divide. ถ้าอีกคนมาไม่ทันจะดีมากเลยอย่าเข้ามาทางนั้นนะอุ๊ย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 รู้ปะเนี่ยรู้แหละเนี่ยรู้แล้วแหละยังไงก็ต้องรู้น่าจะเซฟแล้ว And it's the util from Ethan that sells the fake, so you can get over to the other side. You know, Mind Freak even was kind of trying to. อยากรู้ว่าเวลาที่เขียนมันจะมีโมเมนต์นี้ปะอย่าเซฟวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยแค่คิดก็สนุกแล้วน่าจะมีนะแบบฉากที่เขาแบบมีตังค์เยอะอย่างเงี้ยหาตัดเลยประมาณนั้นYeah, we haven't seen him necessarily popping off in some of the ways that we have seen from Ethan, but still comes down here. The most assists on his team at the moment, the most assists in the lobby, so that util placement has still been quite strong for him. He's always just going to keep getting better as each round goes in, but now 8-8. There he's dropping once again. Flash out. The push forward, just clear out on the turret at least. Everybody just going to be backing away. Yeah, just kind of PRX seeing if they can maybe catch. เขารู้ว่าเปเปอร์เล็กจะบุกออกมาเขาเลยตั้งรับไกลมากเลยก็ปกตินะคุณอย่าเล่นกล้องเฮ้ยเห็นปืนนะComing down, wall goes up to try to cut off. B-man again, Forsaken just checking on the corner, seeing if anyone's going to come pushing forward. Drone over the top, gets the tag. แท็กโดนไหมไม่โดน Something looks to try to hold that mid access, stop them from getting over towards benches. As we can see, อยู่หน้าบีซะเยอะเชีย โอ้ยเมียว Again going to be raised. Busio gets in ahead of this. Before getting slowed, and there's no one to try to stop off this. รอดจากสโมกนะโคซาลินยุ่งกับแมวมากเลยตอนนี้เขาต้องรีบบุกแล้วล่ะ30 วิมันจะไม่ทันนะน่าจะบุกบีโอบีแล้วมี2 คนน่ะใช่ต้องเข้าบีแล้วไม่มีเวลาแล้วโดนเวลาบีบแล้วมีคนอยู่กลางล่ะเหมือนจะไม่ทันปะทัน Takes out Demon 1. Continues to play forward here into the site. Ethan falling low. Switch down to the box, and now it's just calm once again. This 1v2 มี situation. ไรอ้าว The เปล่า shot darts available. อย่าชักดับนะ Mind Freak just keeping him interested. ไม่ทันแล้วโอ้เย่ He'll take out Jing. He's โด looking น for Mind ตัด Freak. ปืนอีกแล้ว The answer is going to be โอ้ yes. โห But it's not the round win that they were looking for. PRX again. โซว่าอย่างตึงเลยด่านนี้ Unbelievable. ห่างกับเพื่อนอีกเท่าเลยอาจจะไม่ใช่แค่ตัวโซว่าแหละน่าจะเป็นที่ตัวผู้เล่นด้วยผู้เล่นน่าจะแบบเข้ากับโซว่าด่านนี้ดีมากเลยคือเข้าใจในมุมในไลน์อัพอะ
that เอ space เซ to น not หร give อ up that kill. ด่านเนี้ยใช่ As ไหม great as Calm has been in these clutches. จะถามอีกแล้วด่านเดิม ทางเดินด้วยคุณคุ้นเคย Big util combo. ก็ Yeah, ยัง they're ถาม going เหมื for อน it. เดิม Players, Demon 1 forced to try to go ahead and exit. Busio flushed out the paint shells right over top of his head. Now Mind Freak with a pinch อุ้ย in สวย over towards สวย short. มาก Finds that kill. Snake bite down to try to slow up the remaining players. They ว้าว are able to เข้า get มาแล้ว themselves อะ successfully into the A site. But now they're going to be completely surrounded. A 5v3. This would be a monstrous defense of the spike here from the side of EG if they can pull it off. But that is a fantastic start. Talking about looking for it now. ตั้งใจ Kill in hand. Something ตั้งใจ strikes him มอง down. ไปหน่อย The kill found. No command rolling. Now you got the flank from Forsaken too. โหจังหวะโยนแฟลช Able to find Calm. Ethan all on his lonesome will get taken Nice. out. PRX will get themselves up to double digits. 10 rounds now locked in. Yeah, and this is just a PRX special here, just comboing ที their นี้ก็กำลัง utility จะมี to ทุก clear ค the น front of the site and then trap a player right behind that market. Unbelievable stuff. Just that aggression from PRX. เอาอันตีน้องกินมันฟุ้งแรง เขาเรียกกี่ตาห้าตาปะ สาม be expecting they were going to try to fight back against the W key gaming, but I don't know how much you can W key against these guys because แต่โมโห every โมโห key on อะไร their board is actually W. Like there is เขา no other ทำอะไร key on ไม่ this ถูก keyboard ใจตาม or ที่ this วาง game แผนไว้ sometimes. หรือเปล่า น่าจะ And ใช่ once they get rolling on it, it แต่ is ว่า a ต้องเล่นอย่างนี้สิอะไรอย่างนั้นน่ะ Mind แต่ก็ Freak's เข้า got ใจนะ the- บางทีมัน got the pit. Let's see if he's gonna pop it here มัน on ไม่ it. สามารถเป็น Oh, ไป that ตาม toxic แผน screen ได้ there. ทั้งหมด Looks like he's more just looking to play kind of space there. Nice ถ้า to ทำ check. แผนได้ทั้งหมดก็น่าจะเป็นอันนั้นแล้วล่ะ Through น่าจะ mid เป็น here บอลแล้ว for ล่ะ PRX. But it's been noted. Oh, spotting the head. Spot each other. Again, TP from Jogmal, this time up into the site. Hunter's Fury across, even one of the knives out. Will find Jing for the first kill. Hunter's Fury still hunting, still looking for something, but this time won't be able to get the tag. Straight back, Mind Freak. Run across, but manages to find Ethan. โอ้ค่ะทีมเดียวกันเฉย Oh no, For the that's first time, it seems like a disjointed this year. อย่าพูดสิ From EG. อุตส่าห์ทำนิ่ Gets ง caught up and it was tagged up. Ends up สำ going ลัก down. เลยอะ Pi gonna be traded. Jogamo and Calm. ๆอุตส่าห์ทำนิ่งๆแบบว่ายิ้มกลิ่มอยู่คนเดียวเลยอุตส่าห์ไม่พูด Looks like he spots a pixel. เราต้องแชร์ประสบการณ์ไปด้วยกัน Somewhat winnable position if Calm can try to clutch it out. The recon dart available. They spot him. โอ้ They โห know he's on the ปิด cross. มิดเลย Rotates over, but the spike is stranded. There's just nothing more that he could do. The plant was never able to come in. He's still got some time. I mean, he could เซฟ try เหรอ to really make a long wrap here. หรือไม่ก็อ้อมมาเลยเหรอ อ้อมเลยเหรอ ลงทุน This อ้อม crossfire that อ้ they've อ set ม up is going to, if he goes up into heaven, this is going to open him up for an อ้อมจริง opportunity. He's still got that recon dart too. แล้วไม่มีใครเช็คเลยจ้า They are Oh not my. expecting this. Oh my Calm. God. Can he do it once again? Something. It's going to be Yeah. the freebie, but he's going to play this out patiently. He wants to spot them both. Can he make the transition? Yes, he can! โอ้โห Calm never backs down. ท่านผู้ Never เจริญ surrenders and continues to deliver. He's just brilliant today. ชอบเล่น Absolutely brilliant. เอ้ย Calm reads the situation perfectly. ถ้าเจอ EG ยังก็ไม่ไหว Isolates, identifies, and knocks him down. น่ากลัว Unbelievable what he's doing here for EG today. One of the คือ wildest เขา Red Bull เช็ค clutches that สุด we've เลย seen อะ this tournament, and maybe it won't be surpassed. What a patient play. Sets it up, gets the transfer, gets ยอม the ยอม combo. ยอม The crowd goes wild, and อัน Calm นี้ว่าไม่ได้ absolutely อัน deserves นี้ all คื of อ it. สุดจริง Once again, a single round มัน separating. ว่าไม่ได้จริงๆนะ การเข้าหลังแล้วแบบ Oh, it's ได้ kind of ช็อ a ต funky สวย vibe ๆอะ for both teams. You can see a judge for something. มัน Stinger ดีมาก Guardian for Ethan and อันนี้ Bustio, เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้จริง respectively. But now that lockdown in play, ๆก็คงไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าเขาจะมาหลัง จริง นึกว่าเวลาจะหมดแล้วด้วย push that lockdown space potentially. ถ้าฉันอยู่กับลิงก็คือโดนทีม Usually ด่าเลย just likes สอง to คน look for those picks. จะด่าหาอะไรอ่ะ ทุบโต๊ะนะ ทุบหัวเอาแล้ว Jiggle Pinks, lifted, Calm, standing จริง by. เขาก็คง Ready to แหละ send the drone. มัน Now going to be backing away from น่าแข่งอ่ะเนาะ Jogamo smoking things all by God. โอ้ย Something comes เจอตายอยู่แล้วนิดเดียวเอง He's able to stabilize, gets that headshot through, and now Calm finds โอ้ย Jing. เห็นอะไรอะทำไมยิงดองจีอะได้ยินเสียงอะสิเราอะ  45 seconds left to go. Everybody ready to be stacked up here over at the B site. Forsaken all on his lonesome. Does have that โอ้ย reckoning to นี้ try to คอม slow มา things up. มากเลยอะ See the buy looking to go ahead สุด and มาก rotate over and try and ด่าน reinforce EG this เลือกอะด้วย position. แหละ That lockdown could also come into play. There it เพราะ is. ว่ามันก็โอ Forsaken พีด่านนี้อยู่ not แล้วอ่ะ committing. Is he
just going to try to swing around the side. อุ้ยเห็นปะน่ะ He does finds one, but that's as good as it's going to get. Calm ตอนแรกคิดว่าเขาจะเห็น from doing โคซา any คิน more ก่อน damage. Oh, Demon One. Defy now in the back. Lucio somehow getting away from that one despite having 5 HP. And Defy is the one who receives the โดนหลังอีกแล้วอ่ะ He cannot clear it. And Demon One is quick on the punish. Mind Freak now เซฟแล้วแหละ is having to save. The pit dropped. He's absolutely cashless. You can see the economy right now for Paper X is completely shattered. EG will tie things up at 10 to 10. They might just be able to steal this away after that Red Bull clutch. โอ้แต่วันนี้คอมมามากเลยอะเอาจริง And ๆนะ this is such a huge pivot Mag- round mag. for EG because of the economy. This is Wow, what you're talking medai. about. Both teams were on weird buys, ลั่นเหมือนนั้นนะ which means they're ทีม dipping อะไร deep นะ into their pockets to try to make เล these สเหรอ buys อื go. ม And it's going to be Paper X next round scrambling, ทีม probably grabbing อะไรไม่รู้ sheriffs. จำชื่อไม่ได้ลาวเหรอ You know, and we still haven't seen น่า that จะลาว op น่าจะลาว be able to ใช่ find ใช่ its way into something's hands on this Reina because it's been จำแต่ so ชื่อ back ผู้ and เล่น forth, because ไม่ neither จำชื่อทีมเลยฉัน really build a large enough bank account to invest in it. And it's going to be 10-10. We are all tied up at EG. As amazing as Paper X has been at times, Calm and EG have been even better. And certainly it is time for a Paper X timeout. 28 kills right now for Calm, Achilleos. 28, 9, and 6. The guy has just Unreal. been absolutely popping off. Ready to drop 30. And we're still at least 3 rounds away from the end of this map, if not more, given the way that things have gone. อ๋อเป็นบริ Who ษัท knows, เอา this could just very well end up going to กำลัง overtime. ดู But เลย this ว่า is ใคร a เป็น round คนกด ไม่ ได้ ทำ 2 ไม่ rounds ได้แล้ว now นะ that Paper X very much need to try and recover from, and that is why we see Alex pumping the brakes. I'm sure he's got some words for them, saying, okay, maybe a little too much WK. No, no such thing. How dare you? I think they just need to be a little bit careful at the beginning of these rounds. Make sure you're not kind of giving over free picks like Jing early. You know, that's the showstopper gone. That's a huge piece of that round. That's kind of caught out where Jing's just trying to peek an angle, and it's read nicely by EG. So if you're going to WK, I want to see the full force of the WK gaming. I want to see a collective effort. Otherwise, just, you know, play a little bit safe, kind of make sure you're trying to keep track of EG's movements. I mean, one thing EG does have in this compositional difference between these two is the information advantage. You know, with that Sova there, so that gives them the ability to read and work the map a little bit. Yeah, Paper X, you know, with that harbor has arguably a better way to kind of มี cut มุม the นี้ map ในแม into ปด้วย their เหรอเนี่ย own sort of private property. จำไม่เห็นได้เลยจะเคยเล่นจริงหรือเปล่าเนี่ยวาโลแรนต์ มันเป็นมุมที่คนไม่ค่อยสังเกตแล้วมันเป็น Go มุม back ประ and ดับอยู่ forth, keep Paper X off balance with these กิน rotations. โอเวอร์ไทม์ And คุณ often Paper X ไม่แน่ guesses ไม่แน่ wrong. Because they can't get that วันนี้ท่า information. ทางจะ2-1 Look at this read here on the expected aggression out of B. น่าจะถึงตี Turns ห้า out to ได้ play contact. Ethan just waiting to see if it comes through so he can send that flash. ต้องตี5แหละ This time looks like it may not be found, but Forsaken still thinking about ใครอยาก moving forward. เชียร์เฟนาติกกับเราก็ต่อนะลินไม่ไหว His mind freeing type ดูต่อเลยค่ะทุกคน ดูช่องหลักนะ contact for Jing. That drone could go deep enough, so Pain Shell sent out there to try to make him cancel. As Jing continues to swing forward, Jogamo เหลือ takes จะ him เชื่อ down. เล Seems ย like they're very suspicious of this, so the darts gonna be used. Oh, Gets the don't reveal. scam. Mind Freak in a bit of a rough position. How do you get him out of here? How do you bail him out? Well, it's gonna be a double face out into main to try โดนไม้ to keep him protected, but he's actually standing his ground. Swing onto the corner, เฮ้ยสวย confidently taken out. Mind Freak finding a kill, and that can be a weapon recovered here. เหมือนลินจะขาดใจไปแป๊บนึงแล้วก็กลับมาหายใจมาอุ้ยเจ็บฟังดูก็เจ็บมาก Paper X might Ui, be able toปืน turn เก็ this น round อย่าง attack. แม่น Lucio โอ้ย down แอนตี้ 30 เบร again. ก The สวย Reckoning now gonna be committed in just to try to slow up this advance, allow for the rotation สิน to อัพ come ดา in. บมันก็โดน Flash อยู่ up ดี corner, ไม่ใช่เหร Demon อ One ตี gonna be น full flashed. Stuck now at theใช่ปะ switch continuously. He's getting stunned up. The Seekers now chasing forward. Wall gets raised. It kind of denies vision away from Divine, and something now gonna get ต้องได้ punished. แล้ว Jogamo finds that kill coming through in mid. 30 seconds left. จะไม่มีเวลาเอานะ EG Fragment trying to clear out. 30 วิ Backsteps. Jogamo pushing on that angle. The swing in. Divine gonna be good for one. Can't get the other. Forsaken finds Jogamo, but now Demon One in the sight. Ethan as well. ฝั่งนู้นมันก็เทรดสวยเกิน For Mind Freak, just this Phantom. No bites. โดนแน่เลยมุมนี้ Oh, first one. He spotted Ethan's head. Looks to stabilize the aim, but นิด Ethan เดียวเองเอ็มว่า comes away with the kill. มัน 11 ไม่ HP. โล The difference. อีกนิดเดียว And ไม่ that ว่า must เล be the ย lucky number because that's EG getting to 11 rounds and once again taking a very slight lead here โซ for โครด themselves. นะโซโครด Oh, Mind Freak, so close. And really here from Paper Rex So again, close. bailing out Mind Freak to at least give him the ability in มุ the มเรา early เห็น round to เห็นเขาเล็ก have the กว่าด้วย potential to ใช่ get ปะ this มุม clutch. เมื่อกี้ So it is a thrifty for Paper Rex, but push EG to the limit. เราน่ะได้ เชื่อ Now, ได้เปรียบนะ a oh so คิดว่า important buy round here is if you แต่ lose เขา this ก็แม่น one, EG's on 12. They're on map point.
จะตายก่อนไว้นะโดนกุ๊กไก่ยิงตุย แต่เขาเก็บอยู่นะเฮ้ยสวย Putting up his best Locky impersonation. That by Steven one, but the answer back from the side of EG is too swift. Taking it by, both now going to be gone. Swing out here on the heaven. Mind Freak trying to line up Ethan's head, but once again, he can't get it done, and Ethan is online. โอ้โหเสียเมื่อกี้ 3 kills for him in the round so far. Something breaks down the door. Alir, the Devours, 4 bullets in the Vandal. And a smoke. ถ้ามีนั่งดูวาโลอีกจะมาดูนะคะได้เลยครับผมพรุ่งนี้มีแข่งปะชิงชนะเลิศเลยปะพรุ่งนี้หรือว่าเขาพักอีกไม่ได้ใจเลย They're deep. Fake the heaven push. Is something going to be able to deal with this crossfire? He's got that one Lear. Faces in. Can't get Joggerbo. Together they will come up with the kill and EG will move up now 12 to 10. Map point in their hands. And you can see sometimes PRX just sticks around a little bit too long trying to take these fights. I mean, the up and over here from Mind Freak, he's out in the open for so long trying to win this battle against Ethan behind Dice. And that allows more players from EG to come in and help finish the job. And yeah, Alex, certainly reason to be frustrated with how well this started. But 4 in a row now for Evil Geniuses puts them on to map point, and they're looking to break it open onto B. And look at the ults they were able to build up in that last round. Paranoia across, managing to catch on the พรุ่งนี้วันสุดท้ายเอ้ยสวย continues to swing the corners, finds one Hunter's Fury. พรุ่งนี้ชนะเลิศนะทุกคนลีดอาจจะมาไลฟ์ไม่แน่ใจโอ้ยมีคนมาหลังอีกหลังไม่บ่อยเลย บ้า เอ้า เขาเตือนเน็ตลีก็ว่าเอ๊ะทำไมฉันหมุนแล้วลินไม่หมุนเว้ยงงเฮ้ยสวยสวยขออีกสักตัวก็ไม่ได้โดนแดดเราติดเราแพ้ตอนช่วง10 ราวเยอะไปหน่อยจริงๆนะแล้ววันนี้รู้สึกซัมติงก็ไม่ค่อยลั่นนะน้องจริงก็ไม่ได้มาขนาดนั้นนะวันนี้ซัมติงอ่ะมุมดีเยอะอยู่นะแต่แบบไม่ค่อยลั่นอ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่ยังมีด่านหน้าได้อีกสักตัวก็ไม่ได้ใจร้ายจังเลยอ่ะอีกขอหน่อยไม่ได้โอ้ยเลือดเขาโลแล้วแท้An unbelievable performance with him. 28, 12, and 6 at the end. ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะยังมีด่านหน้าอยู่ At the very least, but first we're going to go to a quick little break and have the analysts break down the action. นี่ชื่ออะไรลดเสียงเลยติดลิขสิทธิ์คีย์บอร์ดเขาสวยจังอะไฮเปอร์เอ็กเหรอคีย์บอร์ดรุ่นเดียวกับลินปะไม่น่าจะใช่แต่เมาส์อย่างนี้พายใช้ไม่ได้มือเหงื่อออกอ่ะเหงื่อออกไปเหรอใช่แล้วแบบต้องทำความสะอาดอ่ะถ้าไม่ทำความสะอาดก็คือแบบสกปรกแน่นอนไม่เป็นไรนะเขาพักเท่าไหร่ยังไม่เคยลองใช้เอ็มแลบเลยเรียนเคยใช้นิดเดียวแล้วลินก็ไม่ใช้เลยดีมันฝึกได้หลายอย่างนะแต่ลินไม่ค่อยใช้แค่นั้นแหละอยากเห็นคนเล่นเก็กโคอ่ะไปดูเลยมีอยู่ทีมนึงหาดูก็ได้อยากเห็นเปเปอร์เล็กเล่นเก็กโคอ่ะเล่นได้ขูดต้องเอาพี่ก้าเข้าแล้วแหละก็ไม่ได้อยากดูเท่าไหร่หรอกยิ่งฝึกยิ่งคุณลาเต้บอกว่ายิ่งฝึกยิ่งเล่นไม่ได้แปลกๆอ่ะมันดูไม่เหมือนที่คุยกันไว้งงนะแปลกอ่ะ
อยากกิน KFC อ่ะ จริงมีใครจะเลี้ยงเลนสักไหมเขายังขายเหรอ ถามคนโดนอีกนะ ถ้ามีคนเลี้ยงเนี่ยลินสั่งเลยอะบอกเลย เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยงกินเองเดี๋ยวสั่งมากินเลี้ยง เฮ้ย ขอสั่งก่อนเลยนะคะ เจอกัน เอ้ย โอ้ย ของ ไป ลิ กิน น ข้าวต้มดีลิน ของเรียนน่าจะปิดแล้วอะเฮ้ยข้าวต้มก็อร่อยอิ่มท้องแล้ว ยิงพายก็กินขนมไปแล้วนะเนี่ยโอ้ยมีไก่ปิ้งด้วย เฮ้ย น่ากินจัง ลินการเล่นอยู่คนเดียวเฮ้ยแต่มีทีมหนึ่งเล่นนะ แต่ลินจำไม่ได้ว่าทีมอะไรเล่นในแมปเฮเว่นนะจำได้แค่แมป พี่กาบอก ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่เนาะ ใกล้ฉันยังมีร้านหมูกระทะเปิดอยู่เลยลินส่งเดลิเวอรี่ด้วย อะไรกันนะ เดี๋ยวกินเบื่อ บอกได้เลย มีปูดองด้วย เหลย อะไร เชื่ เขา อเวลา กิน นี้ อะไรดีอะของกินมันเยอะจังเลยอะ ตีสาวรอดอ่ะโอ้โห ไม่รู้จะกินอะไรดี ถ้าเอาวิเคราะห์แบบเด็กเลยนะลินไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะทุกคนลินว่าเปเปอร์เล็กอะพลาดเยอะ ฉากที่จะได้ก็ไม่ได้ ถึงราวนี้อะเหรอ ใช่ รู้สึก ใช่ ว่าเปเปอร์อะเขาโดนเข้าหลังบ่อยนะพูดอย่างนี้แล้วกันเขาจริงๆเขาน่าจะเช็คหลังไปแล้วรอบหนึ่งนั่นแหละ ก็เลยเช็คจนมั่นใจว่าไม่น่ามีใครมาแล้วอะ แต่เขาเล่น ก็เลย ช้า ไม่ กว่าก้าวหนึ่งไงฝั่งนั้น ใช่ ก็เล่นช้ากว่า เขาเล่นช้ากว่าก็เลย จังหวะเช็คเปเปอร์เล็กมันเร็วอะทุกคน แบบแป๊บ ถามว่ารู้ได้ไงเพราะฉันก็ทำอย่างนั้นแหละ ฉันก็เป็นอย่างนั้นฉันโดนอย่างนั้นเลย แล้วลินก็โดนยิงหลังแตก เช็คปุ๊บอ๋อไม่มีคนลินหลังไม่มีคนอยู่หน้าแน่นอนสรุปลินโดนยิงตาย จากหลังด้วย เลยแบบฮะ ไหนบอกเช็คแล้วไงอะไร เนี่ยบอกเช็คแล้วไง ก็เช็คแล้วตอนเช็คไม่มี อ๋อ เนี่ยเปเปอร์เล็กก็น่าจะเป็นอารมณ์นั้นแหละทุกคน ถามว่าเปเปอร์เล็กเล่นเหมือนปกติไหมก็ปกตินั่นแหละ แต่ว่า ฝั่งนู้นเขาเล่นช้ากว่าเฉยๆนะ สไตล์ลินอะสไตล์คุณพายจะเหมือนเปเปอร์เล็กเลย ทุกคนแต่สไตล์ลินอะจะเหมือนลาว ก็เลยรู้สึกว่ามองเปเปอร์เล็กก็เหมือนมองตัวเอง ด่าอะไรเยอะไม่ได้ก็เหมือนด่าตัวเองว่าฉันก็เล่นอย่างนั้น แล้วลินกับคุณพายเล่นด้วยกันไหมไงโอ้โหโดนทุกช็อตเลยครับ ลินจะชอบโดนช็อตแบบเปเปอร์เล็กนี่แหละ เออ แบบดันเข้ามาแล้วก็ตายไอ้ไฮจะชอบโดนช็อตโดนเข้าหลังอะไรอย่างนั้นน่ะมันเป็นเรื่องปกตินะทุกคนแต่ว่าเปเปอร์เล็กโดนช็อตเข้าหลังไปประมาณ 4-5 แมปอะจริงๆนำเขาเยอะนะถ้าตอนนั้นโดน Oh man, โด it น was a slow เขา start เรียกอะไร first. นะ If it wasn't for ชนะได้ Corbin's บ้างสัก clutches, ตามันก็ยัง that พอ first ลุ้น half would ที่ have จะช gotten นะ out of hand แบบ pretty แม quick. ปแรก For นะ us in จ that ริงๆ timeout, แล้ว I gave them จริง 3 rounds to do. 3 แต่ rounds in a แต่ row. เราโดน They โด were นจน confident แบ this บ round's coming for us. PRX had some โดน good reads though. They นั่น had แหละ some good โดนจน ตามทัน quite a few โดนจ adjustments นหลังแหก And yeah, my final question would be, I Don't mean, call what out, theไม่ combat ไหว breakfast. That guy was popping off repeatedly. I mean, just dominant จริง performances ครับ from ไม่ top เหมื to อนลา bottom. เต้ทุก Easy answer. Chick-fil-A. อย่างเดียวเลย Chick-fil-A, okay, well, you heard it here first. I'm going to send it back to the desk. Best of luck ไม่ with the เป็น rest ไร of the แล้ว series, Potter. มันเป็นสัจธรรมเหมือนกับที่เราผูกไปเราอยู่ข้างหลังเพื่อนอยู่ข้างหน้าแต่เราตาย แต่บางทีอะทามมิ่งดีนะ แต่ยิงไม่โดนเฉยเลย จริง พายเนี่ยเป็นบ่อยมากเลย ลินหงุดหงิดมากนะทามมิ่งตัวเองดีอะแล้วยิงไม่ถูก ทามมิ่งแบบดีมากเข้าหลังเข้าแหละสุดท้ายเป็นไงยิงไม่โดนเลย เขาหันมานัดเดียวแตก What a match we just witnessed. EG coming from the clutches of defeat. It looked like Paper X Sideshow had their number. For a good chunk of those rounds, it was แต่คอม boiling down นี่ to heroic ใช้สกิล clutches. แบบ And เข้าตัวมากเลย ultimately, it เข้าแบ would บ be เข้ามาก EG continuing to show why they are ไม่ a ว่าจะยิ damn ง good ตรงไหน ascent. ก็คือแบบ Potter was talking about ทำดาเมจได้ตลอด
but he was everywhere. He was he was ไม่เป็นไรด่านนี้ด่าน EG เรื่องนี้ he was all over เอ้ย PRX at all times, winning เพิ่ง huge สังเกตว่า rounds ดาวไว and a ไม่ live ขึ้น game, จั I ด think, เลย and นะเนี่ย also helping keep the rest of his team in it who actually weren't having that กล้องไม่จับดาวไวเลยอะเลยรู้สึกว่าดาวไวโดนกดมากเลย It's looking shaky out น่า there. จะเป็นเพราะทามมิ่งแฟดด้วยแหละ Very happy with how he performed. timing Going into the อะไร rest of them, like, guys, can I get some help รู้สึก as เหมือน well? Like, are you going to play the game? แฟดไม่โดนซะเยอะกว่านี้ไม่ได้หมายถึงว่าแฟดไม่โดนแบบว่าไม่เข้าตานะนู่นแต่มันว่าฝั่งนู้นเขาเล่นช้ามันก็เลยทำให้แฟดอะไม่เจออะไร เขาเห็นอยู่แล้วอ่ะเปเปอร์เลสเขาตั้งรับมันจะเหมือนบุกไงเขาก็เลยเล่นไกลมาก A couple of the players around him really stepped up. Ethan had outrageous rounds. มันก็เป็นแผนรับมือของทีมที่เขาทำมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว Because we're going to continue to talk about calm for our Horizon high-speed moment of the match. Because guess what? That round 19 clutch needs to be watched again. And yes, Doug, I totally agree with you. เนี่ยอันเนี้ย Everyone stepped up. ไม่ควรเสียได้เสีย Just เลย smart plays across the board. But just the brain, I could see his brain expand in real time as this was happening. มีคนติดอันนี้เหรอไอช่องน้อยตรงนั้นไอช่องน้อยฝั่งซ้าย I know one thing and one thing only น่า about จะ Tom, and that he's always ก็เลยดูซ้ายใช่ไหม he's ล่ะ never not อาจ been จะเป็นไป flanking. ได้ This guy wins so many แล้วแบบ matches สมมุติมันปิดแล้วไง just by doing that. But เขา he was เดินไปตั้ง excellent นาน throughout these clutches. I think for EG the slow start is real because like you're talking about, Ethan had some great rounds towards the end, and I think in particular it seemed like Busio's calling was really warming up. They had some nice แล้ว ideas เขา on เดิน that อย่าง attack ไกล side, using really like late round darts to fake out an A exec, go out towards B, selling a lot of those fakes that were super effective against PRX. I think to be able to เขา close เดิน that ใช่ไหม map out เขาไม่ได้วิ่ง beyond ใช่ just ไหม the insane individual performance. วิ่ง Yeah, they're going to need more though. ตอนอยู่ในจุดไม่ได้ยินเสียงเลยหรือเปล่า ตอนที่เขาออกมาเขาไม่ได้วิ่งเขาชิปเลย แต่ตอนที่แบบอ้อมมาเขาวิ่งแบบวิ่งเลยอะ I don't think there was a single มัน round น่าจะไม่ได้ where ยิน they เสียง did เนอะระยะ right ได้ off ยิ the นมัน bat น่าจะ take ไกล game ไป in control. ใช่ใช่ Right, and they learned how to navigate around that. A lot of times they were corralled towards A, they were corralled back in their spawn, and they สอ were งหนึ่ง able to ได้ไหม navigate through อยาก that. นอน So เช้า if อ่ะ they can continue to handle that เบื่อ pressure that ให้ผมอ่าน PRX หนังสือ and เธอได้ให้ Fire ผมเกลือ that we see อ่าน from หนัง them, สือ I เธอ think ได้ that bodes well. Yeah, I mean, look, I ทำไมอลินจะเอา2-0หรอ ไม่อยากได้ 2-1 หรอ เอา2-1 and it's only going to continue to be like this. ลิน Now, of course, let's go ไม่ ahead ไง and ตานี่จบเร็วๆไงแบบ This time, เปเปอร์เลย we're แบ going to บ be checking in on ตุ้ม Demon ตามตุ้ม 1. ตามสาม But as ศูน we ย์ continue this conversation, โอ้ and ยาก also I think คิด even ว่าน่าจะ3 ชั่วโม another ง interesting รวม point to bring ตัด up, because you รว guys ม were รี talking รวมอะไร about น่าจะ like 3 ชั่วโมง Calm พอ going ดี to the locker room being like, guys, I just need someone out there to shoot their คือ gun. จริงๆตอน I แข่ง think อาจ that จะ you เร็ว really นะ going แต่ to be ว่า turning ตอน to a guy ไอ้ like เนี่ย Demon 1 who ตอน did ที่ตัด have มัน some ลงอาจ moments จะ and ช้า also a clutch เพราะ himself ข้างใน against สดนะ something คุณ which พาย is quite the motivator. เขาไม่ได้ตัด Barely นะ any moments. This was his worstไม่ map of the entire event at Champions. And that's the ไม่ถึง question. จัง Is หวะ that ใส่ going to keep ทา up? มิ่ง It จัง seems หวะ very unlikely. จังหวะ You know, ดี at some point, he's just going to งงวะ revert to his average. ไม่ His เขา average ตัด is so much higher than เขา you just ทายซีชั่นเขาก็ตัดใน witnessed ตอน there นั้น on a เล set. ย You know, it's still decent that they can win when Demon 1's having his worst map. เขา But ก็ that เอาแบ also บ means he's ฉาก got to นั้นมา step ตัด up when he's going to be playing on Binding คน Pearl. คน Again, he บาง has คน been the เขา best มือเร็วจ statistical ริง player นะ of แบบ the event thus มือ far. อา And if ชี we พ can even get close to that form from map 2, มืออาชี I พ think อะ there นะ is ว่าไม่ได้ a really good เขาคง chance ซ้อ for มกัน EG มา to look นานแล้วแหละ stronger in that one. But what's interesting is that the last comp that EG played on Bind was so weird. Busio was มันแค่ locking วี the สอง chamber. วิ There was คือ another เขา map where ตัด they're บาง moving ช็อต Demon มา 1 แล้ว away ไง from his ตัดบางช็อตที่ normal เท่ comfort roles. ๆเข้า You มา get แล้ว charging เรา onto แบ the บ raise there. So this is another ช็อ one ต where สุดท้าย I อ่ะ don't know ช็อต if สุ you ดท้าย can แค่วิ look เดียว to นะ Demon เขาก็ 1 ตัดมา to be ช่วง the สุด carry. ท้าย It's พอ not ดี going to be his ทุกคนที่ว่า normal สนาม star มันมืด power ใช่ไหม that ฉัน you ก็ get ไม่ when รู้ he's เลยว่า playing ตรงนั้น Jet. กี่โมง But แล้ว I think there are เช้า certain มาก players you see step up there. อี If ลมอะเนาะ Busio has a map like he did at เขา Tokyo, คงไม่ or แข่ง Wojno has one of those raise maps he's known for, I think those แน่ are the น win อน conditions I'm looking แต่ at. เสียงดังขนาด Map นั้น 1 น่าจะนอน belonging นั่น to EG here, but let's actually go ahead and hear what the coach of PRX อาจ Alex จะ had จัด to เหมือน say คอนเสิร์ ahead ต of map จัดตอน 2. กลางคืน Brent here แล้วคอน joined เสิร์ต by ไปจบตอน Alex ตี as well ห้า after that map number อ one ลิส as หน้า well. แด Very งเพราะ close ว่าไฟ affair. You know, could have gone นึกว่า either โกรธ way. Short and sweet. What I adjustments are you going to be know, making for the rest of the series นึก here to ว่า come โกรธ back เป็น into หน้า it? แดง I think we're a little bit nervous
us coming into game 1. We let them come back into it. แต่เขาไม่ค่อยจับเลยวันเนี้ย Clutch killed us. จับ So วงกล we'll ของ try อา and ลี keep ฟ it calm, keep it happier, and try and just be less tense. แต่วันนี้เขาต้องเรียกนะกล้องของแต่ละทีมดูเฉลี่ยมากแบบแบ่งดีมากไม่ใช่แบบลูกรักขนาดนั้นนะ ไม่เหมือนทุกทีทุกทีก็คือแบบต้องมีลูกรักสักคนหนึ่งในเกมอะไรอย่างนั้น จริง Ran out of the start with a lot of confidence, Mimi. So it does feel like ก็เพราะเขาแข่งแบบสูสีกันแหละว่าไม่ได้ quite aggressively.
It can, but if there was a team to be able to ด่าน rally นี้ back, I คิด think ว่า it ยัง would ไง be ว่า Heavyweight. ที They ม were เนี้ย really the first team ทีม to เปเปอร์ make เล็ก a จะเอา reverse อะไร sweep มา happen to รี win ว่า their ดูเอลลี international แต่ race สอง all the way back in Pacific. Like we've been talking about a lot. Sometimes something just needs that moment to warm up for everyone to get used to the stage together. เรสก็ได้อยู่ฟินิกก็ได้อยู่เรส I'm looking forward to the race head today. I Harbour really am. I feel like, Sky you know, Jorgamo has Joy talked up the or fact that he respects Jing. They both have Lena insane มั้ง movement. They're going to be the tip of the spear แต่นี่แหละ for both of ไม่ these ใช่ teams. ลีน่าลินว่าด่านนี้ Admittedly, ไม่เห we're มาะกับลี expecting น่าลินว่า something น่าจะ more เอา also เกียร on ติ the มากกว่า Reina. Yeah, and you know เจ็ด what กับ though? เล I ย actually tip my hat a little bit more to Jing, 'cause I feel like Jing was having a one hell of a game, and if he keeps on firing like that, Josh, I really can't see how EG สโมส tries ร to, อาจจะเป็น especially ไปได้ going so freely up behind. He actually แต่ performed ฮาร์เบอ better ร์ on น่า the จะมี defensive แน่ half as well, and his utility ใช่ was really important for them controlling, like B-Main, as you talked ฮา about ร์เบอร์ earlier. ด่านนี้หรอ And they're going to be starting on attack side here on Buying. ภาษาเขียน And that was where Jing was just kind of sending himself in so that เรียน something, ว่าถ้าเอามาลิน you เอา know, the defenders are ถ้า distracted เป็น and ลิน something นะ entries. So that's the combo that you should look towards. ลิ Those น two players on their น่า attack จะ side เล่ are นตัว going นั้นมาก to be กว่า looking to tear holes in โอ EG's เมียน defense. มากกว่า Yeah, it's almost like when we had the chamber meta where the dive players Oh, want man. หรือไม่ก็ someone ไว who's เปอร์ creating space to enable that second player in to เฮ้ยลุง drive. บีม And I think this is a very good ลืม map คิด for ได้ไง some. ด่านนี้ We ต้อง already ลุ saw ง him บีม looking ดิ quite good on the Reina in the เรา first ก็ map, ลืม especially those ก็ first ลื few ม rounds, that first ลื ลืม round. ไปเล And ย I think this is another ว้า card ว that is แก really มัน built around enabling เกมแบบ him, คลาส especially สิก since สุด Paper แล้ว again has กับด่าน so เนี้ many ย creative options here. You'll see really strange โอ้ pathing ย with the จำแล้ว harbor walls จำอีก coming นิ in, นทาตรง Jing นี้ going like backside เฮ้ย on ไม่ the ใช่ 8 ลิน seconds แน่นอน instead เพ of ราะ just ลิน taking พูด round อยู่ space. ไม่มี It's a เวลา very นินทา disruptive นะ style to play against. And that's กี่ what นินทา concerns ถึง me ฉั a น little แน่ bit เลย because in ไม่ the หลับ first ไม่นอ half น of the set, when you saw Paper X attacking, Forsaken was getting a แกยังไม่ huge นอนอี value กแล้ว out เนี่ of ย putting his cove down in the jokes รู้เลย to let them คำ into นี้ sights. And it took EG a long เพิ่ง time รู้ to ว่า adapt to that. ตรง And ข้างล่างมันเป็ frankly, น they were รูป saved แมป by ด้วย Com having a life อย่าง game. ชอบ If someone doesn't step up to a really huge degree for Paper X, sorry, for อันนี้ EG, ทำเพื่อถ่าย it ทำ might โดยเฉ take พาะ them เลย still เนี่ย a while to adjust to what น่าจะใช่ Paper X are doing. And แสง using น่า the จะ hard เยอะเขา utility น่าจะ in that ร้อน kind อ of ยู่ way. นะคุณพายเอาจริง Yes, they just played against a very เขาไม่ similar มีเหงื่อ comp, เลยนะ but when it's a new map, คุณ it's พาย new ว่ามันก็ ideas. น่าจะเย็น And อยู่แห with ละ Paper X, you do all the หมาย vodka ถึง you like, ทั้ง they'll ร้อน be ทั้ง coming เย็น out ใน with เวลา new เดียวกัน things created เป็น on ไข้ the พอดี fly. And here's your prime gaming agent selected. เนี่ย Once เล again, น่า we're จ going to ริง see ด้วย that Reina เฮ้ย Rin ฮาร์เบอร์จริงเหรอเนี่ย well, and เล่นนะ Demon หรอ One is actually swapping ซัม over ติง to ไม่เล่น Jing. เจ We นแล้ว saw หรอ Lucio take that role last time. I love that change. I think Demon One เรียน was ว่า on เกม fire น่า when จะ he เหมาะ played กับด่าน Chamber นี้มากกว่าไหมแก on this map พร้อ previously. มเดียวกับ I ตา prefer ที่ it. แล้ว I เลย think it จ้า makes more เปลี่ยน sense. แค่แบบ Get ไว him เปอ out ร์ there. เป็น I also ลู think ก it's บิน really important for that to be where you have the chamber because ความ again, คุ้นเคย he had a ไม่ slower ก็ game. ไม่ He had a slower game in map one, so ไม่ get him a ไม่ little ใช่ bit ความ boost, คุ้น get him เคยข comfortable, องด่าน set him up for success, and คุ้นเคย really นะ let him go. People haven't really watched นี่ไง this guy on ที่ chamber. จำ พลิกไป ได้ แค่สองครั้งเอง เทเบอร์ที่โยนติดอันนั้นน่ะ He's taking names in Over smaller 1,000 tournaments here. Yeah, he's ที่ไป super แข่งที่ comfortable on chamber. So ญี่ I ปุ่น think อะ that's a great change. ที่โย But น on the ลูก other บอล side, Josh, you're already talking about some of the เอ things อชนะ that แบบ make แปล this ก Paper X comp ๆคนโยน so ก็งง good. I ฝั่ง think ตรง one ข้าม of ก็ them is ง with ง this dive อะไร of เนี่ Jing ย and the double flash ของ combos ฝั่ง you can EG get with the เพิ่ง Reina มา Sky. สองครั้ง It can เอ be งนับค pretty รั้งนี้ difficult ด้วย to play chamber against that. I expect Paper X to prioritize shutting down those TPs. And now that you have Demon One on Chamber Oh, too, that you is can so actually sweet. leave him alone to จริง guard one of the sites with his trademark rendezvous สนาม setup, แข่ง and ช you อบ can มี start สีแดง force สี stacking ทอง the สี other แดง side สี on ทอง defense, which is really good against a มัน Paper เห X มาะ team กับ that ความ doesn't มืด default ไง very much. Well, let's มัน find จะ out เด่น if this มาก rematch goes the distance and if Paper X can walk away with เฮ้ the ย win เอา here on Bind. Let's go รี ahead
กว่าสีเขียวนะคุณพาย ไม่ใช่ว่าไม่ชอบสีเขียวนะแต่ว่าถ้าอยู่ในความมืดสีเขียวก็เด่นแบบเด่นกว่าเพื่อนเลยอะถ้าเอาใส่เฉพาะที่ว่าเสื้อมีขอบสีเขียวเฮ้ยเฮลินชอบเปเปอร์เล็กแล้วเสื้อเปเปอร์เล็กอะมันมีสีสันดีมันมุนครับเสื้อเป็นบริกที่ใครใส่ก็เด่นเพราะว่าเสื้อมัน The good news, I would say, if you're a PRX fan, is historically we've seen them bounce back quite nicely after any kind of loss. สนามน่าจะเย็นส่วนความร้อนน่าจะคนเล่นคนแข่งสร้างกันเองเหงื่อแต่ไม่ใช่อะไรนะหัวร้อนโมโหไงโดนยิงหลังเนี่ยโดนเลิกยิงหลังแตกเนี่ยเอเวอร์เล็กอ่ะน่าจะร้อนอยู่แหละเป็นใครใครก็ร้อนจะโดนยิงหลังอย่างเยอะ plant in the back here, it would seem. Swing around actually into the front for Forsaken. Get this spike over more towards default. This mind tries to hold the line and backside. Can't make it happen here. Ends up backing out. It's just a bloodbath here. Suddenly we're into a 2v2. เขาเตี้ยใครเขาเล่นสมูกันอยู่แถวนี้ The smokes getting decayed down. Now it's all in the blink of an eye. มอสมูกันอยู่แถวนี้2 คน
อย่านะ One flash to try to play with here. สาธิต Shots continue to ใครเป็น come แอ his คแท็ก way. ไหม Spike เรานี่หว่า scooped up. It's gonna go through spawn. เราเนี่ยเปเปอร์เล็กมีตั้งรับด้วยละ Cross. He's just going to try to exit. He does have time to play with, but they also have a teleporter on their side, so they can very quickly get their way over to the โห B จริง side. ๆถ้าคอมไม่โยกทีนะ This was เป just เปอร์เล็กอาจจะ a ไม่ได้ย้าย brilliant เขา rotation เรียก here ว่า from ไม่ EG. ได้ย้าย Quick into the ไม่ได้ย้าย teleporter. โซน This is the same kind of pistol setup, except map sides are swapped. They leave the chamber on one side, the other 4 players on the other, so they can pivot around that chamber if need be. Otherwise, it's a really ferocious defense. Let's โด see น if กัน Devon ได้แล้วเนี่ยวิ่งมาเจอกันเองปะเนี่ย strong defensive zone here เฮ้ย in this moment. วิ่งเข้าลองอีกต่างหากนะไอ้พวกนี้ Right เหมือนรู้ว่า นี่นะคะ 92 health. Jogamo. Frenzy at range. เฮ้ยสูงไปสูงไป He gets the dink, but cannot get จริ the งแล้ว kills. อ่ะ And that's going to be the pistol round going the way of EG. จริงแล้วอ่ะ Second pistol win for them as they start things off 1-0. Yeah, Niết and điệu, again, niết điệu, just thôi, a thôi. brilliant setup on these pistols from EG on Bind. Going back to what we saw สูง against ไม่นิดเดียวเอง Foot on their defender's side. ไม่ They เป็น won ไร that pistol, แค่ and then they ตาแร strung ก 6 ตาแรก rounds together on Bind. Last time they แต่ played จัง it, หวะ so โฟร์สคิน absolutely นี่เมาส see if มูท PRX can เดี๋ยว stop เขาเห็น them. ปลายปืนอีก Just อ่ะ a pixel spotted there. Just เสียดาย enough. เสียดาย Just enough, and you can see the sprays are getting a little bit off for PRX. You can, ยิ้มน้อย you ยิ้ know, มน้อย Coach Alex just talked about it in that interview that there's some nerves that are starting to play ถ้า into แพ้รอบนี้ PRX. ก็ Even though they are ก็ the ต้อง TDS that had that รอที่ first สาม sweep in a best of 5 against DRX in the VCT Pacific แข่งรอ Finals. ที่สาม Still though, this is an even bigger stage. There's so much pressure on them to get this win. To the last representative of Pacific left here in this event. Certainly, everyone over on the other side of the Pacific Ocean is rooting for them. จริงเจ็บไปนิดนึง Sprays down short. This is just going to be a full set coming through. Jing going to take it out first and foremost. Good damage across. Now on to something. Can they find any value whatsoever? It seems like the answer is going to be no. And there you go. It's confirmed. โอ้โหจบอย่างเร็วเลย Prime Gaming flawless เขาไม่ here ส in ต็อป this สถานอะไรเลยอะ anti-eco round. EG showed up huge. Already 5-0-1 on the start. 2 orbs away from having that showstopper online. Look what they're doing. They're 5 stacking B. มันเข้ายากอยู่แล้วแหละเพราะว่าฝั่งเขาก็สมองสอง Maneuvers round to round. How ปื they นเรา change ก็ sides น้อย round to แล้ว round. โอ้โห Okay, finally now. Okay, they're gonna send Com back to the other side. I think realizing that อาจ maybe ภูมิใจในตัวหลาน not be the ideal play. But PRX is just gonna spread the map a little bit here. Just Forsaken on his own towards short. 2 showers to hoop. เฮ้ย Rush. Yeah. วายซื้อผิดที่นะ Well, the spot one has it. The Smith can take it. Yeah, he ๆหู needs จะ to. ตาย Down to 10 HP, but now the healing is going to be gone as Divide falls to boost. เอ้ยนะใครก็ได้ซื้อรับ To rely on ช่วยตับตีตี another kill or an assist to be able to try to get any โห kind แล้ว of ดา help ไว back. รับคอไป1 หมัด Gotta clear this เอา smoke. ดาวไว้วันนี้ตามมิ่งไม่ดีนะ Know that Judge is around. Do they sense this? Sky Smoke comes down. He pushes up into this one. Forsaken just อะไร on เนี่ย the edge. อย่างเงี้ย Pushes เฮ้ย it สวย forward, ดิ headshot, มาแค่ flushes เห็น him ก่อ out. น Major play here for Forsaken. Anyone else goes down. เฮ้ย เฮ้ย in that position. ดูซัมติงผมสิครับ ดูซัมติงผมด้วยครับ All the way around through that defender spawn. Catch them by surprise. Jing up close, just on the opposite side of the wall. สวย Managing to find one. สวย Continues to อุ๊ย spray in. Will be able to find the second. อุ้ยหลัง Who's เข้า still gone? Now it's all on Demon 1. Mind Freak. Getting a bit of a read here. Swing onto the corner. And he just can't quite get his head lined up. Mind Freak survives with 10 HP. ซัมซัมติงบอกว่าฉันออกมาทำไม Yeah, and I like what EG's showing here. เอาแม่ฝั่งหนูเขากลั Showing ว some pressure, เออ showing some อ้อม things อา that จจะมี PRX ข้อ has ผิด to พลาด respect ไง going forward. Something that's ดี going to ที่ be in ไม่ their มีข้อ mind. ผิดพลาดอะไร Forsaken just barely getting the better of Kami. I mean, if Kami had been turned another 10 degrees to his มุม left, นี้ก็ดี he might have been น้อง able to ยิน take Forsaken down. อย่าง This สวย would be เล a ยครับ completely different round, but again, sometimes PRX just ชอบ kind นั of กแลยิงสโมูก as เนี่ย brilliant as เอ they อ are on the fly. ลิน as ชอบเล่นกับ brilliant ส as โม they ก are นะ kind ส of นุกดี developing their own unique มัน ก็ ช่าง คือ ส ฝั่ง นุก นู้น and methods. They do ก็คือ kind แบ of บ lose ฝั่งนู้นก็ track คือ of สโมูก possibilities. แบบเดียวกับเราบางทีพายก็แยกไม่ออกบางที The first Hunter's Fury from มอง Common ไม่ทัน previous map. คอม Here คล้ายๆกัน they're not quite reading that judge play. มีความคล้ายคลึง Smoked by it a couple times in the round before, but แต่แค่ฝั่งเราไม่มีตัวกัน อืม grabbing ใช่ that orb again. ทำไม The เสียง name of the game for เสียง PRX ไมค์ off คุณ the พาย bat เหมือน again, รู้สึกแบบ Jing ult. แปลก Dog แต่ out. ขนาดนั้นเลยเหรอ Good amount of information spotting too. ๆ And อื something ม unable to find the ไม่ punish. ไม่ขนาด กล้อ นั้ ง น เหรอ มันกล้องนิดนึงเหมือนกอเทปอะมันจะมีเสียงเหมือนกอเทป Punching their way forward, getting ready to attack here. Bap. Onto short. Look at his high low. Oh, ยั yeah. งมีอยู่ไหม Shoulder spotted. Lear's going to come through. That does not catch on to Ethan. They will ส be วย able to ครั kind บ of โอ้ my god nice pick. อ้าว That's just the เรา solo นี่ player. 3 ทีม players เรา here นี่ in response to the side of EG. ทีมเรา Ready to ตาย go นี่ on something this สวย ดี ครับอะไรอะ As rotations begin from the side
ลืมว่าเราเป็น พี่ บู จะ ม เทียร์ผิดทางนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Forsaken gone. สไปโต Grenade forward, Devi has to exit. Gets himself out of lamps, avoiding the damage. ไม่ได้ Showstopper at the ready. Should he feel that he needs it? And that was Spike. แล้วลูกซองด้วย Such a poor position. Challenge into the มัน corner. ไม่ใช่ลูกซอง Joggo มัง wins ก it รนึก out. ว่าลูกซอง Now on for the flawless, and they will โอ้ find it. my god Yet another one tucked under their belts. EG moving up 3 to 1. ทีนี้เขากันกันดีจริงๆนะ And some concerning things in ถ้าได้ that กัน round for ก่อน PRX. Some great holds here ก็ from จริง EG. เขาเนียบ That อยู่นะ high-low setup there. มาไม่ได้ Demon 1 is sort of pseudo bait for Ethan to use the pop flash around the corner. But you got to be careful with these Reinas. Playing on your own. ไม่ปล่อยจังหวะให้ So บุกเข้า feast เล or ย famine. And I'd like to see something work เขา with, เช็คทุกมุมเลย especially Forsaken and some of the other players to kind of get some of that momentum, get that blood underneath him, get his confidence going, because his aim already looks a little shaky to me. A lot of times he might at least ding up Ethan there on Ethan's jiggle peak. Instead, he just whips completely, and it's a delayed reaction as well. So, still though, going to be Spike on the other side. They're going to try to clear some space, make sure the octagon here is empty of that brilliant util เอาจ specialist ริงๆนะ Ethan. He has to back up. ให้ Trademark พูดกัน cleared. ตามความเชียร์ Now a นะ lot of space being gained จ here ริงๆ by แล้วคนที่ PRX. เชียร์ Something เป that เปอร์ killed ลิก them เยอะกว่า sometimes อา on จ their จะเป็น defender เพราะ side เรื่อง on Ascent, giving up พฤติกรรม space, and นั่นแห oh ละ my god, Demon Push up One. the challenge. A little bit of damage across, but it doesn't matter. ไม่แน่ Can't fix. ก็ไม่ได้บอกว่าทีมอื่นพฤติกรรมไม่ดีนะแต่ก็แค่แบบ Just a quick little นะ spot. มันก็เห็นกันอยู่ มันตนน้อยอ่ะทีมเนี้ยมันแบบตนน้อย Cut off นิด Demon One, but he still continues to play forward. มั Ethan นก็เห็นกันอยู่อะ timing เนาะ swing, but Forsaken turns back. สวยนะ Managed to get that covering fire through. The outfight as well going to be used. Calm just trying to spray out through labs. Forsaken swings ส under วย the corner. สวย Down two. ไม่ก็ทำอย่างนี้ได้ยังไงสอนบ้างสิ Now it's just อยาก Bustiel ได้ left standing. บ้าง เราอ่ะเป็นฝ่ายโดนตายเป็นฝ่ายถ้าเป็นแบบเนี้ยเราน่ะเป็นฝ่ายโดนยิง ใช่ ตาย เราเป็นฝั่งนู้น Costly เนี่ย for the side of ฝั่งนี้โดน PRX, ยิง given ส they อง have not been able to build up too much cash. เราล้มคู่เลยคุณพาย Eliminations found would still be very ลิ strong น for the ลิน side of ลี EG. กระสุนคุณพายกำลังใช้ไอเทมอย่างเงี้ย ใช่ใช้สกิล Goes for the jump and just can't quite reset. Devi รู้เลย bail อะ out something in case he wasn't able to find it himself. And that's ฉาก gonna เมื่อ be กี้ PRX คุ้น now มาก putting it back to within แต่เป็น one. ฝั่งนู้นนะไม่ใช่ฝั่งนี้ I เอ like อ the entry คุณ here. ว่าเราเคยเจอแบบนี้มาเยอะมาก Again, clearing that space to make sure they've got Hookah and Octagon. ช็อตเปเปอร์เล็กอะ to work เวลา with มอง this เหมือน time. เหมือนมองตัวเองเอา Forsaken just getting in there. เออ Using มอง that cold มอง cut ตัว off เอง that ไม่ใช่ว่า elbow มองอะไร angle นะ มอง where somebody's ฝั่ง close ตรง to ข้ามที่โดนอะ the B main คือเรา Really เราโด smart. นเปเปอร์เล็กทำแบบนั้นใส่ เนี่ยเวลาเราเป็นฝ่ายกันอะเราจะเป็นแบบลาวเมื่อกี้เลยคือโดนยับ Landing on top of Covey rather than in front of it. Yeah, it was totally My on purpose. God. Yeah, คิดแล้วตลกอะทำไมมันมี early ฉาก on, อะไร trying เย to อะแบ stop บนี้ any นะ aggression, but as we can see, everybody's playing ใน very far back. พอมาคิดก็นั่งคิดในทัวร์นาเมนต์มันก็มีฉากอะไรแบบนี้เหมือนกันเนาะ สัจธรรมของเกมเลยลินว่า Call here from Demon One. They're rotating heavily off the back of that Trailblazer, kind of ค่ะ expecting some sort of basic pushes here. A lot ยิง of ของ teams ส use วย those Trailblazers as kind of their lead into เขาน่าจะ entries รู้ to kind มุ of ม get อยู่ their แล้ว info, especially with this comp that Paper Rex has. จู่ And จู่ yeah, จู่ they're ห่าง gonna กัน dial นิ it ด right เดียว up. Oh my god. โอ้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  There's the Cove, actually has the setup this time. Something is dropping down. โอ้โหอะไรเย โอ้ อะ ย แยะ โอ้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  Managing to find one, but then Jing takes him down with a showstopper of his own. Ethan gonna be stunned up here in the backside. The reckoning comes across. Lucio pushing out from the backside. น้องโฟร์สเคนผิดอะไรอะโดนอีกแล้วเนี่ย Taken out. Answering orbital now from Bucio. ได้ยิน Turns เสีย to ง the side device. สวย Finding the สวย kill. เอาไป Trailblazer cleared out. เลิกเขา เขาโล Shuts เขาโล it down. แต่ออฟนะ Narrow margins here. Demon One cannot get the off Sweet. shot through. A 2v2. มุมนี้ Tips his way forward into the smoke. Tips back, finds Mike. สารยังเลย Black Judge. You can absolutely do some damage with that one. Paint shells landing at the feet, but now it's cut เมื่อ down. กี้เพิ่งมาคิด Things ได้ swinging around through lamps, finding him. เลยคิดอยู่ว่า These flank angles are gonna be แต่มันคง difficult เป็น to ไป deal ไม่ with, ได้ but อะ the เพื่อน timing's เล็กกัน good เนาะ for EG. If they can cut Forsaken down, you คุณ haul ไทย there. เสียงไม่เป็นอันนั้นอีกแล้วอ่ะ Very, very difficult. อ๋ออยู่ไกลไหมอ่ะ อ๋อ Look at EG Yeah, is in Paper but Rex's I head am- with these plants. ถ้าอยู่ใกล้มันก็ไม่เป็นหรอก แต่ถ้าอยู่ไกลไหมมันก็จะกล้องเป็นเรื่องปกติ He's continuing to push up, finds Simela. himself a third in the เนี่ย round. เห็นปะ น่าจะใช่ใช่ Perhaps the next ถ้าอยู่ victim, ไกล but ไหม no. มันจะกล้อง Catches a shoulder, takes him down. Now into a ถ้าอยู่ใกล้ 2v2. ไหมมันจะไม่ค่อย Driving กล้อง light เท่า through. ไหร่ Cobb not getting spotted, but Forsaken catching Ethanแต่ก็ up and มัน having ก็ the มีวิ bullet. ธีไม่ให้ The กล้อง barrel now spotted. Cobb with the frenzy. อัน โอ้ นี้กล้อง my With the god guts yet again. อีกแล้ว It อ่ะ doesn't matter what My God, weapon, what man. util you put in this guy's hands, he continues to win out to get these Red Bull clutches รู้สึ for ก his วันนี้ squad. เป็นเล็กใจ EG ร้อน now ไปหน่อย up 5 to จริง 2.
ร้อนแบบไม่เหมือนทุกทีอย่างน้อยทุกทีมันยังมีแบบ
and that's what's losing them so ไม่ many รู้ of เขาอาจ these จะเล่นป rounds. กติก็ได้ He's just so patient here. หรื They อแค่ don't อาจจะ expect แพ้ทาง two. They ก็ไม่ clear รู้ Demon 1. อา They จจะ think แพ้ทาง surely ก็ได้ we've dealt with the flanker. But Calm is always flanking. He is just on a permanent flank. And he's just he knows it too. He is วันนี้เน็ต clutching ไม่ค่อยดีเลยทุก time คน and โท time ษตร again. ง I นี้ mean, one of the most spectacular individual performances in terms of clutches I have seen in quite some time here from Calm. โอ้ย Guiding light out. เปล่ากันทั่วหน้า ตอนนี้รู้สึกว่าเปเปอร์เล็กบุกเหมือนไม่ใช่บุก Clear comes in, tucks away behind the box with just a โด little นแน่เลย recoil. อะ Oh man, spots him. Knocks down something. Gets a slow field now out, and he wants to reaggress up into hookah. He's looking for the target. Sees the corner โอ้ divide. ย Gets himself a second. Jogamo TPing forward. The challenge coming in. Forsaken will get the kill, but the boom bot โอ้ secures it. ย Demon 1 on a tear here. The Tour Force delivering. So now it's just Jing left standing in an impossible scenario. Spotted. เขารู้ว่ามีจัดด้วย Some damage dealt. โดน ออก ล้อ ไม่ได้ด้วย น้องกิมบอกว่าฝั่งตรงข้ามบอกว่าโดนแล้วออกมาซะ Looking for that 4K. I don't think he's going to be denied. It seems like Jing has no idea. my They are god encroaching on his position right now. They certainly are not. ยังไงก็โดนอ่ะ ยังไงก็โดนเพราะของเขาล้อมแล้วอ่ะ ใช่ Very clean from the side of Evil Geniuses, who are now up by 4. The pressure certainly mounting on Paper X. And this off angle to start is huge, and then getting ahead of the cascade is something. อันตียังคุ้มเลย And it's just great positioning here from Demon 1. Period. End of story. And he's able to stay ahead ขอกระปั้น of those smokes. Like, kind of one of the things that can give Chambers a problem on Vine is the heavy amount. You know, most teams เรา are ไม่สนใจ controller. ขอกระปั้นแล้วโยก Some โยก difficulty in finding some value out โย of ก those อยากชนกับปั้นกับเพื่อนไม่สนใจ เสา Yeah, แห it is ง a thrifty round there for Paper X, but still. Oh. Nice Demon pick. 1. I'm trying to go ฝั่ง on นู้น an EG unexpected ความ swing มั่น to ใจ his มา credit. มากเลย Yeah, อาจจะ who's ต้อง gonna รอ expect EG you เล่น swing พลาด that อ่ะ off ตอน of เนี้ย your or on top of แล้ว your ก็ own team's ให้กำลัง following. ใจเราเก็บเอสักครั้งหนึ่ง Red is watched. Mind Freak comes away เค with ย that สัง kill เกต for นะ a เปเปอร์เล็กอะเก็บเอได้เราแบบคือสู้มาก Some other time. Sometimes รอจังหวะมาจริงๆนะดูเปลิกอะ ต้องหา ถ้า ต้อ ไม่ ง มีจังหวะมามันก็คือไม่มาจริง เหมือนกันปลุกกำลังใจ ได้ Too far back. Couldn't break that line of sight there with the บุ truck. ริน Now คม Jing มากคมอะไรอะ into น้อง enemy จินคม territory. กว่า He's gonna try to get a catch here. Ethan swinging around, spots him. เฮ้ยระวัง Maybe หลัง back น้อง away, จิน gets a shot. He'll try to make his exit. Jogamo now, though, spotting him, clears him out. It's a shutdown. Boombot looking to just blast back that. เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้หัวใจจะวายมากหัวใจตรงเจอที่ตะตุ่ม Round off these อีกแล้ว ๆหลังอีกแล้วอ่ะ A อีกแล้วเหรอ 1v3. คนเดียว Certainly he cannot. แต่ ห ไม่ ลังอีกแล้วอ่ะ Would have to start with ไม่เป็นไร Mind Freak. ไม That ฟิก volley น่า still จะ in the เช็ค back ให้อยู่ pocket. ตัวไมฟิกเดินโผล่นะสิ หรือไม่เขาเซฟเพื่อตัดปืนนะ Just gonna look to play this out patiently. อ่ะ Try โด to น take ตัด some หมด ไมฟิกเดินโผล่แน่เลย away from Paper X. ซัมติงน่าจะโดนมากกว่า kind of expecting this. ไมฟิกโดดทั้งคู่เลยจ้า So much time has gone by. He can't try to play for the round win. พูดคนไหนตายหมดเลยครับ Looking for the catch. Footsteps should be heard on เฮ้ย either จะเจอ side. กัน ตัวนี้คนแน่เลย Swing gets ready to come in. จะเจอกัน It's gonna be Calm. Still comes up with 3. He still takes the guns away from them. เขาคมกว่าได้แหละ I mean, sure as วัน Paper เนี้ย X, you get around on the board, and วัน hopefully นี้ they เขา can มากกว่ามากๆเลยอะ keep แล้ว that in เรา their แพ้ minds, ทาง their mental คือ state. เรา At the อ่ะ end of that มัน round ไม่ is a มีตัวดู disaster. หลังไง I mean, พอ dropping ไม่ all มี those ตัวดู guns, หลังอ่ะ now เข้า they're on มา the แบบไหน precipice of being ก็ได้ broken เราเล่น economically. ช้าเล่น They can only get 4 rifles and อะ a ไรแบบ bulldog. เนี้ยได้เยอะอะ In fact, they're going to go for 2 bulldogs. They can't get fully into this. Yeah, Jing's ไฮ one เวิ away ร์ด from the แมน showstopper, ไฮ one เวิร์ด away เล from ย the seekers from Mind Freak. บนเรือยังเลย Calm's one away from the เอ Vipers. อ ก็เลยก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ ไม่ค่อยมีตัวดูหลัง ใช่ ไม่ค่อยมีตัวเช็คหลัง นอกจากเพอเขาไม่มีแล้วอะด่านอื่นนะ Absolutely. เพอยังเอาคิวจอยมานะแต่ด่านอื่นเนี่ยไม่มีเลย Stack. คิดว่าเพร์ลมีน่าจะเพราะว่าด่านแมปมันมีหลายจุดให้เข้าเกินไป มีตั้ง4 จุดเลยนะ มิด 2 เฮ้ยแต่ตรงนี้ก็มีเยอะนะเอาจริงๆแล้ว Shower อ่ะ to see if anyone goes on a little bit of an extended excursion. ตรงนี้ก็พอๆกับเพร์ลเลย Trailblazer เอาจริงๆแล้ will ว spot him out. อาจจะเยอะกว่าด้วย Corner. Comes away unpunished. เล่นช้ามาก This เลย opens up space แต่ here แปลก for มากเลย Demon เป 1, เปอร์เล็ก potentially. เอาเก็กโกมาดิ Flank maneuver มัน if เที่ยว it's going to be a short A hit. เก็กโกอ่ะเก็กโกอ่ะเอาพี่ก้ามาสิ นี่วิ่ง อย่า ไปอีกแล้ว A bit of extra timing. Forsaken trying โอ้ to โห sell. อันตีเพื่อคน โอ้ คน โห เดียว But Jogamo gets up in front of it, and now he knows that there's no reinforcements here on the back end of this.
He's swinging all the way around. TP back across. Ping's coming down. โดนแน่เลยอุ้ยสวย that kill. A huge one here, but still 2 members present on the site. Is he tucked away into the cubby? Something does not check for it. The swing down, Jing manages to clear him out. ทำไมทามมิ่งแต่ละคนไม่ค่อยดีเลยอ่ะ อย่ายิงสวนอุ้ย สวย Jing comes away with a kill. ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิ่งไว้นิ่งไว้อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย Showstopper now for Jing as well. ไม่เสียเลยถ้าไม่โดนเข้าหลังบ่อยเกินไป มุมน้องกินอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวโอเคโอเคโอ้ my god ยิงวะเนี่ย อยากทุบตัวเหมือนอลิสจากเลย No doubt. I mean, แต่ even ทามิ่ง though เป็นบริว PRX นี้ is getting wins, EG ไม่ is ค่อยดี making จริงๆแหละ them fight tooth and ไม่ nail ค่อย for ดี it. มากไม่ค่อยแบบ Top to bottom here. I ป mean, ก if ติ Ethan ทามมิ่ง actually จะเข้า grind for game ทาง to get เป that เปอร์เล็ก cubby, ค่อนข้างบ่อยนะ that trade แต่อันนี้ there คือ for แบบ Jing, and it puts Devi in a really difficult position. As great as Devi has been all year with these clutches, with these key moments for PRX. Right now, I don't want to give ไปขนาดนั้นนะลูก EG เป็น any ไฟจราจร opportunities เริ่ to ม clutch. สีแดง They are feeling it. They are feeling that confidence to win all of those clutches, even if it's อี not จี top. I อย่า don't เพิ่ care ง who it is. ทำเอาดีให้เป็นเล็กได้เฉิดฉายบ้าง The opportunities to win those, because it feels like right now เครียด they're winning the majority of เครียด มันยังไม่มีฉากเรียกกำลังใจเลยอ่ะมันจะมีแล้วนะรอบหนึ่งแล้วมันก็หมดอ่ะ โดนตัดจังหวะดิ Potter wants to pump the brakes, wants to ensure they're able to get themselves up to that 7. If not, ขอหน่อยไม่ได้หรือไงไกด์แค่จังหวะทามมิ่งดีๆอ่ะฮะ EG ให้หน่อยได้ปะ ถ้าให้เขาก็เสียเปรียบเลยให้แล้วคือเขาตามเลยนะเพราะเปเปอร์เล็กดีได้มาคือได้ไปเลยนะเนี่ย that could make for a very rough round for PRX. สังเกตมาหลายรอบแล้วเปเปอร์เล็กถ้ามีตัวใครในทีมอ่ะมันต้องมีหนึ่งคนเรียกกำลังใจกลับคืนมา ใครก็ได้ในทีมแล้วกำลังใจจะกลั ทา บ มมิ่งที่ดาไวได้เมื่อกี้คือจะใช้ว่าทามมิ่งไหมก็ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ ถ้าเขาแม่นกว่าเขาโดนหัวได้เลยนะ ปืนเขาดีกว่าด้วยมันยังไม่เพอร์เฟกต์ขนาดนั้นที่จะตั้งใจ Rush forward, Jing, showstopper around the back instantly, takes out Busio, Sway. swinging forward, trying to catch him off guard once again, but Devi does come away with a kill. สวยน้องจิน Judge in hand, Jing gets rid of Jogamo. โอ้ Still fighting challenge forward, doesn't even get any damage in. จริงด้วย We'll find it, and now he can ลู go ก ahead ซอง and โอ recover พี the ปะเนี่ย judge for his own purposes. อย่านะ It's a bit ambitious there, Jing. อาเซฟเหรอ เซฟลูกซอง I think it should be จริงจัง done and dusted for PRX หรือ at อ้อ this ม point. ไม่ดีหรือสองไม่ดีตรงไหนอะ And a stinger. มันโอ้ยหมุนอีกแล้ว ฉันเห็นนกติดคือช่วยด้วย ลินหมุนช่วยด้วย สวยมาเงียบเชียโดนได้เลยอ่ะ See if he can make anything out of it. จริง That's the ด้วย perfect one for Calm. He says, เอ all right, อหนูห โอ้ มุน กอด หนูหมุน อย่านะ อันนี้เน็ตไม่ดีเลยอ่ะทุกคน ดีให้หน่อยค่ะ Some of the best duelists โทร we หา have เน็ต in แล้วบอก Pacific ดีให้ and หน่อย making ค่ะ him look เอา silly. ดิ He's absolutely ต้องโทร incredible right หา now. หอเลยอ่ะหอ Just ปล่อยเน็ต devastating the นะ way ไม่ that ใช่ he's ลิน reading ส the มั map, คร the เอ way ง that he is engaged with his โทร aim. หาหอค่ะเน็ตไม่ดี Pinpoint accurate. Now coming into this, เพิ่ง PRX สังเกตว่า a โม chance เด to ล make ลินไม่ this ติง an เล even ยไม่ได้ half. ก็ไม่มี A ใครทักเลย 6-6. เราทุกคน Still those seekers. Still that orbital ทุก strike คนก็คือหลับ online. ตาฟังเกมอยู่นะคะ Potentially deal with that Viper's pit, but ไม่มี Jogamo's ใคร got the ใคร showstopper. ทักเลย It's going to be the Showers pit โอ้อันติ covering อัน most ติ of ห้อ the ง site น้ here. ลินก็ไหวติงเลย ตัวโมเดลลินเนี่ย Took a push. Demon ำโอ้ one โดนปะเนี่ยมุมเนี้ย watching it. โดนแน่เลย This is heavy reliance on มุม Demon เดิมเลย One. จ้าต้องจริงเอาไปก่อนหัวหนึ่ง Slide and holds สอง the หัว line เลย and shout. เออ Demon my One shuts god down both entries. Orbital strike now trying to force him out into an off angle, but he just Oh manages to my spot the gun god. barrel and takes out Forsaken for a third. Devi and Mind Freak sent packing, โอ้ my god and their options, the few that they have, are absolutely tragic. ด่านบุกที่ไม่ใช่บุกแล้วอะรู้สึกอะ First of all, you got two people peeking ahead of their smokes, maybe trying to see if they ด่า can น catch นี้ Demon ด่าน One กั off น guard, ก็ but กั they're น not ขึ้นจ expecting ริง that angle. And then the delayed orbital strike
ด่านมันบุกยากอยู่แล้ว Demon 1 too much time to rotate. 2v5 ไม่อยากควงไงกำลังสนุกบอกลินไหนซื้อที่นู่นไหนก็ไม่เป็นไรหรอกแต่เข้าใจได้แน่เลยนั่นไหนดูจริงด้วยมุมโหดาวัยยังไงก็ต้องโดนยิงก่อนอยู่แล้วมันสโมกปิดมุมโหฝั่งดาวัยมันโดนยิงก่อนอยู่แล้วมันเห็นก่อนแต่ช็อตเนี้ยโฮซากิแบบโดนตามตัวไงโหสโมกมาปุ๊บโดนเลยเพราะเห็นปืนด้วยแหละน่าจะได้ยินเสียงด้วยไม่ได้เห็นปืนอย่างเดียวอันตีด้วยอ่ะดิครับค่ะCouldn't agree more with Paper Thin. พรุ่งนี้แชมป์เนี่ยเขาไลฟ์ตอนไหนนะทุกคน He's continuing his incredible run from map ว่า 1 5 and it ลาว feels like very little can stop น่าจะไลฟ์เวลาเดิม him. แหละ He's แต่ destroying on the น่า server. จะได้นอน6 โมงไม่ก็7 โมงถ้าเราเช็คตาราง2 เป็นแบบเช็คอีกรอบนึงก็ไม่ใจแต่วันนี้ EG ช็อตเด็ดเยอะมากเลยจริงไม่ได้ And then the pieces of whether or not something's having a big map or com's having a big map kind of inserted โอ้ around the ย side. หวานๆเน้น I've been looking forward to this race head to head, and it's delivered. It absolutely has. I think Jing has honestly done คือน้ a อง really จิน good ก็ job ได้ of ฉากเยอะ creating นะ space แต่ for the team, trying to give something opportunities to thrive, even if he has been struggling a lot this map. But on ส่วน the มาก other hand, ฉาก I've been ที่ really แบบว่าได้ impressed จ with ริง Judgment. He ๆมา always จาก does จริ a ง great นะ job ไม่ได้ of putting pressure on คน these อื่นยัง flanks, ไม่ลั่น throwing out his nade, throwing out these satchels to buy time for ถ้า these ดาวัย EG ลั่น flanks หน่อย that were นะ so ก็คือ effective ช่วย at ทีมได้ punishing เยอะเลย PRX's จริงๆ style เอา on งี้ this map. นะ Yeah, I think the flanks and the gameplay ideas in general for EG have been fantastic. I'm so happy to be able to get to ยิง watch มาตรฐาน Jing อยู่แล้ว play จริงๆ because รู้สึก also he's been แต่อาจ told จะ recently ดรอป and กว่า Coach ทุก Alex ที has เฉย confirmed that ก็ไม่ค่อย he's ต not ก going to be with นะ us เอา for จ the ริงๆแล้ว 2024 season, which is a massive blow. But ฟอร์ม this แบบ guy ส is แตนดาร์ดมาก super เลย young, but he has to go into military service. You can see Alex talking about it here in an interview with Round of Gamers. But to have Jing in this position also means that this tournament is going to be everything for them. This is his chance to actually pick up a trophy. He's part of that core that has defined Paper X for so long. When this team made the final in Copenhagen, when they won in Pacific, he's always been there with this squad. So getting a win here, getting into the finals is going to be so important in Jing's last something hurrah. ฟอร์มดอกมากใช่ใช่ something ฟอร์มดอกมากมัน จริงๆไม่ใช่แค่ซัมติงหรอกทุกคน เกือบทุกคนนะเอาจริงๆเกือบทุกคนเลยมีแต่น้องจริงตอนเนี้ยที่แบบคงสภาพไว้ได้เอาจริงๆนะดาวไว้ที่แบบจะเป็นฉากที่แบบว้าวก็ไม่มีเลยนะเอาจริงGiven the pace, given the performance that we've been seeing from Demon 1, stepping up compared to that first map from Com, who's been so consistent, it feels like EG might สงสัยโดนเข้าหลังจนแบบ ระแวง ระแวงไปหมดแล้วเล่นแบบไม่มั่นใจเพราะพะวงหลังด้วยแหละเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหซ้ำศ เฮ้ย พ เกินอ่ะ โอ้ my god เฮ้ยอันนี้ก็เกินไปนะเนี่ย เกินไปแล้วเนี่ยฝั่งเปเปอร์เล็กยังไม่ได้ทำอะไรเลย นิสัยนะ พัก 4-5 วันไหมเราค่อยแข่งรอบชิงไหมฮะพรุ่งนี้เลยครับ เช็คตารางแล้วนะ 26 สิงหาคมนะ ไอ้เกินอีฝั่งเขายังไม่ได้ทำอะไรหล่อนเลยดิมอนวันละเกินไปไหมอีฝั่งยังไม่ได้ทำอะไรหล่อนเลยอะไรอ่ะอันนี้ต้องโดนไหมเนี่ยอันเนี้ยนิสัยนะ เกินนะมันไม่ใช่การยั่วยุแล้วนะอันเนี้ยมันไม่ใช่ละอันนี้มันเกิน ความ ไปห สะ น่อย ใจของตัวเองล้วนๆเลยนะเนี่ยนิสัย เพราะรู้ว่าตัวเองมาคือมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามหัวร้อนได้เลยอะทำแบบนี้แต่บางทีอ่ะการให้เกียรติกันมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นไม่แก
ซ้ำศพมันไม่ได้ให้เกียรติกันเลยนะมันหยามเกียรติมากเลยเอาจริงๆการซ้ำศพเป็นนักแข่งก็น่าจะรู้จักน้ำใจนักกีฬาอยู่แล้วอ่ะน่าจะรู้จักกันด้วยเอาจริงป่ะOver here towards Hookah. So PRX, they start to go on the hunt. Holding here on the corner. Ethan going to be good for one. Bustio with the covering fire. The Guardian comes away with another one. Com swings in, finds two, cannot get three. แต่ว่าความมั่นใจมันมาเนาะสมน้ำหน้านี่เนี่ยสมสักทีได้ไหม Honestly, I think more kills than we might have expected for PRX to walk away with, but it's still Evil Geniuses now moving up 9-5. บอกแล้วทุกคนไม่ใช่แค่จริงๆอ่ะจะบอกว่าทีมแฟนทีมอื่นก็อาจจะชอบเปเปอร์เล็กเพราะว่าพฤติกรรมบอกแล้วพฤติกรรมไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคือซ้ำอ่ะเขาซ้ำแบบกระจิตนะทุกคนมันไม่ใช่แบบซ้ำแบบเจตนาขนาดเนี้ยมันซัมติงอ่ะบางทีเขาก็ซ้ำเลยแต่มันไม่ได้ซ้ำแบบขนาดเนี้ยน่าเกลียดขนาดเนี้ยเข้าใจไหมก็รู้แหละว่ามาแต่ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ก็ได้มั้งมันมีวิธีสร้างสรรค์กว่านี้ไหมสวยเนี่ยจะปลุกปีศาจเวเปอร์เล็กแล้วเอาดิเก่งนักเอาดิเก่งนักเนี่ยคนซ้ำศพเนี่ยเอาทุกนัดเลยโอ้แล้วมุมเปิดไม่มีใครช่วยก็คือโดนแน่นอนไม่มีคนเช็คมุมให้อยู่ไม่กล้าผูกอ่อนกันครับใครล่ะโอ้ยอะไรเนี่ยคนย่ายิงทะลุโดนได้หรออะไรเดี๋ยวคนย่าทำไมไม่กล้าผูกเหมือนยิงซ้ำศพเขาเมื่อกี้เจอของเราเข้าบ้านหนักแล้วนะคนนี้หนักกว่าเกินนะเรานี่มันไม่ใช่การซ้ำศพแบบว่าแบบท็อกซิกนะทุกคนเข้าใจใช่ไหมคือเวลามองอ่ะมันรู้สึกได้เลยนะว่าอันไหนคือการซ้ำศพเพื่อยั่วยุกับซ้ำศพเพื่อความสะใจอ่ะทุกคนเข้าใจใช่ปะอันนี้มันซ้ำศพของเรานี่มันยังแบบเพื่อให้ฝั่งนู้นอ่ะโมโหแล้วก็เล่นพลาดนี่มันมองอย่างนั้นได้ไงทุกคนแต่อันนี้มันไม่ใช่ไงอันนี้มันเหมือนแบบความสะใจล้วนๆนะฉันยิงได้นี่ประมาณนั้นนะแกมันน่าเกลียดอะใครเจอนะก็ต้องมีร้อนกันบ้างแหละทุกคนเอาจริงๆนะขนาดพายเห็นพายยังไม่โอเคเลยเอาจริงๆลินไม่ชอบเลยคนแบบนี้เอาจริงๆถ้าใครเป็นคนแบบนี้นะลินจะภาวนาให้เขาแบบนัดเดียวแตกทุกนัดอย่างเงี้ยสมน้ำหน้ามั่นใจดีนะโดนหัวไปซะโดนซะบ้างเงี้ยเนาะจริงๆก็ไม่ใช่ว่าก็ไม่ใช่แค่ทีมนี้หรอกนะทุกคนที่จะมีอาการนี้มันก็มีหลายทีมแหละแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเรามองออกไหมว่าอันไหนเป็นการซ้ำศพเพื่อความสะใจกับซ้ำศพเพื่อยั่วโมโหใช่นี่เนี่ยโดนมีดคืนสะใจจริงๆเลยไม่ก็แล้วอีธานผิดอะไรอะอีธานยังไม่ได้ทำอะไรเลยแบบเนี้ยอีธานบอกว่าฉันก็อยู่ของฉันดีๆทำไมเป็นฉันล่ะอีธานยังไม่ได้ทำอะไรเลยอีธานผิดอะไรเลยคนที่ทำเขาตายไปคนซ้ำศพโดนน้องยิงตายไปก่อนละอีธานยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยสงสารอะไม่ได้ว่าอะไรเขาเนี่ยที่หลังอย่าทำอีกนะใส่หลังเตือนเพื่อนบ้างเพื่อนอะเพื่อนเธอทำผิดอะเตือนกันบ้างไม่ใช่เอาแต่เข้าข้างนะใจแวะสงสารอีธานอ่ะฉันผิดอะไรผิดที่ไว้ใจเพื่อนดาวไวอาจจะพลิกได้เนี่ยดาวไวอ่ะอุ้ยเห็นโอ้เจ็บไปขึ้นสวยสวยรู้ด้วยว่ามีอีกคนอยู่ตรงนั้นน้องจินพี่โกไงเป็นเล็กเปิดโปรแล้วพี่โกไงนั่นไง
สมน้ำหน้ามันต้องอย่างนี้ทำตัวเองทั้งนั้นอ่ะอันนี้สะใจนะอันเนี้ยสะใจเพราะอะไรรู้ไหมมันสมควรโดนคือมันเป็นฝั่งเดิมคือถ้าฝั่งเปเปอร์เล็กซ้ำศพอะลิงก็หัวร้อนนะเอาจริงอะแต่เปเปอร์เล็กส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำไม่ค่อยเริ่มไงไม่ค่อยเห็นเลยเราก็เลยแบบนะสะใจดี สมควรโดนแล้วทำตัวเองทั้งนั้นอะเป็นไงล่ะทีเนี้ยเปิดปีศาจเวลาแกแชทไหลเป็นน้ำเลยอ่านไม่ทันเลยว่าเรียนไม่ได้อ่านเลยเรียนเปิดหน้าจอนะเฮ้ยไม่แน่นะคุณไม่แน่คนอย่างเงี้ยเอาจริงๆไม่สังเกตไหมคนแบบเนี้ยส่วนใหญ่อะมันจะสะใจตอนเล่นเลยแต่มันจะแพ้ส่วนใหญ่เลยนะไม่แน่คนอย่างเงี้ยมันอาจจะ2-1บอกแล้วอาจจะ2-1ที่เปเปอร์เล็ก2อะใช่อันนี้ถ้าเราไม่ใช่ติ่งเปเปอร์เล็กนะคือไม่ได้เชียร์เปเปอร์เล็กแบบนั้นนะลิงก็เชียร์นะว่าให้เขาชนะจากพฤติกรรมคือถ้ามาเจอช็อตเมื่อกี้ช็อตที่แบบว่าทาง EG เขาซ้ำศพก่อนแล้วเปเปอร์เล็กชนะยังไงฉันก็เชียร์เปเปอร์เล็กนั่นแหละสวยครับเมื่อกี้น่าจะยืนซ้อนกันสักหน่อยจริงโหนะอย่างนั้นเลยสิติ้งเนี่ยเราไม่ห้ามเพื่อนไงเพื่อนทำผิดอะแต่เราเห็นชอบกับเพื่อนอะอีกแล้วความสะใจเลยโดนเห็นว่าจะทำกันสักกี่รอบโดนเพ่งเลงและดูทรงเนี่ยทุกคนเห็นปะเปเปอร์เล็กอะเริ่มมีกำลังใจเพราะอะไรแล้วปะเนี่ยเพราะอย่างเงี้ยมันต้องมีแรงปลุกใจอะเว้ยไม่พิมพ์อก็ดีแค่ไหนแล้วพี่ไปอย่าเลยนะเดี๋ยวหันหน้าเจอกันไม่ถูกนะโดนไลออนแบนในเกมนี่แหละEG เขาถามเอาเลยสงสัยโค้ดแบบเรียกไปบ่นเนี่ยพอไปทำไปซ้ำศพเขาไปยิงเขาอย่างนี้ยังไงอะไรเขาเลยเปิดหมดเลยรู้เปล่าลินว่าโดนเพ่งเล็งหนักแน่แซมมอนนะอีมอนชื่อเดมอนวันเดใช่ไหมดีมอนบางแล้วแต่สำเนียงอ่านโค้ชช่วยเตือนหลานตัวเองด้วยนะคะช่วยเตือนลูกตัวเองด้วยนะดื้อโหทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ซะด้วยต้องโดนตีซะหน่อยแหละแต่เขาก็เป็นขับเยอะนะคนนี้เขายิงดีแหละก็ต้องยอมรับว่าเขายิงดีเป็นตัวแบกของทีมนะแต่นิสัยแบบนี้ก็ไม่อยากคบด้วยนะเว้นขนาดใดก็ตามทีเหมือนแกเขาเรียกว่ายังไงนิสัยเหมือนเสมอมาแล้วแบบสะใจกับคนที่แบบฝีมือไม่เท่ากันเข้าใจปะเจอบ่อยนะคนเสมอแล้วนิสัยแบบเนี้ยอะไรพอสักนิดสักหน่อยให้ตัดสักนิดสักหน่อยได้ไหมเสียวเลยครับน้องๆโดนแน่มุมนี้โดนแน่มุมกินหวานมั้งเฮ้ยไม่ตายอุ้ยแต่เย็นเฮ้ยหนีไหมอะสู้อีกดิมันเจ้าโอ้โหโดดดีซะด้วยแต่เรามีดาวายมาแล้วจริงๆด้วยมีโยสาเข้าหัวอีก
เกินเนี่ย นี่เลยเราก็เข้าหัว เอาคืนเอาจริงๆนะพูดจริงๆนะถ้าสมมติมันเป็น1-1ขึ้นมาจริงๆ EG โดนหนักแน่นอนอ่ะจริงๆนะโดนล้อหนักๆเลยอ่ะชัวร์ต้องไม่มีมาแน่ๆอะรอเลยแล้วถ้าแบบแพ้มาอีกอะบอกเลยนะ EG นะถ้าแพ้นะโดนแน่ฉากนี้เป็นตำนานเหมือนตำนานของทีมอะไรนะที่แบบแลบลิ้นอะใส่ทีมไทยอะ ไม่มั่นใจเล่นลิ้น ไม่ นะ ได้ไม่ชอบกระโดดติ๊กนี้เลยสวยสวยมาก เอ้ยโบกมือซะด้วยซัมติงนี่ก็นะ ไม่แผ่วนะเราอะ ตัวเปิดของทีมอะนะ เปิดตั้งแต่เขาก็ซ้ำศพนะซัมติงไม่ใช่ไม่ซ้ำนะแต่มันไม่ได้ซ้ำแบบบ่อยขนาดนั้นสวยเอาเปิดซ้ำศพด้วยเส้นรับกระสุนอีกแล้ว เจสันเลยดูรับกระสุนไม่พักเลย เนี่ยเขาไม่ซ้ำศพใครเลยนะนอกจากเดมอนนะมันก็เป็นเกมดีๆเกมแบบสนุกอยู่แล้วอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีการซ้ำศพกันนะอาจจะชนะด้วยซ้ำแบบ GE อ่ะเอาปะเอาจริงปะ EG EG อ่ะเฮ้ยทักทายซะเนาะคนเราไม่แผ่วเลยคนนี้ก็ตัวเปิดนะทุกคนซัมติงเขียนแบบนิ่งๆอย่างนี้ซัมติงเป็นตัวเปิดอะตัวเปิดทีมนะเราจะเห็นซัมติงนี่แหละซ้ำศพของเพื่อนนะทุกคนในทีมเอาคืนไงรู้ว่าเพื่อนไม่ได้เป็นนิสัยอย่างนั้นไงเอาคืนแทนถ้าการแข่งนี้น่าจะเป็นตำนานอยู่สักพักก็จริงนะทิ้งออฟเลยล่ะลูกซัมติงเฮ้ยสวยทิ้งตรงนั้นซะด้วยอย่างสวยเลยครับแล้วฝั่งนู้นโดนอะไรระเบิดเหรออุ้ยชอบไม่เป็นไรนะได้ไปเก็บออฟฝั่งซัมติงมาเชื่อโยนทิ้งไกลไปหน่อยโดนปะเนี่ยมุมเนี้ยเขายิงแม่นๆอยู่เห็นนะเนี่ยเห็นเช็คไม่สุดไงซัมติงซ้ำไม่พักเลยจ้าซ้ำไม่พักเลยจ้าโมโหแหละโมโหแหละดูออกซ้ำไม่พักเลยจ้าคนอื่นตายสุดท้ายไม่ซ้ำนะแล้วฝั่งนู้นอ่ะก็คือจะโมโหหรือจะโกรธอะไรก็คือแบบก็คือเหมือนคำคอเพราะว่าตัวเองไม่ทำเขาก่อนคือมันโกรธกันไม่ได้อะเพราะตัวเองเปิดก่อนนะทุกคนก็จะปะนี่แหละคนชอบอย่างในแมตช์เนี้ยสีสันนะเหมือนเล่นอยู่ในแรงจริงๆอ่ะที่คนเขาทะเลาะกันอยู่2 คนแล้วเพื่อนก็แบบสนับสนุนนะแบบอะไรไม่ห้ามอย่างนี้สนุกนะทุกคนเหมือนลงแรงทั่วไปอ่ะที่แบบเจอกันได้ในแรงต่ำกว่าอะไรนะแอสเซนหรือแบบไม่ใช่เอเซนอะไรนะเอเซนแรงสูงก็เป็นคุณผ่ายเอาจริงแรงสูงก็เป็นแต่แรงสูงอ่ะเขาน่าจะทำกันได้ยากขึ้นเพราะว่าเขารู้จักกันเขาทำเพื่อแบบอันนั้นน่ะไม่ใช่แบบทำเพื่อความสะใจแบบทักทายทำบางคนซ้ำศพเพราะทักทายนะทุกคนเอาจริงอีธานอีกแล้วอ่ะสงสารหนูเลยสกอร์นี่หนูจะโดนเพิ่งสังเกตว่าสกอร์เนี่ย9เนี่ยตั้งแต่ซ้ำสุดเลยนะใช่คัมแบ็กมาตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะ6หรอไม่มั่นใจ9-6อุ้ยโอ้โหเกือบตายนี่สุดท้ายก็ตายอยู่ดีจริงเลยโอ้ยอย่าพากันตายอย่างนี้สู้อย่าเห็นไม่ใจวายได้เปล่าเนี่ยเหลือเป็นผูกปีศาจ
ซัมติงโมโหแล้วก็ไม่มีใครดีแพ้จริงๆด้วยว่าแล้วเชียว ก็บอกแล้วอย่าไปเปิดจุดเขาลินบอกแล้วไงลินก็บ่นอยู่ว่าต้องมีฉากที่แบบปลุกกำลังใจเว้ยเดินห่างจากเพื่อนเลยเดินห่างจากเพื่อนเลยพอแกเลยว่าจริงๆนักแข่งเขาก็รู้จักกันเลยเอาจริงๆแล้วอ่ะใช่เขาเจอกันมาตั้งหลายทัวร์นาเมนต์แล้วอ่ะเป็นนิสัยคนอะเนาะแบบนี้เลยจริงๆครั้งที่แล้วอ่ะที่ลงทัวร์นาเมนต์ด้วยกันอ่ะก็ไม่มีการซ้ำศพอย่างนี้นะทุกคนเอาจริงๆแล้วทัวร์โตเกียววะทัวร์นาเมนต์โตเกียวแชมเปี้ยนโตเกียวไม่ค่อยมีซ้ำแบบทักทายใช่แบบนั่นแหละแบบที่ทุกคนรู้กันว่ามันไม่ใช่การซ้ำศพแบบนั้นอ่ะเนี่ยเปิดปีศาจเจอเพื่อนน่าจะขุนเขือซัมติงโมโหการเล่นเปลี่ยนไปเลยลั่นจัดใช่พอโดนซ้ำศพการเล่นของทุกคนน้องจริงดาวายฟิกซัมติงดาวไฟก็ลั่นซัมติงก็ลั่นใครทุกคนลั่นส่วนโฟสเคนรับจบเต็มหัวเลยจ้าส่วนรับกระสุนแทนพี่ก้าไงแทนพี่ก้าไม่แทนได้ปะพี่ก้าไม่ได้ลงไงก็เลยเป็นตัวรับแทนไงไม่อยากให้มีใครตายเลยจริงๆมันเนาะเกมมันต้องมีแพ้มีชนะมันต้องมีคนไปแต่สะใจมากเลยตอนนี้สะใจลิงก็สะใจเอาจริงๆคนสมมุติว่าเนี่ยไม่ใช่ทีมที่แบบเมนใครเลยมานั่งดูอะถ้าทีมเนี่ยอีจีเปิดก่อนอะลินจะเชื่ออีกฝั่งหนึ่งทันที ไม่รู้อะมันเหมือนกับการที่แบบมันเขาเรียกว่าอะไรนะเอาจริงๆนะถึงจะแพ้แมป3อะก็ชนะใจคนอยู่ดีอะเอาจริงๆคนเปิดก่อนมักจะเก็บนะทุกคนเอาจริงๆอย่าไปเปิดใครก่อนนะมันเก็บจริงเฮ้ยคุณพายปืนของเลสโคตรเหมือนเดนเลยอยากได้ทำนายผลชนะก่อนไปเชียร์เปเปอร์ลิกแบบเหมือนกันโลละโอ้ทำไมไม่มีแต้มสักล้านหนึ่งผมมี 2,000 มีอยู่600 บาท มีแต้มอยู่600มีแต้มนี้แค่นี้ไงทุกคนต้องชอบช็อตเมื่อกี้แน่เลยอ่ะคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยต้องชอบมากๆอ่ะเพราะอย่างฉันยังประทับใจเลยอ่ะช่วยด้วยฉันรู้สึกก็ไม่ใช่คนที่ไปหาเรื่องใครก่อนนะในทวิตน่าจะเดือดพอตัวฉากเนี่ยใช่เนี่ยพูดถึงไม่หยุดเลยชอบมากดูดิตัวเองอ่ะสมควรโดนแล้วปลุกปีศาจทุกคนเอาจริงๆลินก็บ่นไม่พักนะเรื่องแบบเขาเรียกว่าอย่าไปปลุกปีศาจเขาถ้าเขาได้ช็อตดีๆหรือโดนปลุกอะเจอ ก็โดนปลุกจริงๆซะละโดนนำเลยบ่นไม่ได้ด้วยเพราะตัวเองเป็นคนทำกับเขาก่อนเนี่ยยังพูดกันอยู่เลยอะควรโดนจริงๆนะจริงๆอ่ะมันควรโดนอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะชอบไดโนเสาร์แบบติ๊ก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 หมุนไปหมุนมาจากตัวเองทำตัวเองอ่ะพูดไม่ได้นะจ๊ะอย่างที่บอกอะทุกคนถ้าสมมติแพ้จริงๆอะนะใช้คำว่าจริงๆอะก็ไม่เห็นเป็นไรเพราะได้เอาคืนแหละพอจบซัมติงเนี่ยเดือดสุดในทีมละตั้งแต่สังเกตมา ตัวเปิดไงเปิดทั้งในเกมเปิดทั้งนอกเกมหรือเปล่าอย่าเลยนะกันดีๆไม่ได้ดิฮะ
ชอบอ่ะฉากเนี้ย โมโหแทน ลินโมโหจริงตอนซ้ำสดอ่ะ สั่งไก่ดีวะโมโห อ้าวยังไม่สั่งอีกเหรอสั่งมาแล้ว ตอนแรกว่าจะสั่งเลยเจอหยอดเมื่อกี้เข้าไปทิ้งมือถือเลย You've also got Jing flying around the map having value. It looks like an excellent defensive half where ชอบ they เหมือนกันนะคุณลินอยากพิมพ์ว่า ดูทวิตดีกว่า อยากมีบางอย่างแต่กลัวคุณลินแบนเฮ้ยถ้ามันไม่หนักลินก็ไม่แบนหรอก แล้วแต่วิจารณา แล้วแต่พิจารณา พิมพ์คนสร้างแบบนี้ พิมพ์แบบกวนนี่กวนหน่อยลินไม่ว่า แต่อย่าแบบท็อกซิกก็พอไม่เอา แขกวันแล้วแชมเปี้ยนขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ยไปดูแล้ว They have a molly that goes down really early underneath hookah. มันต้องมีนะมันต้องมีคนพูดฉากเมื่อกี้ฉากซ้ำศพ stops the B hit from coming through and funnels them into something's operator, which is holding over towards showers. เดี๋ยวรอชนะก่อนเดี๋ยวค่อยไปพิมพ์ลง just by running these ไปส่องสนุก needed earlier to be able to force out อันนี้ส่งเฉยๆเดี๋ยวรอชนะก่อนเดี๋ยวค่อยไปพิมพ์ตอนนี้เดี๋ยว EG ชนะเดี๋ยวโดนตอบกลับ ขึ้นมาจะพิมพ์อะไร มาหาว เฮ้ยคนไป ไม่ ส่ มี อง คำหยาบอยู่แล้วไม่ต้องห่วง นี่ไงมีคนแสบมาก การแก้แค้นของซัมติงที่บกมือ จริงอ่ะตั้งแต่แมตช์แรกละฝั่งนู้นอ่ะแต่มันเป็นการกระทำข้างนอกไงก็เลยไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นก็เลยรู้สึกมันก็เป็นแค่เรื่องทั่วไปมันเป็นการอินเตอร์เทนคนดูมันเป็นการอินเตอร์เทนงานเป็นเรื่องปกติใช่เรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้แต่เนี่ยทำในเกมไม่ใช่ละและทำแบบไม่ให้เกียรติด้วยคือถ้าฆ่าได้5 คนก็คือน่าจะซ้ำทั้ง5 คนซ้ำหมดอ่ะถ้าใครได้ซ้ำหมดแน่ ก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ใช่ละอันนี้มันไม่ใช่การแข่งอันนี้มันเป็นการกวนประสาท สำหรับเรียน มันการกวนประสาท มันเหมือนการดูถูกเลยเอาจริงๆนะแกยิงสู้ฉันไม่ได้โดนไปซ่าประมาณนั้น เหมือนเจอในแรงนั่นแหละอย่างที่บอกเหมือนคนที่เสมอมาประสาทใจเวลายิงคนที่อ่อนกว่าตัวเองแล้วยิงได้เยอะ แล้วคนแบบนี้มันจะไม่ได้เกิดทุกคนเอาจริงๆป่ะแม่นขนาดไหนก็ตามมันจะไม่ได้เกิดนะคนอย่างเงี้ยการมีน้ำใจนักกีฬาไม่ใช่แค่การแข่งอันนั้นนะแกนะทุกกีฬาแหละเกมเนี่ยมันควรมีน้ำใจนักกีฬาเหมือนกันเกมมันก็เป็นกีฬาอย่างหนึ่งนะทุกคนมันใช้สมองใช้กำลังใจสู้ค่อนข้างจะหนักนะbecause there's always that player that can come out and give you the all-star performance. Yeah, I mean, we've barely talked about Forsaken. We barely talked about Mind Freak. Like any of them can do it. ชอบอ่ะช่วยด้วย ฉันหลุดจากโมเมนต์นี้ไม่ได้จริง ลินก็ชอบมันตอกขาดได้อย่างดีเพราะว่าเขานำไม่ได้เลยตั้งแต่ซัมซุงมาด้วยนะคือถ้าอิงเฉยๆแล้วแบบแล้วแบบเรากลับพลิกมาชนะได้มันก็ดีไปมันก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่เสมอตัวกันแต่พอเป็นอย่างเงี้ยมันยิ่งสะใจเข้าไปใหญ่เลยทุกคนนะจริงๆ แล้วเราเป็นติ่งอันนี้ด้วยอ่ะเราเชียร์ฝั่งนี้ได้ไง I think it's going to be tough. I think what is strong about EG though is that they've shown us multiple comps that they look excellent on ถ้า Pearl. จบไลฟ์คุณลีอาจจะไปดูลาวต่อไหมถ้าไม่ง่วงถ้าจะดูต่อจะปิดไลฟ์นี้นะเพราะลินว่าแบบนอนดูเผลอหลับว่าหลับจริงๆก็นอนตั้งแต่3 ทุ่มแล้วแหละเพื่อมาดูเกมนี้เลยแต่ถ้าไปต่อจนถึง8 โมงก็ไม่ไหวนะเราไปนอนฟังดีกว่าแต่เชียร์นั่งฟังนั่งเชียร์อยู่เพราะว่า2 ทีมนี้ลินก็ว่าปีศาจนั่นน่าจะดุพอตัว เขาเก่งกันสู้นะ ใช่ แมปโปรนี่ก็เป็นแมปเก่งของทั้ง2 ทีม I just think we really should be cautious about how we're underselling EG's performance on Pro. เล่นกันดีๆล่ะอย่าต่อยกัน ไม่มีเรียนนะมีแต่สอบนะ เล่นกันดีๆล่ะอย่าต่อยกัน จะต่อยเพื่อนนี่แหละซ้ำสงขาอะไร
don't know if anyone's underselling. It's just that PRX ฉันว่าเพื่อนเขาก็น่าจะเห็นด้วยนั่นแหละ peak form right now. Like this is, I think, มัน the best map that มัน PRX เรียกว่า has ยังไง shown this อะ tournament thus far. มัน เพราะอารมณ์เกมมันกำลังขึ้นนะทุกคนเพราะว่าทางทีมเขาอะมือกำลังขึ้นไงก็เลยมองว่าทุกอย่างที่เขาทำมันสนุก แต่คนซ้ำก็แค่คนเดียวนะคนอื่นก็ไม่ได้ตามนะ ใช่ก็เลยคิดว่าแบบคืออาจจะไม่ได้ห้ามแต่ก็ไม่ได้สนับสนุนอะไรแกทำแกก็รับผลเองประมาณนั้นนะ การรับกรรมในโดนมีดเฉย สงสารอะ ไอเป็นอีธานะพายจะแบบอะไรเว้ยทำอะไรผิดก็ไม่ได้ไปซ้ำศพก็น้อยใจมากเลยอะ ตัดสินก็บอกว่าเนี่ยห้ามเพื่อนมากจะได้ไม่โดน ซ้ำแล้วไม่เห็นมีใครห้าม มันไม่ใช่คนเริ่มก่อนไงมันเลยไม่น่าเกลียดไงซ้ำศพอะเอาจริงๆนะคนที่เปิดซ้ำศพก่อนกับคนที่ซ้ำศพคนที่สองนะคนที่สองมันจะไม่น่าเกลียดเลยทุกคนเพราะว่าคนแรกมันเปิดมาแล้วไงถ้าแกทำได้ฉันก็ทำได้ประมาณนั้นนะทีหลังอะเราอย่าเป็นตัวเปิดเราเป็นตัวตามพอจริงๆมันดีนะการเขาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ไม่ผิดใช่ค่ะแต่ก็ต้องอยู่ในขอบเขตนะไม่ใช่แบบเกินไปนะที่จริงๆค่ะนี่ถือว่าอยู่ในขอบเขตแต่ไม่นับเรื่องที่มีอีธาได้ช็อตหาไปช็อตหนึ่งมันก็ช่างแบบไงแล้วก็สงสารอีธานไงอีธานไม่ได้ผิดอะไรไงวันนี้อีธานก็ไม่ได้มือขึ้นขนาดนั้นด้วยโดนมีดเข้าไปอีกก็สงสารอะเรามีอีธานมืออาจจะขึ้นก็ได้นะไม่ได้แต่อย่าให้มันขึ้นเกินไปเลยทีมเราเดินไม่ได้ก็เชียร์ทั้งสองทีมนะทุกคนแต่ก็ใจเอ็นเปเปอร์เล็กสูงหน่อยโอ้ลิน90-10เลยอะตอนนี้ฉันน่ะนะถ้าสมมุติว่าเปเปอร์เล็กทำอะไรสักอย่างเขาขาดเปเปอร์เล็กหมดแล้วแหละตอนนี้10%ให้โค้ชไงไม่ได้ให้นักกีฬาใช่ให้โค้ชไงโค้ชฝั่งนู้นเขาก็น่าจะแบบทำอย่างนี้ทำไมล่ะลุงอย่าไปทำอย่างนั้นกับเขานะเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ยเธอเป็นลินดึงคออะทำไปฝั่งนู้นด้วยลิฟสองกันหลังแต่แกก็ไม่ว่าอีกแล้วว่ามองไม่ทันโซว่าเขาโอพีแล้วคอมอะไรคอมมันเสียงอ๋อไม่ได้เสียงใช่มันไม่ได้ไลฟ์แล้วฉันปิดเสียงดนตรีทำไมทำไมเหมือนกันเลยใช่ไหมมันส่งมันไม่ใช่เวลาของเรานะทุกคนมันก็เลยค่อนข้างจะง่วงมาชิงอันดับ3กันใครจะไปอันดับ3กันแน่มาดูกันใครจะไปรออันดับ3เนี่ยพอเรา3ทีไรง่วงทุกทีเลยลินยังตาอยากให้จบเร็วๆสู้ๆไปเลยค่ะจะไม่ชนะก็ไม่เป็นไรนะแต่เราเมื่อกี้ชนะก็ภูมิใจสะใจมากเลยลินเนี่ยไม่ใช่ภูมิแหละสะใจโคตรถ้าเกิดเขาไม่ซ้ำข้ามเกมมาซ้ำมันนี้ด้วยนะฝั่งEGดูด้านนี้แหละไม่เกรงใจใครเลยดอกแดกมันโอ้ยร้อนเท้าคุยแฟดอะไรอะไม่แฟดฝั่งเราวะเมื่อกี้ใครเล่นคิวจอยแฟดฝั่งเราเมื่อกี้ขาวเลยเกียร์สันเล่นอะไรอะเมื่อกี้เกียร์สันโดนร้องไม่รู้อะเกียร์สันกระโดดซัมติงโดนร้องเท้ากระโดดเฉยๆกระโดดแต่ไม่ยิงสุนไม่ออกแล้วลูกโอ้ยเจ็บดาวายเจ็บไปหมดแล้วอย่าทำดาวายเลยขอร้อง
ฝั่งนู้นก็โลฝั่งเราก็โลเฮ้ยอย่าตายก่อนนะเลื่อนโลคู่เอ็มว่าเอ้ยถ้าเป็น เดียวแท้ๆถ้าเป็นปืนพกนะคะไม่ใช่โกดเดี๋ยวอีธานเข้ามาจริงด้วยอีธานโดนปืนไงเก็บไป4เลยโดนมีดไปเดือดโมโหเลยโมโหแทนแต่อีธานเขานิ่งนะใช่เสียดายตรงที่แบบถ้าเป็นปืนพกอะอีธานน่าจะตายที่ขวาใส่สองที่ไม่พีไม่เป็นไรเอาใหม่เก่งแล้วเราเจอมาในตัวพวกแกเว้ยมุมนี้ถ้าเช็คไม่ดีมีโดนมันต้องเช็คอยู่แล้วมุมเนี้ยแต่ปืนเขาดีกว่าไงได้ปืนคุ้มได้สติงเจอร์อ้าวได้สติงเจอร์เราหยิบสติงเจอร์มากันหมดเลยเมื่อกี้บูด็อกว่ามุมขวาไม่น่าใช่สติงเจอร์เนี่ยบูด็อกจะโยนทิ้งนะเนี่ยตรงเนี้ยแล้วทำไมไม่เอาซ้ายมือหรือเปล่าไม่มั่นใจหรือไม่ก็ปืนน่ากระเด็นไปแล้วเปล่ากระเด็นตกกระเด็นออกไปแล้วว่ะใช่มุมตายมันอยู่ใกล้อันนี้เนี่ยมันอาจจะกระเด็นออกเฮ้ยป้าเล็กยิงสติงเจอร์น่ากลัวมากจริงๆนะโอ้ยโดยเฉพาะพี่กานะเข้าหัวทุกนัดเลยเหลือจะเชื่อสมุกเนี่ยเจสันอ้อมแล้วซูมเจสันหน่อยสแกนเจสันอ้อมแล้วเฮ้ยอีจีรู้ดีอีกเจสันก็ไม่ได้เปิดเสียงเลยมุมไม่ดีหันซ้ายพอดีด้วยแหละหันขวาพอดีด้วยแหละแล้วเขาก็ระแวงด้วยเมื่อกี้จู่ๆก็ร้อนหลังไม่เป็นไรเฮ้ยเอาอีกแล้วป่ะใครเดียวคนเดียวคนเดิมเลยคนเดิมน่าเกลียดอ่ะตัวเองเป็นคนเปิดได้เลยอะคือถ้าตัวเองไม่ใช่คนเปิดนะลินก็โอเคแกซ้ำศพแกไม่เป็นไรเว้ยแต่แกเป็นคนเปิดแล้วแกยังไม่สำนึกอีกอะไปเปิดจูดอีกแล้วว่าดูส้มคุณพายหลุดแน่เลยไม่ตกใจคุณพายเงียบเลยกำลังคิดวิเคราะห์ในหัวอยู่ว่าเมื่อกี้คำไปแล้วไงก็เลยไม่รู้ว่ารอบนี้จะคำอีกไหมใจไม่ดีเลยเฮ้ยโดนบุกยากจังเลยอ่ะเฮ้ยเช็คผิดนะจ๊ะน่าจะเห็นอยู่ไม่เห็นเนาะเขากลับมาแล้วระวังปลุกปีศาจอีกรอบนะจ๊ะเหมือนจะโดนจังเลยซัมติงอ่ะโดนจริงด้วยshuts him down, and that is going to be a big conversion here from the side of EG, moving up 3-0 off the rip. Again, it's just so valuable the way that Ethan plays. ดูดิเพื่อนไม่เห็นมีใครซ้ำศพเลยไม่เห็นมีใครนิสัยไม่ดีเหมือนเธอเลยซ้ำศพเพื่อนอะยิงหัวเพื่อนเมื่อกี้ก็ปกตินะฉันก็ยิง
แล้วคนได้ยินก็คือโอ้โหนะหูแบบตุดจิบตุดจิบเว้ยเขาอป่า วิน่ากลัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสะเอ้ยหมุนอีกแล้วอย่ามีอันตีของน้องกินอยู่โอ้ไม่เป็นไรมาก เขาดันมาแล้วมียิงด้วยเพราะว่ารู้ โอ้คงไม่มีใครกล้าบุกขนาดนั้นน่ะสมอง เฮ้ยทำไมโดนหัวซัมตีเลยอะอีธานโมโหอะไรอะเรา เดี๋ยวลินรีก่อนลินรู้สึกว่ามันช้า ถ้ารีแล้วก็นับเลขแล้วกันเดี๋ยวพายรอฟัง 14 13 12 11 10 9 โอเคฮะโอเคแล้วกันละรู้สึกว่าช้านิดนึง 3 2 1 ฮะผมเพิ่งหนึ่งเมื่อกี้ลินช้านะ 54 53 ยังไม่ถึง53เลยโอ้ช้า โดนสปอย ว้า หยาบจังอะหยาบจังอะเฮ้ย ลืมไปต้องกินโดนแฟดอ่ะสวย แฟดดาไวแฟดเพื่อนชัด โอ้โหเจ็บชักดัดเกือบตายฟรี สวยเนี่ยได้ใจเย็นใจเย็นสักนิดใจเย็นสัก3-1อุ้ยไม่ฟิระวังเล่นช้าๆนิดใจเย็นๆสักหน่อยเจ็บนะหัวเอาครึ่งดูดwill eventually fall. The round will go the way of PRX, but it's only Mind Freak left standing. อ้าวไม่รอด ไม่ทันในนี้ไม่ทันเขาน่าจะหวังซัมติงแก้แค้นโดยที่แบบโดนมีดไงโดนมีดเอาหัวไปซะ ที่กระสุนหมดแน่เลยอีธานใช่ไหมไปยิงไป2 คนแล้วอ่ะเนี่ยกระสุนไม่น่าจะหมดเนี่ยกระสุนหมดจริงด้วยแค่ฝั่งไหนเนี่ยฉันก็ยังเชียร์เปเปอร์ลีกันแหละแต่ฉันก็ยังสงสารอีธานอยู่ฝั่งนู้นเขาเรียกว่าอะไรนะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีBut now he is just crushing with this Yoru. So apparently the theory of Forsaken being able to counteract it by just speaking to his team and telling them how the setups are going to be coming through has not really been coming to fruition. เก่งขนาดไหนผมก็ไม่ชอบว่าถ้ามารยาทไม่ดีแต่ฉันชอบแม่อยู่ดีให้แม่แค่เท่านั้น10%นั้นแม่ยังไม่เห็นดุเลยเฮ้ยแม่ยังไงโอเวอร์ไทม์อันนั้นไงจะไปยุมหัวดูไปแล้วเหรอเนี่ยแม่เขานิ่งอ่ะแม่เขาเป็นคนนิ่งๆอ่ะเขาไม่ค่อยโกรธแม่เขาน่าจะบอกว่าทำดีแล้วทำต่อไปอะไรโอ้โหแม่สปอยลูกจัดอะไรอ่ะหมุนติ้วเลยจริงไม่มีใครนิ่งจริงๆเลยทีมเนี้ยโอ้ยนิ่งคืออะไรไม่รู้จักประมาณนั้นโอ้ยยังบ่นี่เจ็บขาไปหมดแล้วครับไม่มีอติแล้วเราคนเนี้ยบ่อยนะเราเย็นตีบ่อยเกินทำเสียงซะแล้วน่าจะบุกบีไม่สู้ฝั่งนู้นอันตีโดนแฟดแน่เลยกลุ่มหนึ่ง
สนุกส ก็ นุก ถอยออกมาตั้งรับพร้อมกับเพื่อน But I love this. I love this change เข้ายาก of อ่ะ direction here ลิ from รู้สึกว่า PRX. เข้ายากอ่ะ They recognize that the forces of EG are going to be น่าจะเข้า really strong. เฮ้ยเริ่มวิ่งแล้วเริ่มวิ่งแล้ว Away a little bit of info here. And already Calm making his เข้า way เอง through towards sewers. ปืนเขาก็ไม่ค่อยดีนะเอาจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจร่มๆนะ โอ้ยมุมนี้ดาวไวโดนแน่เลยสโมกกำลังจะหมดอีก3 2 1เฮ้ยออกก็ดี ทีมเขาได้เปรียบอะ จีโม่แจนจีโม่ เอ้ยโดนแฟดเพื่อนสวยสวย What a play here from him. สกินสวยมาก3 ศพ Behind the wall, Juggermo pushing forward, just trying to get the quick kill here. โอ้ยอันตีผีซะด้วยอันตีให้ฝั่งตรงข้ามสวยเกิน They use the wall like น่าจะตั้งมุมผิดแหละ เขาคิดว่ามุมสไปร์อยู่ตรงกล่องนะ And Forsaken is so good on this map. The way that he just reads เนี่ย the ไม่ lane เช็คดี ahead of it. มาดูมุมสไปร์ก็เล็กบ่อยเหมือนกันนะจริงๆแล้วถ้ามองจากการที่เขาจากอีพีเล่นอ่ะเขาศึกษามุมการวางสไปร์มุมการเล่นเป็นเล็กมาดีมากเลยนะจริงๆแล้ว That last bullet from Forsaken was nuts. แต่นั่นแหละ Ace that he plays at. อันตีให้เปเปเล็กขอบคุณนะคะ มันก็ผิดพลาดกันบ้าง โคตรสวยเลย แล้วอันตีนี้ดีที่สุดแล้วนะกันกระสุนกันทุกอย่าง rushing forward. There's the flash, and he's just got to dash โอ้ away. แฟดโดนสองนะ That line of sight. Up traps once again. Wants to try to re-aggress, but everybody from PRX is pulling away from this เฮ้ย position. วิ่งกลับแล้วจ้าวีเข้าง่ายแน่นอน โอ้ยเมาหัวซัมติงขอร้องล่ะ Try to get there a little bit faster. อย่าหาท Forsaken can play off that mid turret if anybody. แต่ซัมติง เมาหัว ซัมติงยังไม่ลั่นรอซัมติงลั่นแบบ Busio เดี๋ยวจะดูกว่านี้ Sheriff can find some รอ value. ได้ไม่ ไม่ รีบ ได้ Swing this round. Gate crash though. แต่ถ้าเร็วหน่อยก็ดีเหมือนกัน Here it notes it, destroys it. ไม่รีบไม่ใช่แต่ถ้าเร็วหน่อยก็ดี Straight across the 5v5 now. The advantage so very much here in the hands of PRX. EG looking to try to turn the tides. Hot hands to cut off. โดนไฟลวกตาย Getting taken down. Something. โอ้โอ้ โอ้ต้องเอาเจ็ตให้ได้นะนะ ร้อนขาไม่ไหวแล้วจ้า สวย เฮ้ยสวย สวย เฮ้ยอะไรอ่ะสวย อะไรอะล้อ แปลกๆมากเมื่อกี้ อะไรอะล้ออะซัมติง นี่ใครคะเนี่ยช่วยตีตู่ทีที่ซัมติงเนี่ยนี่ใครคะเนี่ย ไม่ เริ่มเยอะละ แบบนี้ไม่ต้องตามอารมณ์เขาขนาดนั้นก็ได้ซ้ ต้องตีตูดแล้วล่ะ ำร่ม คนเนี้ย ต้องให้อเล็กตีแล้วป่ะ ตีตูดเริ่มเยอะละเริ่มเยอะละ แต่งเขา EG ใช่ thank you ในสโมกนะ อันตีอะ แต่งอันตีแต่งอันตี แต่งอันตี อันตีดีจริงห้ามไม่ได้ โดนดึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตัดเลือด ดีนะ ได้ อันตี ตัดเลือดได้ก็ดีนะ ใจไม่ดีเลย That one forward. Getting crash set up, so Ethan. คือปกติลิงก็เชียร์แบบสองฝั่งอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเชียร์แค่อันนี้นะ อ๋อฉันเชียร์แค่ฝั่งเดียว ไม่ถ้าเขามีมารยาทลิงก็ใครแพ้ใครก็ชนะก็โอเคเขาก็เก่งเลยอะประมาณนั้นนะแต่มันจะ เก่งในมุมของเขานะ แต่ลิงก็จะแบบนั่นแหละเชียร์ เรามาเพื่อเชียร์เปเปอร์เล็กอะเนาะ ใช่ เทให้ทั้งใจอะจะไปเหลืออะไรล่ะ แต่คนน้ำใจนักกีฬาไงก็เชียร์เขาด้วยไงไม่ใช่แบบอ้าวโดนสแกนซะนะใช่ครับสวย โอ้ยเจ็บไปหมดแล้ว เฮ้ยใจเย็นกระตุกเน็ตฉันกระตุก ไอ้ก็โรทำได้ยังไง อยากทำแบบนั้นได้จังเลยครับ อยากทำ หมดคำจะพูดเลยอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะเจอนี้เข้าไปอ่ะ คือสกิลไม่ต้องฉายแล้วนะโอ้โห
what a shutdown of here from Mind Freak stealing the round away ไอเกถึงกับปวดหัวเลยครับไม่เลยแล้วลูกขอยาพาราแป๊บนึงแม่บอกปวดหัวไม่ไหวลูกฉันดื้อเหลือเกินแต่ลูกฉันเป็นคนดี ไม่รู้จะตีคนไหนก่อนดี ส่วนอะไรก็พ่อจะตีซัมติงไม่หวานไม่ไหว ตีตูด จะติดตุกโอ้ยรอซะด้วยเรา ไอผิดอะไรอะดาวไอผิดอะไรอะทำไมต้องยิงดาวไอด้วยเฮ้ยดุนะเนี่ยอย่านะเดินพีคใช่ไหมใช่พีคนิดเดียวอย่าประมาทนะเดี๋ยววันเขาหมวดคิวแล้วทรงน้ำหน้าลิ้นไม่เชียร์คนนี้เอาจริงๆเชียร์ฝั่งทีมเนี่ยเชียร์คนอื่นได้นะแต่ไม่เอาคนนี้อีธานอย่างเงี้ยเชียร์แต่คนนี้ไม่ไหวอะสวยครับไม่ฟิกลั่นแหละนำเนี่ยฝั่งเรานำเนี่ยแต่ไม่ดีเฮ้ยนำก่อนก็ดีนะคุณพายนำตอนตั้งรับอะแล้วมาดูตอนบุกเราแหละแต่แบบเกฟเฟอร์ลิกมันเป็นสายคัมแบ็กนำก่อนอย่างนี้เลยรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ตาซิบอดเนี่ยน่ากลัวแบบจบง่ายๆดีแล้วคุณพายก็จริงแหละเอาจริงๆนะก็อยากให้มันก็อยากให้เป็ดวัฒนาร้องไห้แล้วนะมันต้องใช่แล้วป้าเชียร์มาตั้งแต่อ่อนอยู่แหละอดหลับอดนอนแต่อ่อนเหรอตั้งแต่น้องเป็นแบบหรอไม่ถึงอเล็กแน่เลยทรงเห็นคลิปที่เปเปอร์เล็กปล่อยออกมาป่ะของอเล็กอะเห็นละตอนเดินเข้ามานะชูได้คงอุ้มชูไปแล้วแหละคนมีช็อตมากกว่าคนเล่นอีกเลยจะเชื่อเอกก็เคยเป็นนักแข่ง CGSO จริงเหรอ CSGO ใช่มั้งไม่รู้ว่าลองไปหาข้อมูลดูถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าถ้าจำผิดก็ขอโทษด้วยแต่ว่าโค้ชส่วนใหญ่เขาก็เป็นนักแข่งมาก่อนนะผมไม่แปลกใจนะเขาก็ต้องมีความรู้ในด้านเกมบ้างแหละถ้าเกิดเขาไม่เคยเล่นมาก่อนเขาก็คงเป็นโค้ชไม่ได้ใช่ถ้าเป็นได้ก็คงเป็นโค้ชในทฤษฎีเท่านั้นแหละมันต้องลองเล่นเองจริงๆมันต้องสัมผัสเองใช่เนี่ยคนนี้คนละอีธานเหรอเมื่อกี้มองไม่ทันใช่อีธานบอกแล้วอีธานจะลั่นในราวนี้โดนมีดไปไงอันตีมีเหรออีธานใช้3 รอบแล้วมันจะเจ็บกว่านี้ถ้าโดนพิกาเจอเป็นตัวดูดกระสุนอยู่แล้วนะพิกาเป็นอยู่แล้วล่ะทุกคนไทยน่ะหัวบวมไม่พักสวยสแปมได้สวยครับไม่เห็นใครเลยมาin the back pocket here for the side of Jing. And now he's going to start pushing forward. They clear him out, just a spray through the smoke, gets him off the spike. They haven't held it to half. The push-up comes through. Jing now swapping over to the Sheriff. Ends up getting snapped back, but with 49 HP. Spots one, gets the headshot. The Mind Freaks up front in the back, and Dubai is up front, up close. Swings the corner, takes him out. โอ้มาเก็บน้องกินจัง Dubai will go down to the spike. At least it wasn't an op in his hands this time. True. Something now going to have the funds for that operator. This guy can make magic happen on the attacker's side. Shorty in the back pocket, I am sure. Bladestorm as well to back up. เดือดเกินว่าแต่โฟกัสแข่งไม่ดูแจ้งเตือนไม่เป็นไรนะคุณเราก็โฟกัสไปด้วยกัน
from that cosmic divide. ลินเข้าใจลินเข้าใจ It has to be ถ้าถามว่าการแข่งนี้อันไหนดีที่สุดแมป2ค่ะทุกคน ไป ไปดู ดู แค่ นะ ไฮไลท์แมป2พอ ตั้งแต่ฉากที่9 ไม่ มา ต้องดู นะ แมป1ก็ได้ ไม่ต้องดูแมป1ก็ได้ ดูแมป2พอละ แมปช่องแล้ว right in shops. ตั้งแต่ฉากเริ่มเลยที่ใช้กูดอะ เออตอนตั้งรับนะทุกคนครึ่งหลังนะครึ่งหลังนะ ครึ่งหลัง ไปดู ดูแค่นั้นแล้วพอเลยทุกคน ดูแค่ช็อตนั้นเลย แล้วทุกคนจะใส่ใจมาก ถ้าคุณเชียร์เวเบอร์เรคุณจะดีใจมาก แต่ถ้าคุณเชียร์อีจีคุณอาจจะสะใจนะ ในตอนแรก แล้วคุณจะได้ในตอนหลัง โอ้ยน้องจิน อุ้ยmy god สวยตัดได้สวย หลังมาได้ดูแล้วว่าอยู่ตรงไหน ได้โอ้ยไม่ใช่นี้สิเพราะมันเสีย Once the fire against the wall, but Demon One takes the fight to him, guns him down. Jogamo now holding on to this one. As Demon One is keeping Mind Freak busy. He's on his lonesome. He's chasing around the back. เขาเล่นมุมว่ะ ใช่ยอมใจเลยยอมไม่รู้เขาไม่รู้ว่า something มีออฟเอาเขารู้เขาจิบไปแล้วไม่ได้ เขาหยิบเป็นนานเดียว เอามันกัน มันจะเห็นคนไม่เห็นนะอันนี้ ตาผมบอก from PRX and picking them off one ส by มุกหมด one พอดีอะเสียดายมากเลยเมื่อกี้จะได้แอมแปะเนี่ยดาวไวอะ gets the right click and takes him down. Huge round now. As EG อเล็กไม่รู้เป็นนักแข่งไหมแต่น้องจีน อ่าน จาก ปาก พี่ ออก ก้า เลยว่าพูด เนี่ อะไร ย อยู่ รู้จักกันโค รู้ ตร เลย นาน ว่าอเล็กเมื่อกี้พูดว่าอะไร ใช่น้องจีนกับพี่ก้ารู้จักกันตั้งแต่เกมอะไรก็ไม่รู้ไม่น่าจะใช่เกมวาโลดะ CS ไม่ก็พับจีคิดว่านะ แต่สนิทกันมากนะแบบ แต่ไม่เคยเห็นน้องจริงเล่นพับจีนะไม่มั่นใจเหมือนกันทุกคน ไม่แน่ใจอ่ะพี่ก้าเขาก็เล่นทุกเกมไงเกมปืนอะเลยไม่แน่ใจ APS น่ะอ๋อ APS มีแคนพลีนะ ปกติเลยอะเฮ้ย something วันนี้แปลกแปลกจริงไม่ลั่นเลยโผล่แปลกๆปะ ยิงได้นะแต่ไม่ลั่น มันโผล่แปลกๆอะ เมนลินวะเนี่ยคนเนี้ย something เหรอนิดหน่อยแต่เมนสุดก็น่าจะน้องจิน โอ้ย เราลองมาก็ดาวไว เราไว้ที่1ในใจฉัน ภาพแตกไม่ไหวนะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปภาพฉันแตก โอ้ยน้องจินโดด CSG โกหรอเสียงน้องกินโคตรเท่บอกเลยหรอโยกแล้วว่าไม่แตกอะ ไม่ใคร ไม่น้องกิน ก็แตกทุกคนนะเท่าที่ดู ไม่ทัน ไม่เป็นไรเก่งเลยมันโดนคุมเวลามันเล่นไม่ได้ เฮ้ยไก่ไหมแล้วลินเดี๋ยวจบตอนนี้ลงไปหยิบไก่ เฮ้ย อาจจะยังไม่กินเดี๋ยวค่อยไปกินพรุ่งนี้เช้าไปสั่งมา อยากกินไก่บ้างจังเลยครับ โดนเวลาบีบอ่ะ ใช่ ยืนมือไปถ้าเพื่อนไปตบนี่คือแบบ อเล็กทุกโต๊ะละ โตเจ็บไปหมดแล้วอเล็ก หนูผิดอะไรโต๊ะ Table is broken right now นะ bro ดีที่ฟาดไม่ใช่ทุบนะ ทุบก็คือไปลอยมืออุ้ยโอ้โห เฉียดขาไปนิดเดียว เมื่อกี้ถ้าเป็นครั้งนี้อาจจะ โอ้โดนตัวโอ้โอ้ โอ้ยเจ็บขาโอ้ยดีนะโอดินไม่โดนใครเลยไม่ชอบมุมที่ยิงทะลุได้อย่างนี้เลยอะจะบ้าอุ้ยแย่แล้วสวยเขาหัวพอดีเอ็มว่าจริงวะเนี่ย ทานลั่นอ่ะคุณพายไม่น่าเชียร์อีทานเลย
beating their head against the wall here in these last มั couple น of เป็น rounds เรื่อง on the A ที่ side. ช่วยไม่ได้นะ Doesn't fool EG at all. They're able to commit their resources. ไม่ได้เชียร์แต่ก็แค่คาดคะเนไปเท่านั้นเอง แล้วมันก็เป็นจริง Really shutting this down. Reading this round so มันเป็น well. ทามมิ่งที่เขาควรมาดันลินเข้าใจใช่ปะ ใช่ลิงเข้าใจดูยังไงวะดูยังไงก็รู้ว่าเขาจะมาน่ะ ใช่ลิงเข้าใจ แต่แค่อาจจะไม่มีใครเชื่อมั่น ฉันอาจจะเผลอเชื่อมั่นไปโดยไม่รู้ตัวก็ได้ ลิงก็คิดว่าเขาจะลั่นแต่ไม่คิดจะลั่นขนาดนี้ ไม่รู้ว่าแค่ลั่นก็พอแล้วปะ ไม่ลั่นนี่ทีมเราลำบากแล้วนะ ไม่เป็นไรทีมเราเก่งอยู่แล้ว ดาวไวแคนดูอิดนะบรูแต่วันนี้ดาวไวโดนยิงหลังแบบโดนยิงช็อตที่แบบว่าหันหลังบ่อยมากเลยนะหลังแหกหมดแล้ว ลงไปเอาไก่ตอนนี้ได้ไหมกลับมาแล้วทันไหมนานอยู่เนาะ ประมาณ2 นาทีทุกโต๊ะละอะไรเมื่อก่อนเปียวพอตัวใช่เหรอมันก็ต้องเคยผ่านมาเลยเจอกันนะครับคุณลิงขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวไม่ได้นอนได้ครับวันนี้นะ which is they play like playbook, you know, like strategy, combine utility. I think they really a good team as well. Yeah, I mean for PRX, I think for expectation we don't really expect that much since like we like just play like for fun, you know, as usual. But coming into champion, I would say we have a little bit expectation because literally this is our last chance to like win the trophy to bring PRX become #1, and I'm really excited to play. For now as we go into this second half here of this final map between these two squads. PRX รอลั่น some revenge after the loss over รอ Masters ทีมลั่นนะ Tokyo. ทุกคนไม่รู้เครื่องจะติดตอนไหนแต่ขอให้มันติดก่อนจุก Decent little run back. Those 3 rounds strung together on the very end to bring this into parity. A 6 and 6 the half. And they have been quite strong when it comes down to these pistols. EG, can they get themselves a 5th? Really interested about this. Last time it was a 4-man push towards B on their pistol round, and they'll leave Jogamo in shops. Just kind of watch their flanks. ผู้ชายยังไม่มาแล้วทุกคนไม่นะ ทันเลย เอ้ย แค่เดินไปเปิดประตูก็หมดเวลาแล้ว นี่ไงเขาเพิ่งเริ่มเนี่ยเขาเพิ่งเริ่ม ยังไม่ได้ไปเอาเลย เอ้า แค่เปิดประตูก็หมดเวลาแล้วเนี่ยดาวอะไรหันหลังบ่อยมากเลยวันนี้ แกต้องเป็นตัวสแกนเป็นนั่นเป็นนี่ แกดูหลังบ่อยไม่ไหวจริงๆนะดาวไวบ่อยจนแบบรู้เลยว่าบ่อยอะลาวแมตช์เนี่ยใช้คำว่าลาวไม่ได้เพราะโดนทุกรอบ so impossible given the setup, given how many people are alive and they are all healthy. กลัว And their shock darts. อุ้ยไหนจามพอดีด้วย Set up late, grab well instantly, just buying some time. The drone as well going to be leading forward. Let's see, maybe a bit of a tempo push here. Spot one on the side, gets a snappy headshot. The flank. หลังมา He knows that it's going to be there and he finds that kill, but now he has to stick for it. And certainly he just it's a 4K from Forsaken, but it's a round away. Another ไม่เป็นไรได้ตังค์ ไม่เป็นไรเอาใหม่เก่งนะเริ่มลั่นแล้วแต่สีหัวโฟร์ซาเคนก็สวยนะจริงๆสีธรรมชาติปะ ไม่นี่โฟร์ซาเคนไม่มั่นใจน่าจะใช่นะก่อนหน้านี้โฟร์ซาเคนผมสีนี้เหรอไม่รู้อ่ะลีไม่ใช่เมียนโฟร์ซาเคนขนาดนั้นนะเลยจำพอได้ เหมือนกัน อ้าว โอ้ยหมุนอะไรลินก็หมุนฮัลโหลอย่าหมุนดิหมุนทำไมยิงหงุดหงิดอยู่เอาไก่ไม่ทันเนี่ยหิวข้าวคอมอยากกินน้ำหวานที่ทางสลับกันลั่นสลับกันรัวนี่ไงก็เสมอกันไงลั่นรัวเปล่ากันแต่คอมนี่แมปแรกลั่นจริงนะแบบลั่นอะถ้าใครเป็นFC อ่ะ FC ของคอมอ่ะของคอม
น่าจะแบบน่าจะกรี๊ดอยู่น่าจะกรี๊ดอยู่ ใช่ The sheriff. First. โอ้โหโอ้ย Down and Demon One just swinging the corner of the Guardian. Find something. เขาก็เป็นของเขาจริงๆแหละแต่มารยาทไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ชอบ คือเขาก็ไม่ทำแล้วไม่ใช่หรอ ทำคุณพาย ตอนนี้ยังทำอยู่อีกแล้วเนี่ยมองไม่ทันอ่ะ ตาแรกเลยตาแรกๆเล อ๋อย ถ้าตาแรกอะเห็นถ้าตาแรกอะแต่หลังๆอะยังไม่เห็นไง ไม่กล้าทำอีกเดี๋ยวเขาลุกเป็นไฟเดินไปปลุกปีศาจ ในแชทบอกว่าช่วยท็อกซิกกับเปเปอร์เร็กทีเปเปอร์เร็กจะได้ชนะ ในแชทต่างประเทศอะ เหลยจะเชื่อแล้วก็จริ ต ง ลกแชทต่างประเทศอะ โอ้โหรอทีกัน3-4 คนในบ้าน แล้วก็เหลือ ขนาดนั้นนะ เหลือไมฟรีคนเดียวอีกแล้ว ไม่มีปืนด้วย เฮ้ เฮ้ ย ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อีธานโอ้ย นี่ไง เกิดอะเราอะมือขึ้นแล้วเป็นอย่างนี้เหรอ แต่ละคนนะทีมเนี้ยนะ หน้าตีน แม่คุมลูกเลยดีแม่ For both of these teams, EG wants to get back to those finals for the second time ดู this ลูก year. ด้วยลูก6 ล้านจะตายอยู่แล้วอย่าดูลูกทำสิ ระวังนะระวังเขาลั่นนะจ๊ะ They did go directly into those grand finals last time. รอบนี้เป็นอีธานอยู่เลยแปลกมาก อีธาน สงสัยยิงขึ้น Time around. ใช่คนยิงขึ้นก็เป็นอย่างเงี้ยช่วยบ่ได้หลีเด้อ With the ob, ส่งไหนไปแล้วคนนึง Something finds the opening kill. อ้าวมีคนแอบมา เขาอ่านว่าอะไรอะแจนจีโม่เหรอ คนไหนอะ คนเนี้ย ใช่ แอตตา ใช่ปะแจมปะเขาอ่านว่าอะไรอะแจม แจมจีโม่ แจมจิโม อ่านว่าจีโม่แล้วกัน จิโมชื่อน่ารักเชียว จีโม่ Shock dart forward. There's the gate crash. ไม่เช็คลอกไม่โดนแน่โอ้ย เห็น It's a fake out. Pulls back away. Still just trying to hold the line here. Damage coming through. Giacomo now has the backstab. โอ้น้องจินโดนโอ้ย Approached upon. Giacomo just swinging forward. โหแล้วดาวไวเลือดอย่าง Pushes น้อย him out. Suddenly, เจ when an สัน operator ตื่น can แล้ว take becomes so much เจสันไปแล้ว ยังไม่วางนี่วางยังไม่วาง knows that he ยัง needs to be able to มี play คนจะ up อ้อม close, ไง needs to play into the site with this jet. โหแล้วมุมอ้อมของ Just sets him up. จีโม่คือแบบ Sets up himself a little bit of an โดน extra แน่ path. ๆอะโดนแน่ๆเลย มี ถ้าไม่ระแวงหลังซะก่อน ต้องมีคนหนึ่งอะคิดว่าดาวไว้น่าจะโดน ใครเป็นมอน Behind, no one staring for น่า this จะโดน one. 2 Do they get caught off guard? น่ะ They เฮ้ย think about it เช็ here ค for a เช็ค brief หน่อย moment. Mind Freak, he takes the challenge, but he still ends up dying. ไมฟิกโดนเฉย Now เลย Divide, dead, the swing out and โอ้ my god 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 round. แต่ไวหันมาเล็งออฟด้านหลังไง A ก็เลย 4K here ปล่อย for ให้ the ด้านหน้า Astra บุกขึ้นมาได้ to continue to stretch the lead. 3 consecutive ข้างหลัง rounds. สวย อันนี้ยอมรับ One away from double ใช่เลย สวยสวย ยังไง คือรู้เลยถ้าเดินเข้าหลังยังไงก็โดน ยังไงก็น่าจะจะเรียกว่าไงอะมิดมัน ยังไง โล่ ก็ ง ได้ใช้คำว่ายังไงก็ได้ใช่ ใช่มิดมันโล่งมากอะมันไม่รู้ว่ามีคนอยู่ตรงนั้นไหมสักคนอะ just not able to react in time. Giacomo there. A lot of times it's calm on those lurks. This time เจ around. สัน เก็อีจะเอ็นไม่ได้แล้วมั้งน่ะ ไอเล็กอะ EG เอ้ย did such a good job of reading the map and พิง working แล้ว the พิงอีก map. พิงแล้วพิงอีก And this is why they have had such a glow up here. สกอร์ Not คุ้น just มากเลย Tokyo, but now at Champions as well. On the precipice of going straight to the 30 ปี grand จะลง finals แวว this ไก่ time. ทัน And ไม่ this ทัน EG อยู่แล้วล่ะรอเลย looks ไม่ได้ so much ไม่ได้ better. รอ Yeah, รอ you เสร็จ could เดี๋ยว say ค่อยลงแววแล้วกัน PRX อืม gave them เปิดไป everything มา that they โอ had เวอร์ไท on ม์ถึง Tokyo, ตี right? ห้า Had 3 and 2 6 โมง in เช้า that best of 5 in the lowers เฮ้ย finals. ไอ้บ้าเล่นอะไรขนาดนั้นนะโอเวอร์ไทม์ชั่วโมงนึงเลยเหรอ ใช่ You know, with that firepower, แบบ with ดู that ดันไงดูดัน MVP, ที่สามไม่ใช่ชิงแชมป์นะที่สาม maybe they should be able to take it this time against EG, but เข้า EG ร is อบ even สาม better มัน in this tournament. มันสบาย They ก are ว่าไง looking so smart, so well drilled. It's only been 2 maps dropped this entire run so far from สนใจนะ EG. โอเวอ Once ร์ไทม์ชั่วโมง to นึง EG. ไม่ค่อยเจอด้วย That ปล่อย bind เขาไปเถอะ PRX, it's เหนื่อยแทน very clear. PRX didn't ให้เสมอไปเลยก็ได้ทั้งอาจ be อะ able to take them down. เหนื่อย Get that revenge. The crossbow กำลัง maps so ใจ far has been 6 เรียกว่าเป consecutive. เปอร์เล็กน่าจะสู้มากกว่า EG now find themselves in the อีจี advantage. นะ อีจี จะถามว่ามีกำลังใจไหมเป๊ะๆก็ยังมีกำลังใจอยู่นะทุกคนจริงๆแล้ว Thinking about the judge here, it seems ยังไม่ some อันนั้นหรอ people's แต่ offense ตานี้ค่อนข้าง ไม่ใช่ยัง เขาน่าจะได้10ก่อนแน่เลยคุณพายเอ้ย Hot hands up over the top, grab ใช่มัน ball. สิ ตอนเนี้ย Lock that big ลิน position. Recon dart hits the แต่ก็ใจ paintballs. ไม่ดีอยู่นะตอนเนี้ย Just go ahead ดู and get the ดู back เอลิทเราอะ space.
ไม่ลั่นเลยอะทุกคนเอ้ย something บางทามิ่งน้องจริงควรได้น้องจริงก็ไม่ได้นะคนเนี้ยไม่ลั่นเลยจริงๆน้องจินมีบ้างนะแต่ something นี่ดรอปมากดรอปแบบเขาจะเล่นแบบพิ้วกว่านี้อะเอาจริงๆไหมอย่างกระโดดเช็ควันเนี้ยแบบออกเอาตัวไปเช็คอะยังไม่รู้อ่ะผมเรียกว่าแปลกๆแล้วกันForward. Yeah, stars are coming down. Oh, never mind, they're pulled back up. Was just tucking away. Just gonna be the fake out. Like he's pretty confident about it, but says, "Okay, just clear it." He keeps his position unknown for now. something เพิ่งเห็น something วิ่งขนาดนี้ครั้งแรกเลยปกติสวยมากดีนะฝั่งหนูเป็นการเดียนมันลั่นด้วยไม่ได้ถ้าฝั่งนู้นเป็นสติงเจอร์เหมือนกันนี่อาจจะอุ๊ยอะไรกิ่มหน้าเจ็บมันโอ้ยเกลียดคนนี้จังเลยอ่ะทีมนี้ไม่ดีเลยอ่ะดีแค่มาไม่ชอบแล้วทีเนี้ยไม่ชอบใครทั้งนั้นเลยแชมป์ที่แล้วมีทำงี้เลยคือเริ่มออกลายอ่ะมันเริ่มออกลายอ่ะขึ้น10แล้วคือแกเป็นคนเริ่มก่อนแกก็ควรพักก่อนนะเอาจริงๆแกไม่ควรเริ่มเพิ่มนะเอาปะYes, it was not with something in the Ross, but the last time they played versus ฉายซ้ำด้วย this map of Pearl was a 13-6 victory for EG. Certainly, อาร์ตี้เจสุดจริงรู้เลยว่ามาเชียร์ใครโมโหอ่ะเป็นใครก็โมโหแหละเอาจริงๆอ่ะเจออย่างนั้นอ่ะไม่ชอบอ่ะนิสัยเสียOh boy. Oh my god, he's already got one. The sound that strikes fear into your heart. As he comes up with the kill. เขาเล่นโซว่าขึ้นจริงๆนะคนนี้ โอ้ my god แต่เราเนี่ยไม่ลั่นเลยนะไม่แน่นะ Evil geniuses continue to press forward. Great cash. สวยมากครับ Crash in Forsaken finds the kill in the back end. He's going to commit to this. อันติดปัก Drops in the lockdown, just looking to shove them back. Spots Bustio, puts a couple shots into his shoulder. Turret's going to alert to this flank from Jing. something ยังไม่ลั่นอย่าเพิ่งโผล่อย่าเพิ่งโผล่โอ้น่ากลัว Need to be cognizant of that moving forward, but this is still so very rough, even with it just being a 3v4. โอ้ยก็มองไม่พักเลย And the way that EG has slowed this game down has really played into their hands. ไอ้นี่ก็ไลน์อัพเฟียด Flash up over the top. Now sends it. Doesn't want to swing the corners. Got a second one ready to go. Sends that one out. Spots one. Just around the back of the pillar. Recon Dart going to be cleared. Hot hands to try to buy some time. Swings in. Ends up falling. His comp also finds the buy. Now it is all on Jing to try to do the impossible. เนี่ยเขาก็ต้องฝ่าเข้ามาเพราะเวลาเขาไม่มีแล้ว Just couldn't win it.ต้องทำไมต้องเหลือคนนี้ด้วยอะ Gets them now up to 11. 2 more rounds to go. And Evil Geniuses will be advancing forward. เป็นแชมป์ลิงก็ไม่ดีใจอ่ะทีมเนี้ยแต่ไม่น่าจะเป็นหรอกยังสู้เขาเรียกว่าอะไรนะเสียดายเมื่อกี้คนที่ครบน้องจริงตายก่อนใครที่เหลือพร้อมกับน้องจริงอะไม่รู้อ่ะมองไม่ทันอ่ะมันเป็นกล้องน้องจริงพอดีอาจจะเหลือน้องจริงคนเดียวก็ได้ช็อกดอทแม่นไลน์อัพแบบเข้ามากเลยน้องจริงเจ็บน้องจริงมีฮิวแต่ก็ยังตายอยู่เฮ้ยหลังเอ้าเพื่อนกันเหรออะไรเราเองนึกว่าเจอฝั่งเขาอุ้ยดาไว้โดนมาเนี่ยโอเควิ่งตุบตับมาเลยหลังอะไรตกใจเหมือนจะหลอนนะหลอนจัด
นอนไม่พอเราอะโดนดูดไปเนี่ยมุมเนี้ย สมมุติใครเป็นสมมุติใครไม่รู้แล้วจ้า สมองฝั่งนู้นฝั่งเราไม่มีสมองฝั่งนู้นใช่ สมมุติฝั่งเราตายหมดแล้วแหละสวย ยังเหลือไม้ฟี โอ้ย โอ้ยโดนข้างโดนลิงก์ เฮ้ยเดี๋ยวลักเอ้าโอ้ย Shots exchanged. Spike now. It's being committed to. Mind Freak. โผล่เธอ He manages to get the catch with the Red Bull clutch from Mind Freak once more. เนี่ยเขาก็ไม่สามเนี่ยไมฟีกอะ Break the win streak. It's just an unbelievable peak here from Divide that starts to break this open for PRX. It looks like EG has once again got this advantage. Patience just waiting for them. And Calm then able to shut two down with a big spray. Mind Freak finds himself another clutch here on the Pearl. And a breath of life for PRX. Is it going to be enough though? Just two more rounds for EG. เสียงออกไม่เลย Close this out to go into that grand finals here at Champions 2023. But it is once เฮ้ย again บุกเร็วถอยก่อน entire series, narrow margins, but PRX are able to find that win. We saw a couple shots coming through there from Demon 1. He gets the one tap. It's over. อุ้ยโอ้โหเกือบ Oh, Forsaken. โอ้ยเรากิน อุ้ยได้ไปเนี่ยก็ยังได้อยู่ฝั่งหนูไม่มีดูเอลลีแล้วแต่เขายังมีสโมกกับอะไรพวกนี้อยู่อุ้ยน้องกินเกือบตาย สวย อุ้ยสวยซัมติงเขาหลังดีไม่ใช่แค่ซัมติงนี่นะใครด่าไวฟีโอ้ยอย่าประมาทนะอย่าประมาทนะใช่ลินว่าสติงน่าจะโดนน่าจะเป็นตัวสแกนให้ทีมกำลังจะหมดนี้สาม ใจเย็น Coming away with one. Now it's all on Jogamo. He's gone huge. He's had some great performances, and there's another one. Finds him, but Mind Freak is able to bang him through the wall. ไอฟิกช่วยชีวิต อีกแล้วไมฟีกแบบฉันเอาทุกอย่าง วันนี้ไมฟีช่วยชีวิตไม่พักเลย เราทุกอย่างเลยเด็กข้างห้องไหนเด็กข้างห้องเจ้าเด็กข้างห้องตีไกลกับพี่ก้าไม่หยุดเลยคนเนี้ย6 โมงแน่เลยเดี๋ยวคุณพายเกินตีห้าแล้วโอ้ยมันต้องอย่างนี้ถูกโต๊ะกันคนละหมัด2 หมัดหายากนะไมฟีทุกโต๊ะเนี่ยยิ่งกว่าอเล็กทุกโต๊ะสนั่นหวั่นไหวเลยจ้าน่าจะร้อนอยู่แหละไม่แสดงอารมณ์ก็จริงแต่น่าจะร้อนอยู่ยิ่งเป็นคนไม่แสดงแล้วเนี่ยกล้องจับเลยปกติกล้องจะไม่ค่อยจับนะไมฟีกอะถูกโต๊ะครั้งเดียวแล้วกล้องจับเลยเหรอถูกบ่อยๆนะเขาก็ยังมีปืนอยู่นะแต่ถ้าตายรอบนี้ก็ไม่น่ามีแล้วน่าจะมีคนหนึ่งเราต้องเอาตานี้ให้ได้อย่าประมาทนะทุกคนกระโจน2ถ้าตานี้ไม่ได้เขาชอบเล่นแบบเวลาเหลือน้อยโอ้ยไม่ก็ใจเย็นก่อนโอ้ยมันไม่เช็คตรงเนี้ยมันไม่เช็คคนเนี้ยอติมันไม่เช็คคนเนี้ยอติมันไม่เช็คแม่จ๋าเรียกโค้ดฝั่งนู้นทำไมอ่ะแม่จ๋าแต่ไว้หนูมาแล้วในที่สุดแต่ไว้หนูก็ได้จับกล้องสักทีน้องซาลาเปาของหนูไม่ตายเถอะเขาเห็นก่อนได้นะเมื่อกี้ใช่ได้เห็นอะไรรีแอคแปลกๆนะลงEGไว้หรือเปล่าเดี๋ยวอ๋อไม่ถึงตอนชนะก็คือกุมหัวเหมือนกันนะเรื่องปกติอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะ
อย่าแพ้ตานี้นะแกไม่เอาตานี้มันควรได้ง่ายๆเสียปืนนิดๆหน่อยๆพอเอ้ยแต่ปืนเขาก็มีดู2 อันนะอย่าประมาทอย่าประมาท W key their way into spawn. There's a lot of open space here. There's not a lot of utility to คุณ check. พายหนูเก่งแม่จ๋าแม่ปล่อยให้ทีมหนูได้เถอะนะแม่โอ้ว้ามาวางได้ลงทุนเลย โอ้แต่เขายังตัดใครไม่ได้ทีมเราลำบากนะลำบากตัดใครไม่ได้เลยเนี่ยลำบากจริงถ้าไม่ตัดก็ต้องเสียบโอ้สวย โอ้ได้2 สวย 3น้องหมดเลยน้องหมดเลยระวังชักดัดใครเข้ามาก่อนตายแน่นอนนั่นไงทำจริงหนูอีกแล้วแหละเย้โอ้ยทันไวฟิกเหลือดึงไวฟิกแบบโอ้ my god bro ไวฟิกเหรอ ไวฟิกช่วยชีวิตอีกแล้วพวกกูยาวเลยจ้าไม่ได้ปล่อยเป็นนะที่ทำเอาเลยมันควรทานไว้ตอนแรกเชียร์อีธานใช่ไหมฝั่งตัวข้ามตอนนี้ไม่เชียร์ใครแล้วฝั่งตัวข้ามถามว่าเชียร์อีทานไว้ก็ไม่ได้เชียร์ขนาดนั้นแต่ก็เอาใจช่วยแหละก็อยากเห็นเขาคำนะทุกคนแต่ก็ไม่คิดว่าจะคำขนาดนี้คำย้ำก็ไม่เอาแล้วคำย้ำอ่ะคำเสร็จปุ๊บยิงศพด้วยดูทำตัวพอยิงได้แล้วก็เป็นซะอย่างเงี้ยเหลืองอ่ะเราอ่ะแต่อีจีลั่นนะวันนี้ทุกคนจริงๆก็ยิงมาตรฐานแหละมาตรฐานอีจีอ่ะใช่แต่เปเปอร์เล็กเนี่ยเป๊ะอยู่อยู่ไงวันนี้ไม่ขึ้นเลยทางไม่ค่อยดีละหลังเนี่ยโดนบ่อยมากน่าอเล็กเครียดมากเลยทุกคนปกติของเราแหละอันนี้แม่ดุอยู่ใช่ไหมนี่ไงตกหน้าอยู่แบบว่า2 คนนี้อยากไปทำเขาอะไรอย่างงี้ปะมารยาทหน่อยลูกเดี๋ยวแม่เขาจะคิดว่าแม่ไม่สั่งสอนใช่มารยาทหน่อยลูกทีมเหมือนเลี้ยงเด็กเขาก็เด็กเนี่ยอายุก็เท่าเราเลยบางคนน้อยกว่าเราด่ะเขาเก่งถ้าฉันต่อให้ฉันฝึกฉันก็คงยิงไม่ได้อย่างนั้นนะฉันรับแรงกดดันไม่ไหวลินอยากเล่นเกมสนุกมากกว่าลินน่าจะเป็นอาเด็กมากกว่าใช่จะเป็นหัวร้อนนะโตอ่อนร้อนไม่ใช่ว่าแบบเป็นโคนนะหัวร้อนใจเย็นๆอย่าพึ่งหัวร้อนนะเธอYou're forcing some of that util out early. โอ้ย Flash, even to try to clear this. โอ้ยไม่โดน Yeah. โอ้แต่ก็เกือบ ไม่เป็นไร อุ้ยอะไรอ่ะ Been pretty good on a few of those. We've seen some. อุ้ย what the hell อ๋อมันนั่งสมาธิใช่ไหมมันก็เลยเห็นหัวแน่เลยอาจจะใช่อุ้ยโดนกล้องตามตัวเนี่ยคนนี้อันตีบ่อยเกินอีธานเช็คไซด์แล้วจ้ารู้แล้วว่าในใจไม่มีคนจ้าลงเรือลงรอลงมากครับเพื่อนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยดิ้งนะดิ้งโดนไล่ออกไซด์สวยโอ้ยคนนี้แอบมานี่ไงไก่เช็คอยู่ไก่เห็นไก่รู้แล้วอุ้ยโอ้โหมาแล้วไม่มีไก่แล้วลิงมีคนกูยาวๆไม่โผล่เพราะเขากลัวทำไมกลัวทำไมไม่เข้าอ่ะเก่งไม่ใช่หรอทีเราไม่ใช่อย่างนี้นี่ไม่ไหวอ่ะคนแบบนี้ไม่ชอบอ่ะ
ถ้าถามว่าเวลาเล่นไทยจะหัวร้อนก่อนเนี่ยน่าจะเป็นลินเลยทุกคน ปกติเขาลินแล้วทุกคน อารมณ์ลินจะขึ้นกับขึ้นคนที่ท็อกซิกนะคือถ้าเขาไม่ท็อกซิกมา เราก็จะเงียบๆหมดงุ้มๆนิดนึงแต่ถ้ามาเป็นหาเรื่องลินใจเริ่มหาเรื่องแหละเป็นรู้ละเป็นเล็กเหมือนเลยเป็นเล็กเหมือนไอเนี้ยไอกราฟอะไรสักอย่าง กาพูดนะคุณลินเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงยังไงถ้าฟอร์มมาก็มาจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าฟอร์มไม่มาก็คือแบบว่าถามว่ายิงได้ไหมก็ยิงได้แต่โดนเข้าหลังบ่อยแต่ละตานะไม่ใช่แบบแต่ในวันนั้นนะแค่แต่ละตาเฉยๆนะวันนี้น้องแล้วแต่ตายังไม่นอนเหรอเนี่ยยังเจอมีการในมีการฮอเชียร์เปเปอร์เล็กงงนะก็ดีแล้วนี่แปลว่าเปเปอร์เล็กเราพฤติกรรมดีเป็นเด็กน่ารักใครๆก็รักใครๆก็หลงโดนมันหยาสติกโดนนะน้องบอลเลยอ้าวโดนโอ้เกือบตายโอ้ยน้องจริงมีคนแต่ใครเป็นแฟดใครแยกหน่อยอุ้ยโอ้โหน่ากลัวมีสแปมมาโดนอีกโดนเพื่อนตัวเองทำดีเชติฆ่าเพื่อนตัวเองเฉยเลยงงช็อตนี้ต้องสดนะรอดูย้อนได้เลยขึ้นแน่อีธานรับจบนะจ๊ะรับจบอันติเพื่อนสุดสารแหงผมตื่นแล้วผมเพิ่งตื่นล่ะน้องเนี่ยมีอันตีมาแล้วชึบไป1 ทีฉันหนีไม่ทันเลยแกไม่ดีถ่ายตัวรู้สึกแย่มาแน่ๆเลยอันนี้คือกำลังขอโทษกันใช่ไหมขอโทษนะอีธานเราไม่ได้ตั้งใจมันเหตุฉุกเฉินนะเพื่อนดีใจเย็นโอ้ยเขาน่าจะรู้ว่าดันอีกันเยอะสวยอยู่สวยงามอยู่เอาลังเข้าบีแต่สไปตกนะใช่สไปกำลังวิ่งเลยโอ้เข้าไซด์ไปแล้วจ้าเฮ้ยมันต้องทางเราต้องเป็น15สิไม่ใช่ฝั่งเขาดิวะตี 5ตอนตื่นออกไปเตรียมตัวไปรอไปเรียนไม่ใช่ไปนอนนะโดนไปกู้โอดินพอสเก็ตฉันมาแล้วกับโอดินว่าจะแฮกปกติเห็นแต่เจสันนะเกมโอดินอะโอ้ my god เจสันไม่ใช่เจสันอันนี้มาฟีเจสันดิเรียนมาอะไรอะเราแต่คุณเมื่อกี้ได้ยินคุณพายบอกว่ามาฟีกอะไม่บอกว่าเจสันโพสเคนไงสมองฉันเสมอแล้วโอเคพักนานไหมเนี่ยไปเขาร้องแล้วเขาจะพักไหมไม่แป๊บเดียวถ้าเขาห้ามไม่ได้ที่ไก่นี่ไง14 นาทีเนี่ยเจสันไงเจสันเล่นคิวจอยเล่นโอดินใช่เล่นคิวจอยจะตึงนี่พูดไมฟีกเหรอใช่เรียนได้ยินว่าไมฟีกงั้นแหละไม่เป็นไรมีไลฟ์เป็นหลักฐานอยู่ค่อยไปย้อนดูได้ยังจะไปเช็คอีกไม่เช็คหรอกขี้เกียจเช็คเองแล้วกันนะใจเย็นๆนะหนูเราเป็นคนใจร้อนแต่เย็นนิดๆหน่อยๆก็เขาฝั่งหนูยิงสโมกมาแล้วแบบโดนลดเลือดอ่ะจริงอันนี้แหละน่ากลัวคือไอ้เข้าว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกแต่โดนยิงลบเลือดน่ากลัวสวย
หลังหนึ่งนะแกมีดสองแล้วมีดหนึ่งสวยเหลือคนเดียวได้อยู่51สวยครับทำดีมากสุดยอดไปเลยราวนี้เพอร์เฟกต์จริงมองซ้ายมองขวากันดีมากเลยค่ะทุกคนเก่งมากครับเทคกันดีมากครับ Let's go เปปเปอร์เล็ก Let's go เปปเปอร์เล็ก PRX เปปเปอร์เล็ก Let's go เพียไอไดโนเสาร์ที่ไอไดโนเสาร์เด็กไม่ใช่ไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์แถวบ้านเราไวฟิกไม่ไหวเลยชิวๆละไวฟิกความมั่นใจมันมาใส่เกลือโอ้ไมฟิกเรีแอคชั่นแบบนี้หาไม่ได้บ่อยๆนะจริงวันนี้กล้องจับนะเราเขาเข้าเร็วแล้วเขาเร็วตามเปเปอร์เล็กแต่เปเปอร์เล็กไวฟูซากินากิ Just put some damage down, spraying through. Somehow manages to make that jump across without getting punished. Smoke onto the corner and Ethan shuts it down. Mind freak counter swinging in, however, will find the enemy. Another flash. The full blind being found as the swing comes in. เห็นพอดีสวยโอ้เหลือแค่เราอีก2 คนกูได้นะแต่เขาดึงไม่มีหลังเลยอ่ะไม่กูเหรอกูไม่ได้คนดูอยู่ตรงนี้กูไม่ได้โอ้ไม่ทันนะเนี่ยในไทยทำไมแมตช์นี้มันเดือดจังแกต่างคนต่างข่มใส่กันช่วยด้วยถ้าฉันอยู่ในสนามฉันต้องรับโมเมนต์นี้ไม่ไหวแน่เลยแก้มผมจะฉีกแล้วฮะโอ้อันนี้เขาเทกันสวยมากสวยจริงมุมเขาเลยคุณเล่นสวยมากเดี๋ยวไม่ใช่นะจะได้ต้องดูก่อนนะมันจะได้ใช่ไหมต้องบุกได้เท่านั้นอะตอนเนี้ยห้ามเสียบุกไม่ได้ก็ต้องกันได้ห้ามเสียบุกเล่นบอกเลยห้ามเสียบุกนี่เริ่มยากแล้วเพราะว่าเขาเข้าเร็วแล้วไงเขาไม่เล่นเวลาแล้วอาจจะเล่นก็ได้นะเราต่อไปแล้วแต่เล่นให้งงเล่นให้แบบตามไทมิ่งไม่ทันมันจะโยกนะฝั่งนู้นใช้ของไปแล้วคิดจอยแต่เนี่ยมันเข้ายากอ่ะสำหรับลินไม่ชอบเลยถ้าเขาเราสามารถเคลียร์หลังแบบฟาวเวอร์ตรงนู้นอะไอตรงที่อยู่กัน2 คนได้หมดอะมันก็ได้นะแต่ว่ามุมกินแอบมันเยอะอะคุณพายโอ้ยากวิน่าจะยิงสแปมอีกสักอะไรอะโอ้ยน้องจีไม่ได้โอ้วันนู้นเขาก็เจ็บอยู่แต่แค่คนเดียวเฮ้ยจะมีคนมาเข้าหลังแล้วโฟร์เซนรู้สึกถึงแรงอาฆาตหน่อยเฮ้ยมีคนมาสวยมากสวยมากจะตายแล้วจ้ะจะตายแล้วก็หายใจทำไมก่อนโอ้ my god โอ้เทกันนี้มากค่ะเทกันดีเกินCome on เอ้ย Come on ข้างห้องฉันจะด่าฉันด้วยลินกั้นสุดความสามารถของลินนะตอนเนี้ยลินโคตรลุ้นอ่ะจริงแล้วตาหน้าราวกับวิทามเอาแล้วอ่ะ
ลาวกับเฟเนติกสวย ลาวกับเวเนติกนี่ขอแบบถ้าดูต่อนี้น่าจะ10 โมงมีอะเอาจริงๆนะถ้าดูต่อจริง โอ้ยสูงสุดน่าจะ8 โมงเท่านั้นคุณพาย10 โมงน่าจะเยอะไป ๆเขาอาจแบบว่าเขาอาจจะอันนี้กันทุกราวแบบ16 เท่ากันทุกราวก็ได้ลิน โอ้โหก็เลยมีแต่ตัว แต่ ลั่ ฉัน น คงดูลาวกับเฟเนติกไม่ไหวอะทุกคนเพราะว่าทั้ง2 ทีมอะเป็นทีมที่แบบเล่นเวลาทั้งคู่อะ มันยื้ ดู อ ไม่ไหวอะดูไม่ไหวอะง่วง มันยื้อมากโอ้ยของกินแล้วนะโอ้ยไปซื้อได้ปะครับตอนนี้หิวมากเลยครับ KFC น่ะเหรอ โอ้ยคุณพายส่งมาหน่อยดี โอ้ยเดี๋ยวส่งน่องไปให้กระดูกอ่อน อ๋อเอาแบบบินมาแบบเร็วประมาณ1 วิได้ ให้โยนเถอะอย่างนั้นอะ แบบดิบไงคุณพายโยนมาเนี่ยมันผ่านความร้อนแบบรวดเร็วแบบ โอ้บีอย่างเยอะ เอ้ยโนน เจ็บนั่นอะ ใช่ แต่เจ็บไม่มาก ดีที่ฝั่งหนูเขาไม่มีหิว เดี๋ยวทำไมต้องถามว่าผมพี่ไม่มีเรียนหรอพี่มีสอบ ลินน่าจะช้ากว่าพายเพราะตอนนี้พาย16 15 14 14เหมือนกัน13 12 1 11 19 8 7 อุ้ยสวย 6 ซัมติงทำดี สติงก็เริ่มรันแล้วจ้า 59 58 57 56 55 สวย 54 โอเคเสียงหายไปไหนอะเสียงอยู่ตรงไหนเหรออุ้ยสบายละเราดิการันตีชนะการันตีชนะ เพอร์เฟกต์เราไปเลยเพอร์เฟกต์อย่า ขอ เพิ่ง กา ประ รัน มา ตี ท ชนะหน่อยอย่าเพิ่งมาลั่นตอนนี้เลยเดมอนวัน อย่านะอย่า ให้เลยให้ทีมฉันเถอะอย่านะ ดูว่า ผลจัดการไปซ้ำศพเขายังไงล่ะอีจีจำเอาไว้ จำเอาไว้ อย่าหาท จำไว้เลยจำไว้เลยนี่แหละคือผลโอ้ได้แต้มกลับคืนมา1,900 เอายิ่งเราลงเราก็ได้แล้วนะได้แต้ม ลงฝั่งที่ชนะเราจะได้แต้มคืนนี้ อ๋อ ถ้าลงฝั่งไม่ชนะก็ไม่ได้แต้มเลยสักแต้ม เย้ Oh my god Oh my god Oh my god ไม่ต้องมาทำหน้าเศร้าเลยตัวเองอะไปซ้ำศพเขา นั่น คือผล นั่นไหล แต่นายทำดีแล้วนายเก่งแล้ว จบ ยอมรับว่านายเก่ง จบที่เกมเก่งทั้ง2 ทีมเลย จบที่เกมอย่าไปทำกับใครอีกนะ จบที่เกมไงจบที่เกม จบที่เกมไงอเล็กยิ้มแล้วทุกคน ยิ้มสักที ต้องวาดปุ่มดับเบิลยูขนาดนั้นเลยเหรอ ทีมนี้ไงมีแต่ตุกปุ่มดับเบิลยู เปเปอร์เร็กเปเปอร์เร็กเปเปอร์เร็กเก่งมากครับ เมื่อแต่อะไรเนี่ยแต่ละคน มันกดดัน มันน่าจะเครียดแหละมันอาจจะไม่ได้ร้อนอะแต่มันน่าจะเครียดจนแบบร่างกายอุณหภูมิมันเปลี่ยน จริง เหงื่อไหลเลยเครียดครับผมเครียด ไม่เครียดได้ไงอ่ะเราบอกแล้วเกมนี้มันเกมใช้สมองนะ ท็อป 3แล้วทุกคน ท็อป 3แล้วจ้า ท็อป 3หรือท็อป 2เพราะว่าเราก็ต้องไปรอบชิงแล้ววะ เฮ้ยท็อป 2เลย ท็อป 2อะ ใช่ปะดูตารางไปมาทุกคนเดี๋ยวนะลินลั่นมือลินลั่นอะไรอะอะไรนะมือลินมันลั่น ไม่ลินได้แต้มน้อยกว่าหายลินได้แต้มแค่332เองเหรอ ลินก็ไม่รู้เหมือนกัน หายได้ตั้ง1,600อะไรคะเนี่ยคุณพายลงไปเท่าไหร่ ไม่รู้มีเท่าไหร่ลงหมดตัวเลย ลินลงไปแค่200เองนะ ไม่รู้อะน่าจะเยอะอยู่มั้ง เฮ้ยสอบกับการดูมันต่างกันนะเดี๋ยวก็ไปอ่านหนังสือได้นะน้องโยนะ
ลุ้นมากเลยอะ แต่แมปเนี้ยไมฟีฮีโร่มากเลยนะทุกคนคัดหลายรอบมากเลยใช่คัดเยอะมากคัดเยอะมาก ดาไวด้วยเนี่ยฉายซ้ำเลยไปซ้ำศพเขาสมก็จบที่เกมนะคะไว้จบที่เกมนี่ไงฉากอะเจ๊ใส่แว่นตามันมองไม่ชัดก็นั่นแหละแว่นตากระแดดมาใส่อะไรตรงนี้แซวแกแซวแกเลยอะใส่มามันเหมาะกับแกไงใช่ปะ ชอบฉากไมฟีที่แบบว่าแสดงรีแอคชั่นมากเลยทุกคนคือเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดด้วยแหละใช่พอเขาแสดงรีแอคชั่นทีก็คือแบบมันก็ต้องสุดจริงๆเก็บได้ปะโคซาเคนนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะทุกคนที่ไม่ค่อยแสดงรีแอคชั่นเท่าไหร่พอสเกนแสดงกว่านะแสดงใช่แสดงกว่าแต่กล้องที่ไม่จับเลยคือน้องจีนมากกว่าแสดงรีแอคชั่นเนี่ยแบบเลยอะน้องจีนไม่ค่อยแสดงเลยน้องจีนถามว่าดีใจไหมน้องจีนก็น่าจะดีใจแหละทุกคนใช่แต่น้องเป็นคนนิ่งมากแบบนิ่งถ้าเกมไหนน้องจีนแสดงรีแอคชั่นนี่บอกเลยเกมนั้นน่าจะสุดๆทางด้านดีและไม่ดีเพราะกล้องไม่จับน้องจีนเลยนะทุกคนสังเกตปะเพราะน้องไม่มีรีแอคชั่นอะไรพอสเกนหัวฟูเลยพอสเกนตัวเล็กจังอะเพิ่งไม่เห็นว่าตัวเล็กมากเลยอะแต่เขาก็สูงนะ100เท่าไหร่อะ180หรอไม่มั่นใจไม่น่าจะถึง80เฟอร์เคนอะตัวเล็กที่สุดในทีมอะเนี่ยอย่าไปซ้ำศพคนอื่นจริงขอให้โชคดีกับวัน2นะได้เลยครับขอบคุณนะมีลาเจอเป็นอาติกต่อครับวันนี้สอบกี่วิชาไม่มีแค่เริ่มพรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้วันอะไรวันเสาร์เหรอใช่เริ่มวันเสาร์ใช่ไหมที่ไม่ดูลาวกับเป็นในติกต่อเพราะว่าต้องไปนอนอ่านหนังสือตื่นมาอ่านหนังสือนะตอนแรกว่าวันนี้จะไลฟ์นะตอนเย็นๆเฮ้ยไปดูได้นะทุกคนตอนแรกว่าจะไลฟ์แต่แบบดูซะดึกไงจะตี5 ครึ่งแล้วเนี่ยผมพานอนดึกสินะจะมีแรงไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ามีแรงเดี๋ยวไลฟ์นะทุกคนถ้าไม่มีก็อาจจะเจอกันวันเสาร์แทนไปนอนไปเดี๋ยวค่อยไปดูเฟเนติกกับลาวย้อนหลังกันไม่ไหวอ่ะดูคนนั้นไม่ไหวอ่ะใช่ไหมเขาไปต่อนะทุกคนรอชิงเฟเนติกแน่จะไหวไม่ว่าเฮ้ยไม่แน่PRX แชมป์อยู่แล้วทุกคน it's normal นะใช่ normal fact ชื่อ normal fact นะทุกคน normal fact ความจริง fact นั่นแหละ fact แถวๆนั้นนะ fact คือความจริงที่เปลี่ยนไม่ได้จีนเป็นคนเงียบตัวเล็กจริงนะเนี่ยเพิ่งสังเกตมาเทียบกับคนยุโรปแล้วตัวเล็กมากเลยเมกาดิเมกาอยู่โซนไหนนะคุณพายก็อยู่เมกาเนาะอะไรอ่ะเมกาก็อยู่เมกาเมกาก็อยู่เมกาก็อยู่เมกาไงลิ้นช้าเลยยุโรปมันอังกฤษปะยุโรปมันอะไรนะใช่อังกฤษใช่ปะไม่รู้มัวซัวไปหมดใช่ยุโรปมันต้องแบบอังกฤษฝรั่งเศสยูเครนเยอรมันแถวๆนั้นมั้งฟินแลนด์แถวๆนั้นอะอเมริกาก็คืออเมริกาเนเธอร์แลนด์น่าจะใช่มั้งสวิตถ้าจำไม่ผิดอย่าให้ไล่ชื่อเลยเยอะอิตาลีเอาแต่ฉากมันดีอีกสักอันหนึ่งแล้วกันเฮ้ยฉากเนี้ย MVP จริงเป็นลินก็ไม่คาดคิดว่าจะอ้อมมาหลังนะโดนลินถามว่าอเมริกาอยู่โซนไหนสมองบวมเลยเสียบเข้าให้
ไปทุกคนไปนอนไปเราไม่ดื่มเรานอนเช้าเลยใช่แต่ช็อตไฮไลท์ดีๆเยอะมากเลยแต่ลินชอบสุดก็น่าจะเป็นมาอ้อมหลังอะของคอมอะคือรู้เลยว่ายังไงก็โดนเพราะว่าเล็งมุมเปิดมากอเมริกาก็แบ่ง2ฝั่งอีกโอ้สบายมันมีอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ถ้าประเทศอเมริกาจริงๆอ่ะอยู่อเมริกาเหนือโอเคชอบฉากเจ๊สมองบวมยังบวมมากไปเนี่ยซ้ำศพแล้วก็แพ้ไหนบอกจะไปแล้วไงยิ่งไปแซวเขาอีกขวนเขี้ยวไปฝันดีค่ะคุณฟ้าฝันดีค่ะทุกคนไปจนตาย